รือยังหรือกำลังฟังเพลงนี้กันอยู่หนอขอจงตั้งใจฟังให้เพียงพอฟังด้วยหัวใจจดจ่ออย่าท้อและถอยเลยคืนไหนถ้ามีเวลาว่างจดหมายมาบ้างอย่าทำเงียบเฉยหรือโทรศัพท์เข้ามาติชมเชยถามปัญหาเถิดเอ่ยจะเฉลยให้สุนทรฝากทำนี้มาช่วยย้ำเตือนอย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำที่พร่ำสอนสังคมวุ่นวายสุดแสนอาวรณ์วันกลัวโลกจะรุ่มร้อนวันคำจะลับลอยถ้ามีเวลาว่างจดหมายมาบ้างอย่าทำเงียบเฉยหรือโทรศัพท์เข้ามาติชมเชยถามปัญหาเถิดเอ่ยจะเฉลยให้สุนทรฝากทำนี้มาช่วยย้ำเตือนอย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำที่พร่ำสอนสังคมวุ่นวายสุดแสนอาวรณ์วันกลัวโลกจะรุ่มร้อนวันคำจะลับลอยเป็นลูกศิษย์ต้นๆของหลวงพ่อเทียนตัดแกนมหาบัวทองหลวงพ่อบุญธรรมหลวงพ่อคำเขียนก็ท่านเป็นมะเร็งขั้นที่4นะเพิ่งหายเพราะนั้นก็ใช้ธรรมะในรักษาแต่เวลาสังเกตเวลาท่านพูดลิ้นยังแข็งๆอยู่นะอย่างนี้อยู่ก็เพิ่งหายปีกลายรักษามา3-4 ปีก็เหมือนว่าตายแล้วเกิดใหม่เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ท่านเคยทำโครงการ5 นาทีทองสำหรับของคนใกล้ตายก็หมายความว่าโรงพยาบาลไหนที่นี้ท่านไปช่วยสำหรับคนใกล้ตายท่านก็จะไปตั้งเป็นชมรมขึ้นมาดังนั้นเราจะเห็นว่าไอ้ตัวรู้ซื่อมันเป็นกลางทางสายกลางคือรู้ซื่อๆถ้ารู้ดีรู้ชั่วมันไม่ซื่อละรู้ซื่อๆเพราะในคำว่าทางสายกลางก็คือตัวรู้ซื่อๆนี่แหละทุกอย่างที่ว่าหมอเขียวที่ใช้คำว่าสมดุลแม้แต่เรื่องอาหารการกินเรื่องอะไรถ้าไปสู่ทางสายกลางคือสมดุลไม่ตรงไม่จืดเกินไปแล้วก็ไม่
รสจัดเกินไปอารมณ์ก็เหมือนกันอารมณ์ที่ว่าไม่ทุกข์เกินไปไม่สุขเกินไปแต่รู้สุขรู้ทุกข์สุขทุกข์มีอยู่แต่เราอย่าอยู่กับสุขกับทุกข์ฉะนั้นในวิธีการอันนี้ถ้าเรามั่นคงอยู่กับตัวซื่อจิตของเรามันก็จะเหวี่ยงไปตามเหมือนกับไอ้ลมเวลาพัดต้นไม้ลมมาทางใต้ต้นไม้ก็เอ็นไปทางเหนือเลยลมมาทางเหนือต้นไม้ก็เอ็นไปทางใต้แต่เมื่อไรหมดลมมันก็กลับมาตรงจิตของเราในจิตซื่อทุกคนมันมีอยู่แล้วต้นไม้ไม่ได้หมายถึงว่าลมมันจะต้องพัดตลอดเวลาในช่วงลมที่ไม่พัดมันก็มีจิตของเราไม่ใช่ว่ามันคิดตลอดเวลาในช่วงที่ไม่คิดมันก็มีแต่เราไม่รู้เราไม่เข้าไปรู้ตัวไม่คิดนั้นแม้แต่เราคิดเราก็เข้าไปในความคิดอีกเราก็ไม่รู้ตัวคิดอีกเนี่ยที่ว่ามันยากเพราะฉะนั้นการมาเจริญสติเพื่อที่จะมาสร้างตัวรู้เท่านั้นเองเนี่ยตัวรู้ว่าจิตขณะนี้อะไรมากระทบเอียงไปทางไหนแล้วก็อย่าเป็นตัวนั้นเพียงแต่รู้อันนี้มันกำลังไปคิดเรื่องนี้เลยนะคิดไม่ดีเลยนะอันนี้มันกำลังคิดดีเลยนะแล้วกลับมารู้กลับมาเป็นผู้รู้นะฉะนั้นในช่วงปี2517มาไปอยู่ที่นั่นไปเก็บอารมณ์อยู่ท่านอารมณ์อยู่กับท่านอยู่ปี27นั้นไปช่วยวัดของวันของอีกวัดหนึ่งของท่านปี28ถึงมาอยู่เก็บอารมณ์กับท่านแล้วปี29กลับมาจำลงพรรษาหลวงพ่อเทียนก็ปลายปี29ไปเก็บอารมณ์ที่ป่าสุดโทอีกครั้งหนึ่งก็คิดว่าในปัจจุบันเนี่ยผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์หลักก็จะมีท่านองค์หนึ่งก็เคยมามีการหลายครั้งฉะนั้นก็เป็นการยืนยันว่าปัจจุบันนี้การเจริญสติแบบนี้ได้แผ่ขยายไปทั่วโดยเฉพาะพวกหนุ่มสาวปัญญาชนเข้ามาศึกษาเรื่องนี้มากแล้วก็มีอาจารย์กำพลที่ทองบุญนุ่มที่ว่าเป็นคนพิการที่นั่งใกล้ๆท่านเมื่อกี้นั่นก็ช่วยได้เยอะก็หลังจากที่ว่าพิการมา25ปีเป็นพาราไลซ์มา25ปีแล้วก็ศึกษาธรรมะแบบลมหายใจมา16ปีไม่ไปไหนมีแต่หลับกับหลับมีแต่ง่วงกับง่วงแต่พอมาพลิกมือแค่นี้ท่านเป็นคนพิการในยกมือไม่ได้นั่นก็พลิกแค่นี้พลิกหัวพลิกซ้ายพลิกหน้าพลิกหลังดูการเคลื่อนไหวของขาการเคลื่อนไหวจับดีแค่นี้อยู่แค่3 เดือนก็เกิดรู้เห็นเข้าใจชัดเจนแล้วก็ช่วยเป็นมือเป็นไม้ในการเผยแพร่ท่านของท่านอย่างสำคัญคนเลยตื่นตัวทั่วประเทศในวิธีการเคลื่อนไหวนะฉะนั้นเองในวิธีการนั้นยิ่งเป็นทางออกซึ่งในขณะเดียวกันฝ่ายพระสงฆ์เองก็ตื่นตัวนะแต่ก็หลายคนก็ยังตั้งข้อรังเกียจอยู่ว่าเพราะเขาเคยติดแบบอนาภาแบบหลับตาลมหายใจมาก่อนนี้ก็แล้วแต่วาสนาของใครของมันคนที่เปิดจิตใจได้กว้างกว่าคนนั้นก็รับได้ไวคนไหนจิตใจเปิดช้าก็รับได้ช้าคนไหนจิตใจไม่เปิดเลยก็ไม่มีโอกาสจะรับได้เลยก็มัวไปติดตำราครูบาอาจารย์ติดวิธีการนั้นวิธีการนี้ถามว่าสิ่งเหล่านั้นผิดไหมไม่ผิดถูกหมดแต่ว่ามันผิดตรงไหนผิดตรงที่ไปยึดว่ามันดีอันนั้นดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนั้นผิดตรงที่มันไปยึดเท่านั้นถ้าหากว่าเราใช้ทุกอย่างในฐานะเป็นเครื่องมือมันจะยึดว่าเป็นของเรามันก็จะเป็นเครื่องมือได้ทั้งหมดกรรมฐานทุกอย่างเป็นเพียงเครื่องมือเหมือนเราถือช้อนส้อมเนี่ยถ้าเราถือไว้เฉยๆแล้วไม่ตักกินแต่ถึงเวลาปล่อยไม่ปล่อยถึงเวลาวางไม่วางแล้วก็กินข้าวไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้เพราะเราไปยึดทางรูปธรรมเราพอจะมองเห็นว่าเรายึดเราวางอย่างไรแต่ทางนามธรรมเนี่ยเราไม่รู้จักเรายึดเราก็ไม่รู้ว่ายึดเราปล่อยเราก็ไม่รู้ว่าปล่อยเพราะเราไม่มีดวงตาดังนั้นในพุทธศาสนาจึงเน้นว่าธรรมจักษุให้ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วธรรมเทศนากันแรกที่ว่าธรรมจักรกับปวัตติสูตรพุทธเจ้าก็เน้นว่าจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิว่าให้เกิดจักขุงก่อนให้เกิดดวงตาคำว่าดวงตาไม่ใช่ดวงตาเนื้อแต่หมายถึงญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ
คำว่าดวงตาไม่ได้หมายถึงญาณหมายถึงปัญญาหมายถึงวิชาหมายถึงแสงสว่างในใจไม่ใช่ดวงตาตัวนี้แต่ว่าดวงตาในทีนี้ไอ้ดวงตาในมันจะเกิดญาณเกิดปัญญาเกิดวิชาเกิดแสงสว่างได้ยังไงก็ต้องเอาจิตมาตั้งซื่อๆเคยเห็นไหมเวลาเราจุดเทียนไขหรือจุดตะเกียงบ้านนอกเราเวลาลมมันมาแรงๆแสงไฟมันแทบจะดับเลยลมแทบจะดับแต่ลมเรือแทบจะดับพอไอ้ลมผ่านไปแสงไฟตั้งดิ่งเหมือนเดิมแสงสว่างก็เริ่มกว้างแต่ในช่วงที่ลมพัดแสงสว่างไม่แน่นอนนะว่าซัดสายไปมามืดบ้างสว่างมืดบ้างสว่างบ้างชีวิตประจำวันของเราเหมือนกันเมื่อใดใจของเรารู้ซื่อๆหมายถึงว่าความรู้สึกเราตั้งเหมือนแสงเทียนมันจะสว่างสวยของมันเองแต่เมื่อใดมีลมมาพัดมีอารมณ์ซ้ายอารมณ์ขวาอารมณ์หน้ามาหลังเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาพัดมาปรุงมาแต่งความรู้ซื่อๆของเรามันก็จะวับแวบเหมือนเปลวเทียนบางเรื่องแรงมากเทียนเราแทบจะดับบางทีก็ดับไปเลยนะพอจุดใหม่ก็ขึ้นมาอีกอย่างนั้นบางทีก็ดับไปนานๆที่เราบอกมืดมันเข้าไปอยู่ในความคิดหมดเลยเพราะอารมณ์มันแรงโกรธแรงเทียนเราดับตัวซื่อๆไม่มีเหลือเลยดับไปเลยนะกว่าจะมารู้สึกตัวใหม่ก็นานนะเขาเรียกปกติในความรู้สึกซื่อๆอีกชื่อหนึ่งว่าปกตินะฉะนั้นไอ้การที่เราทำอย่างเงี้ยทำไงก็ได้ให้มันรู้ซื่อๆปกติเท่านั้นเองไม่ต้องไปเพิ่มไปเติมอะไรมากแต่ตัวเคลื่อนไหวนี่เป็นตัวเครื่องมือเหมือนเราจุดเทียนหรือจุดตะเกียงถ้าลมแรงขนาดไหนแต่ว่าแสงไฟก็ยังเที่ยงเหมือนเดิมเนี่ยทำยังไงมันก็จะต้องมีกล่องแก้วลงไปบังคับลงไปลงมาเท่าไหร่ก็แสงไฟก็ยังเที่ยงเหมือนเดิมตัวสติสัมปชัญญะเหมือนเกาะแก้วกำบังมาให้อารมณ์ต่างๆมากระทบตัวรู้ของเราตัวรู้ซื่อๆของเราเพราะฉะนั้นเราทุกคนมีเทียนอยู่แล้วมีแสงสว่างอยู่แล้วแต่ทำไมบางคนมืดบางคนสว่างก็เพราะว่าปล่อยให้ลมมันพัดเพราะฉะนั้นเราจะหนักรู้ถึงว่าไอ้แสงสว่างเนี่ยมันมีคุณค่าทำให้ตาเราเห็นเมื่อตาเราเห็นแล้วจะเดินทางถูกหยิบอะไรถูกทำอะไรไม่ผิดพลาดไม่ชนหลักชนตอลงคูลงคลองไม่เหยียบน้ำเหยียบไหนไม่ชนนั่นชนนี้ก็เพราะแสงสว่างทีนี้แสงสว่างเราดับเราก็ชนมีโลภก็ชนโลภมีโกรธก็ชนโกรธมีหลงก็ชนหลงมีลูกก็ชนลูกมีผัวก็ชนผัวมีพี่ก็ชนพี่มีน้องก็ชนน้องชนในครอบครัวไม่ถูกกันเลยเพราะเราชนกันไปชนกันมาเพราะต่างคนต่างมืดตาไม่เห็นนะความแตกร้าวสามัคคีความขัดแย้งถกเถียงเกิดขึ้นในระดับครอบครัวตำบลอำเภอและระดับประเทศที่มันเป็นอยู่ทุกวันต่างคนต่างไม่มีตาหรือมีแต่ว่ามันเปิดไม่ถาวรเปิดแล้วก็ปิดหรือบางมีแต่ว่าไม่มีแสงสว่างเข้ามาในห้องนี้กลางคืนนะตามีนะแต่ว่าไม่มีแสงสว่างตาก็ไร้ประโยชน์เหมือนกันหรือบางทีมีแสงสว่างแต่ไม่มีตาแสงสว่างก็ไร้ประโยชน์เหมือนกันเรามีพระพุทธเจ้ามีพระอรหันต์มีอริยบุคคลแสดงทางแสงสว่างให้เราเยอะแยะแต่เราไม่มีตาที่จะเห็นแสงสว่างนั้นก็ไร้ประโยชน์หรือบางทีเราไปในที่เป็นที่ตาเราบอดเสียเองตาเรามืดเสียเองเพราะว่าเราไม่ยอมรับไอ้การที่ไม่ยอมรับอะไรตามความเป็นจริงนี่เรียกว่าตาเราบอดแต่เมื่อใดเราเปิดใจยอมรับอะไรตามความเป็นจริงตาเราสว่างแล้วประกอบกับแสงสว่างเกิดขึ้นด้วยมันก็ยิ่งเห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นเอามาว่าในช่วงที่เรามาปฏิบัติที่เนี่ยก็จริงอยากจะให้ใช้เวลาให้คุ้มเพราะเวลา7 วันเนี่ยน้อยมากแล้วก็เวลาที่นี่มีค่ามากแล้วเราก็โชคดีที่ว่าเราเคยมาสร้างบุญบารมีไว้ที่นี่ถ้าหากว่าเราไม่ได้สร้างกันไว้ที่นี่มาก่อนนะเราจะมายากเพราะอะไรเพราะค่าสูงสูงเมื่อนั้นได้ฟังโยมสมพรและโยมพ่อของโยมสมพรเป็นพระนะมาอยู่7 วันชาร์จไปเท่าไหร่ 1,700ทีนี้ถ้าเราอยู่7 วันคนละ1,700ตกเท่าไหร่ 30,000 ฝ่า 30,000 กว่าเหรียญนะแต่คิดเป็นไทยเป็นล้านกว่านั่นหมายความว่าเวลานาทีมีค่ามากไม่อยากจะให้เสียเวลาไปคุยกันไปเดินเล่นไปสวนเสเฮฮาเวลาเรามีค่าสูงมากแต่อาศัยบุญบารมีของครูบาอาจารย์เราไม่ต้อง
จ่ายแล้วที่จะจ่ายแล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟคนละเล็กละน้อยไม่ต้องจ่ายคนละเป็นหลายพันนะนั้นเราจะเห็นว่าเรียกว่าเป็นธรรมานุภาพเราต้องมีสิ่งที่ดีของเรามาก่อนเราก็ได้โอกาสอย่างนี้ถ้าเราไม่มีสิ่งที่ดีๆมาก่อนเราก็ไม่ได้โอกาสอย่างนี้ นะดังนั้นเราจะเห็นว่าการเจริญสติตัวซื่อๆเนี่ยจะเป็นทางออกของคนยุคใหม่แต่ว่าคนไหนจะออกได้ไม่ได้อยู่ที่ว่าความเข้าใจที่มาเน้นไปเมื่อวานนะว่าอยู่ที่สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิคือการเปิดดวงตาและผู้ที่จะได้สัมมาทิฏฐิต้องมีอะไรมีกัลยาณมิตรและมีโยนิโสมนสิการถ้าขาดคุณธรรม2ประการนั้นสัมมาทิฏฐิเกิดไม่ได้เมื่อได้สัมมาทิฏฐิหมายความเปิดดวงตาได้ตัวสัมมาทิฏฐินี่แหละคือตัวดวงตาธรรมเพราะว่าเห็นแจ้งเห็นถูกเห็นตรงเห็นชัดว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาต้องเห็นถูกตรงเห็นชัดเห็นอะไรก็เห็นตัวซื่อๆนั่นแหละเชื่อเห็นตรงเห็นตัวรู้สึกซื่อๆเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วทุกคนตัวรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงมีอยู่แล้วอันนั้นตัวรู้สึกที่เป็นเวทนาแต่เราไปเห็นตัวรู้สึกที่เป็นเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงนั่นอีกทีหนึ่งตัวที่เข้าไปเห็นความรู้สึกนั่นแหละเรียกว่าตัวรู้สึกซื่อคือตัวสติแต่แล้วเข้าไปเป็นเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงนั้นเราไม่มีดวงตาแต่เมื่อเราไปเห็นความรู้สึกทางกายเห็นกายที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นรูปไม่ใช่เป็นเราถ้าเราไปเห็นกายที่เคลื่อนไหวนี่เป็นเราอยู่ดวงตาเขายังไม่เปิดแต่เห็นการเคลื่อนไหวที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงรูปตาที่เราเห็นนั้นเป็นนามแค่นี้เรียกว่าเห็นตามความเป็นจริงแล้วถ้าเราเห็นเราเป็นเราไปไงถ้าใครมาว่าเราก็เกิดอัตตาขึ้นมาเราเป็นผู้หญิงใครมาว่าเราเป็นโสเภณีอัตตาเราเกิดแล้วเราเป็นพระใครบอกว่าเราไม่ใช่พระอัตตาเราก็เกิดแล้วเห็นไหมเราไม่เห็นเลยเราไม่เห็นเป็นรูปเราเห็นเราเป็นพระเราเห็นเป็นผู้หญิงเราเห็นเป็นผู้ชายถ้าเราเป็นหมอใครมาว่าเราไม่ใช่หมอเราก็เกิดอัตตาขึ้นมาเพราะมันไปถูกหมอมันไม่ได้ถูกตัวรูปเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวบังกันนิดเดียวเท่านั้นฉะนั้นไอ้การที่เราจะรู้ทันทีว่าสิ่งที่มากระทบเนี่ยมันเป็นเพียงรูปเนี่ยเราจะรู้ทันได้อย่างไรก็ต้องฝึกตัวซื่อๆเนี่ยจนเป็นนิสัยถ้าตัวนี้ซื่อนี่ยังไม่เป็นนิสัยยังไม่เป็นความเคยชินแบบใหม่เราก็จะพออะไรกระทบปั๊บเราก็หลงไปยึดว่าเราทำไมมาว่าเราทำไมมาดูถูกเรามันมีเราขึ้นมาแทนแต่ถ้าบอกว่าเราไปรูปเสียงมากระทบหูอ๋อนี่เสียงรูปหูเราก็เป็นเสียงรูปมากระทบนี่ก็เสียงนั่นคือรูปเราก็ไปรู้เฉยๆเราไม่ได้สัมพันธ์ไม่ว่าเสียงที่กระทบนั้นเป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายเสียงชมเสียงด่าเสียงตำหนินินทาเสียงสรรเสริญมันเข้าไปตรงนั้นอ๋อนี่สัตว์ว่าเสียงแล้วก็ตกไปนั่นถ้าหากว่าจิตของเรามันตั้งเที่ยงจริงๆมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าในขณะนั้นสติสัมปชัญญะเราไม่มีถ้าเสียงดูถูกสุประมาทมาเหมือนลมก้อนใหญ่พุ่งเข้ามาแล้วสติสัมปชัญญะที่เป็นเกาะแก้วกำบังตัวเทียนเล่มนั้นมันไม่ดีเป็นไงเทียนดับแล้วก็เกิดปึ๊บขึ้นมาโอ้โหมืดแล้วขนาดนั้นมึงว่ากูทำไมไม่ดูถูกกูทำไมพูดอย่างนี้เอาละต่างคนต่างมืดใส่กันแล้วนี่ไอ้มืดชนคุณมืดเป็นยังไงมันก็เกิดปัญหาอย่างที่เราเห็นในครอบครัวของเราทดสอบได้อย่างดีก็ในครอบครัวของเรามีลูกมีสามีมีภรรยามีพ่อมีแม่แล้วการกระทบเข้ามาถ้าหากว่าเราเป็นเทียนเล่มหนึ่งในครอบครัวนั้นเป็นแสงสว่างให้แก่คนในครอบครัวนั้นเขาก็จะพอมีได้เห็นไปด้วยอะไรเป็นไงแต่ถ้าหากว่าเรามีเทียนเล่มหนึ่งแล้วเราไม่มีเกาะกำบังพอลมของสามีลมของภรรยาลมของลูกมากระทบทำไมไม่ทำอันนี้ทำไมไม่ทำอันนั้นใช้ไม่ได้เลยแกนี่เป็นอย่างนี้ลมก้อนใหญ่แล้วกระทบพอเราไม่มีสติปัญญาเป็นอย่างเทียนเราก็ดับคึบเหมือนกันแล้วตรงนั้นก็จะได้ลบกันต่างคนต่างมืดแล้วขนาดนั้นก็ย้อนกันแต่ก็ย้อนกันมาเถียงกันแล้วก็เถียงกันมาแต่คนต่างมืดแล้วก็เหตุการณ์ก็เป็นอย่างนี้ทุกนี่ชั่ววันแต่เราทำไมไม่ได้สติล่ะก็เพราะยังไม่พบกัลยาณมิตรไม่พบครูบาอาจารย์เมื่อพบกัลยาณมิตรหรือพบครูบาอาจารย์แล้วเราก็ยังไม่มีโยนิโสมนสิการคือยังไม่เชื่อ
ยังไม่เอายังไม่ลงมือปฏิบัติการพบครูบาอาจารย์พบกัลยาณมิตรก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะเราไม่มีโยนิโสมนสิการแต่ถ้าเราได้พบครูบาอาจารย์พบกัลยาณมิตรด้วยแล้วก็มีโยนิโสมนสิการที่จะเอาที่จะลองที่จะทดสอบที่จะปฏิบัติด้วยมันก็เริ่มได้ดวงตาแล้วดวงตาน้อยเริ่มเกิดแล้วเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคใหญ่หลวงว่าทำไมพระพุทธเจ้าท่านจัดสอนแบบเปิดเผยแบบซื่อๆตรงๆแต่ทำไมมันจึงเป็นเรื่องยากซับซ้อนเพราะคนไปคิดเอามันจะเป็นเรื่องซับซ้อนถ้าไปคิดเอาเนี่ยเป็นเรื่องซับซ้อนทันทีเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ประจักษ์แจ้งด้วยการรู้ด้วยใจไม่ใช่สอนให้คิดเพราะการสอนให้คิดเรื่องปรัชญาเรื่องจิตวิทยาเรื่องของตรรกะต่างๆมันมีมาก่อนพระพุทธเจ้าได้ซ้ำไปพระพุทธเจ้าก็ตามมันนั้นก็ไม่สามารถจะมารู้แต่เราก็ไม่ใช้ลัทธิแบบนั้นเอาตำราพระไตรปิฎกมาเป็นปรัชญาถกเถียงกันจดจำมาอ้างนู่นอันนี้ถกเถียงกันไปในที่สุดตัวนั้นน่ะมันกลับมาเป็นอุปสรรคบดบังไม่ให้เราได้เห็นแสงเทียนแสงสว่างของตัวเองเอาไปบดบังแทนที่จะเอาเกาะกำบังที่เป็นแก้วไปบังแต่เอากระดาษดำไปปิดแสงสว่างนั้นมันก็ไม่ได้ดับมันอยู่ในนี่แหละแต่เนื่องจากว่าเราวัตถุสีดำไปปิดมันไว้แสงสว่างก็ออกไปไม่ได้คนทุกคนมีแสงสว่างอยู่แล้วในใจแต่ทำไมบางครั้งใช้ได้บางครั้งใช้ไม่ได้ก็เพราะว่าลมที่มันพัดไปพัดมาอารมณ์ของเราที่มันเข้าออกมันพัดไปพัดมาแสงสว่างก็ไม่เสถียรไม่คงที่นะเพราะฉะนั้นที่เรามาทำนี้มาเปลี่ยนวัตถุสีดำที่เป็นเกาะกำบังนั้นเอาออกเสียแล้วเปลี่ยนเป็นวัตถุโปร่งใสหรือบางคนทั้งยังไม่มีวัตถุโปร่งใสทั้งยังไม่มีวัตถุกำบังที่เป็นสีดำก็ต้องมาสร้างขึ้นสร้างตัวสติน้อยๆเพราะนั้นตลอดเวลาทุกอิริยาบถเรามาถึงนี้ให้ปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้วัตถุโปร่งใสของเราเนี่ยมันเข้มแข็งหนาแน่นขึ้นไม่ใช่ว่าจะเอาพลาสติกบางๆมาฝังพัดลมตีละพลาสติกก็ไปกับลมเหมือนกันถึงพลาสติกนั้นมันจะเป็นโปร่งใสบังได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำให้มั่นคงอาตมาเคยไปอยู่ป่าอยู่ถ้ำอยู่เหวอะไรต่างๆนั่นนะแล้วก็มีเทียนไปที่นี่เราอยู่ในป่าในถ้ำเหวลมมันก็แรงลมแรงทำยังไงแล้วก็จุดเทียนแล้วก็จะเดินจงกรมช่วงกลางคืนเนี่ยมันก็เดินไม่ได้เดี๋ยวตะเข็บตะขับงูเงี้ยวเชี่ยวขอนผ่านเข้ามาก็จะเป็นอันตรายเราก็เอาเทียนจุดต่อท้ายทีนี้เวลาในป่าเนี่ยแล้วก็จะมีถุงซอกแซกถุงที่ใส่ของมันสีขุ่นก็มีสีใสแล้วก็ตัดหัวตัดท้ายเอาไปแล้วก็ตีหลังรอบๆเอาถุงเนี่ยครอบลงไปมันก็ให้แสงสว่างเหมือนเดิมวิธีป้องกันลมเพราะฉะนั้นบางทีเราไม่มีเวลาที่จะมาสร้างสติสัมปชัญญะให้เข้มแข็งหนาแน่นเหมือนกับกระจกแก้วหรือเหมือนกับไอ้ครอบแก้วแต่เมื่อมันมีความจำเป็นเราก็จะเลยสติประจำถึงไม่จะบางแบบถุงซับแซบก็ตามแต่ว่าเรามีหลักคอยป้องไม่ให้ลมตีถุงนั้นเข้าหาไฟ4 หลัก 3-4 หลักเอากระสุนลงไปถ้าหากอยู่ในป่าในหิวใครเราจะไปหาโหลแก้วใหญ่ๆมาให้เราไม่มีเราก็ใช้ถุงเนี่ยถุงที่เราพอจะมีเนี่ยติดไฟถุงใส่นั่นใส่นี่เราก็ไปตักใส่วิธีการในชีวิตประจำวันก็เหมือนกันไอ้การที่เรามานั่งเจริญสติทำสร้างจังหวะทั้งวันตลอด3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงเราไม่มีเราก็ใช้สติที่ได้จากการเก็บเล็กผสมน้อยจากอิริยาบถต่างๆเอาไปเป็นเหมือนกระถุงกระดาษครอบได้ในสถานการณ์เช่นนั้นแต่เมื่อเราอยู่ในบ้านเรามีเวลาวันไหนว่างวันไหนพอมีเวลาปั๊บเราก็มาสร้างโหลแก้วของเราทันทีก็คือมาสร้างตัวนี้แสงสว่างมีแล้วในใจของคนทุกคนไม่ใช่ว่าที่เรามาสร้างไม่ใช่มาสร้างแสงสว่างนะมาสร้างโหลแก้วหรือเกาะกำบังที่จะไม่ให้แสงสว่างเราดับบ่อยๆท่านใช้คำว่า original mind หรือประภัสสรจิตที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าประภัสสรนิทังจิตทังจิตตังอาคันตุเกสีหิอุปการิถังว่าท่านทั้งหลายมีจิตประภัสสรมีจิตผ่องใสมีจิตใสสว่างอยู่แล้วแต่ว่าจิตนั้นมันเศร้าหมองและมืดไปเพราะอาคันตุกะคืออารมณ์ที่จรไปได้จรมาพัดให้ดับในบางคราวเนี่ยเห็นไหม
เรามาใช้ว่าโพธิจิตบ้างพุทธจิตบ้างธรรมจักษุบ้างปัญญาญาณบ้างเราใช้หลายชื่อแต่ก็อันเดียวกันแหละคือความรู้สึกซื่อๆที่สุขที่สว่างอยู่รอบกายรอบใจของเรานะเพราะฉะนั้นเองมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะให้แต่ละคนเนี่ยกลับไปแบบไม่ได้อะไรเลยกลับไปอย่างว่ามาพักผ่อนอาบน้ำร้อนมาพักผ่อนสบายให้หลุดให้พ้นจากภารกิจการบ้านชั่วคราวไม่อยากจะได้เพียงแค่นั้นอยากจะให้เป็นการเริ่มต้นที่ถูกต้องว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรารู้จักเรื่องนี้ดีแล้วแต่ว่าความศรัทธาเชื่อมั่นอย่างสูงสุดยังไม่มีเวลาเรามีเวลาก็ทำบ้างได้ทำบ้างนะพอมีได้รับการกระตุ้น motivate ขึ้นมาก็มีกำลังใจทำเสียหน่อยนึงถ้ามีเหตุการณ์อื่นเข้ามาแทนก็ลืมไปอีกเวลามาเปิดอบรมคอร์สปีใหม่จัดคอร์สใหม่ก็เอาอีกเริ่มอย่างเงี้ยเริ่มแล้วเริ่มอีกล้มแล้วล้มอีกเราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะตายวันไหนเราจะป่วยเราจะไปรอปีนั้นปีนี้ได้ยังไงความป่วยและความตายมันติดตามของเราทุกๆนาทีปีก้าวดังนั้นเราจะต้องทำมันทุกๆนาทีนะที่ได้กล่าวไปวันก่อนว่าโยมอุปถากพระองค์นั้นนะที่ว่าพอได้ฟังธรรมะจากพุทธเจ้าท่านเริ่มตั้งแต่วินาทีนั้นเลยนะแล้วก็ได้บรรลุธรรมถึงเป็นพระอนาคามีนะทั้งที่ไม่มีเวลามากที่มานั่งสร้างจังหวะเดินจงกรมเหมือนอย่างพระนะแต่ท่านก็ไปไกลกว่าพระเพราะอะไรเพราะรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยจากการหยิบยัดจับช่วยแล้วระมัดระวังจิตของเราเนี่ยไม่ให้ถูกอารมณ์มันมาชนล้มบางทีมันไม่ใช่ชนอารมณ์ที่มันมาพัดมันไม่ใช่แต่ชนเทียนดับอย่างเดียวนะชนเทียนล้มไปเลยนะเราก็นึกขึ้นได้สติอาจจะมาตั้งใหม่จุดใหม่แต่ว่าสติสัมปชัญญะที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่เข้มแข็งพอไม่ได้ฝึกมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเมื่อมีอะไรมากระทบมันก็ไปกับสิ่งนั้นได้ง่ายเพราะฉะนั้นเราจะไปห้ามลมไม่ได้อย่าไปห้ามลมใช้ลมขวาลมหน้าลมหลังมาพัดไม่ใช่วิสัยของเราแต่วิสัยของเรานั้นเราสามารถจะป้องกันไม่ให้ลมพัดถูกเทียนได้การที่เราอยู่ในบ้านในเรียนในครอบครัวเราจะป้องกันไม่ให้คนอื่นมาด่าว่าติฉินนินทาดูถูกตำหนิติติงเราห้ามไม่ได้เพราะอันนั้นเป็นวิสัยของโลกเรียกว่าโลกกระทำแต่เราห้ามใจไม่ให้ไปรับสิ่งนั้นนี่เราทำได้แต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ทำเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วจะเอาอะไรมาห้ามล่ะแล้วจะอะไรมาป้องมาบดมาบังทุกวันนี้เราไปสู้กับลมใครบ้างที่เอาชนะที่ลมที่มาพัดเทียนดับเส้นศอกขยอกเขาใส่ให้มันกลัวไม่ลมที่กลัวเราก็กลายเป็นคนบ้าไปนั่นเองใช่ไหมจะสู้ลมลมมันพัดมันนี่ก็ตั้งท่าใส่มันแต่เราเป็นยังไงเราเป็นบ้ามานานแล้วใช่ไหมสู้กับลมมานานแล้วหายบ้ากันเสียทีนะหายบ้ากันเสียทีอย่าไปตอบโต้อะไรที่เรามีแต่จะรักษาจิตใจของเราให้สุขสว่างเท่านั้นดังนั้นเอามาว่างานนี้เราต้องหายบ้าแน่นอนแต่ถ้าคนใดไม่ใส่ใจนะก็ถือว่าไม่รู้จะช่วยยังไงละหมดวาสนาบารมีที่จะช่วยเรามันปัญญามีแค่นี้แหละจะช่วยอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะอะไรข้อที่เป็นข้อที่แพงมากเราจะออกไปโดยที่ไม่มีอะไรติดมาติดมือไปไม่ได้นะดังนั้นทุกเวลาทุกสี่ก้าวในขยับขยื่นเคลื่อนไหวแต่มีเงื่อนไขว่าผ่อนคลายเบาสบายอย่าให้มันตึงมันเครียดมันซีเรียสมันเคร่งมันเพ่งมันจ้องไม่เอาแบบนั้นไม่ถูกต้องทำยังไงให้มันผ่อนคลายให้มันสบายแต่รู้ชัดรู้ชัดร่างกายเอามาก็นำเสนอวิธีแก้ไขแล้วถ้าร่างกายไม่สบายก็ให้ทำตามเท่านั้นเองเราฝึกในการเพราะว่าปัจจุบันนี้ร่างกายเราไม่สบายเพราะอะไรเพราะว่าเราได้รับเอาสารพิษต่างๆจากมลภาวะต่างๆของยุคสมัยมันเต็มไปด้วยสารโดยเฉพาะอเมริกาเต็มไปด้วยสารเคมีทุกสถานที่อากาศอาหารอะไรปนเปื้อนหมดมันก็เราก็เสพเข้าไปทุกวันสิ่งนี้ก็ไปตกค้างในร่างกายถ้ามันไม่อยู่ในสถานการณ์อย่างนี้มาจะไม่เสียเวลาที่มาทำโยคะมาทำดีท็อกมาทำออกกำลังกายไม่ต้องเสียเวลาไปทำอันนั้นแต่ที่เราต้องทำเพื่ออะไรเพื่อบรรเทาทุกขเวทนาทางกายนี่ให้น้อยที่สุดเพราะในการปฏิบัติท่านบอกให้มีเวทนาเบาบางถ้าเวทนาเรามากเกินไปเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราจุดเทียนแล้วก็จริงไม่มีลมก็จริงแต่ว่าหมอกควันมันหุ้มลุมหมดวันไหนที่เราขับรถไปที่หมอกจัดๆเป็นไงที่หมอก
หมอกหนาทึบเลยจะขับวิ่งเต็มที่ได้ไหมไม่ได้ถึงแม้ว่าไฟรถจะแจ้งสว่างขนาดไหนก็ตามไอ้ตัวหมอกควันที่มันคุ้มเหมือนกับทุกขเวทนาถ้าคนไหนมีทุกขเวทนามากหมอกควันก็จะหนาแน่นมากแสงสว่างที่มันสว่างกระจ่างห่อเหลือนิดเดียวเห็นไหมอันนั้นวิธีการของเราก็จะมาลื้อมานี่ออกดังนั้นเราจัดสิ่งแวดล้อมให้เอื้อเราจัดอาหารที่เบาจัดการออกกำลังกายเพื่อที่จะรู้จักวิธีแก้ไขตัวเองถ้าคนไหนมีประสบการณ์เรื่องดีเขาก็ยิ่งง่ายก็ไปอีกคนไหนที่ขยันอาบน้ำร้อนก็ยิ่งช่วยให้ปลอดโปร่งโล่งเบาเข้าไปอีกอันนี้นะสัพพยะนอกจากเอื้อแล้วเนี่ยเอามาดูเป็นข้อที่มีราคาก็เพราะว่ามันสิ่งแวดล้อมหลายอย่างมันเอื้อเสียดายว่าคนที่มีเวลาน้อยเกินไปเมื่อครบ7 วันนะถือว่าวาสนาบารมีมีแค่นั้นต้องไปเพิ่มมาใหม่ก็แล้วกันแต่ไม่เป็นไรนะออกจากนี้เราก็ไปต่อที่เวกัสอีก3-4 วันถ้าเรามีเวลาก็กลับมาสู้ใหม่แต่ว่าเราจะไม่ได้สัพพยะเหมือนที่นี่แต่ว่าตัวลมตัวอากาศนั้นก็ถือว่าเป็นตัวทดสอบความเข้มแข็งของเราเพราะฉะนั้นชุดเมื่อวานช่วงเช้าที่วิ่งเข้าวิ่งออกหวังว่าวันนี้จะลดลงวันเมื่อวานนับได้18 ครั้งแต่ในช่วงบ่ายกลุ่มช่วงบ่ายมานับได้แล้วได้ 5-6 ครั้งเองก็ถือว่าใช้ได้นะฉะนั้นก็สิ่งเหล่านี้เล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามถ้าอยากจะลุกไปแล้วปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้มองตัวเองแล้วเราไปในความรู้สึกทั้งหมดเลยเราอยากจะลุกไปต้องต่อรองกันก่อนจะไปทำไมลุกไปเพื่ออะไรมีเหตุเพียงพอมีเหตุผลเพียงพอไม่ถามตัวเองหลายๆครั้งบอกไม่ไหวนะฉันปวดหนักเหลือเกินปวดขนาดไหนทนได้ไหมต่อรองก็อยู่ตรงนั้นแหละฉันปวดเบาเหลือเกินนะมันทนไม่ไหวนะทนไม่ไหวก็ค่อยขยับไปไม่ใช่ว่าห้ามขยับไปแล้วก็ไปอย่างมีสติเราจับประตูอย่างเกรงใจเพื่อนไม่ใช่กระชากเข้ากระชากออกตึงตังจับก็ค่อยหมุนแล้วก็ค่อยขยับออกเข้ามาก็ค่อยๆกำหนดดึงเข้ามาอย่างเบาแต่เราก็พยายามแก้ด้วยหลายๆทางเพื่อที่ให้ไม่เสียงรบกวนเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันทุกวิถีทางที่จะให้จิตของเราได้มาอยู่กับตัวรู้สึกตัวชื่อๆนานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะเพราะว่าถือว่าทุกคนที่มาที่นี่ได้ถือว่ามีสิ่งที่ดีๆมาเป็นทุนมามากมายแล้วถึงมาจุดนี้ได้นะดังนั้นเราก็ต้องมาบริหารทุนเวลาของเราเนี่ยให้มันได้เป็นประโยชน์ทุกนาทีสิ่งไหนที่จะเป็นอุปสรรคหรือทำให้กระทบกระเทือนต่อความรู้สึกเราก็พยายามช่วยกันป้องกันช่วยกันแก้ไขนั้นเวลาไหนที่เรามักจะพลาดเราต้องดูเวลานั้นให้ดีเราไปพลาดเวลาไหนบ้างเข้าห้องน้ำลงบ่อน้ำเรายังคุยกันขโมงโฉงเฉงไหมเวลาทานข้าวเราหยิบยื่นอะไรเสียงดังไหมเวลาจะออกไปที่นี่แล้วอากาศมันโหดมันหิ้วมันบีบคั้นเนี่ยเรายังดิ้นรนกำหนดเวทนาไหวไหมดูจุดอ่อนเหล่านี้ให้ดีแล้วเราจะค่อยๆกำหนดรู้ไปสบายๆดังนั้นในช่วงเช้าวันนี้ก็ถือว่าเราได้สิ่งที่ดีที่สุดจากที่เราฟังหลวงพ่อเขียนแล้วก็เอามาก็สรุปให้เห็นว่ามันเป็นไปได้ความรู้สึกชื่อสว่างสวายอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามันบางครั้งมันโอนมันเองมันเปลี่ยนไปก็เพราะตัวอารมณ์ต่างๆที่เราต้องรู้จักปกป้องเอาเองก็แล้วอันนี้ปกป้องให้ใครไม่ได้แต่ละคนก็ปกป้องของตัวเองคือสติสัมปชัญญะนั่นเองโคมไฟที่สำคัญนะแต่ทุกคนมีแสงสว่างอยู่แล้วในใจนะเราอย่าไปคิดว่าเรามืดแต่ที่มืดมันไม่ใช่เรานะที่มืดมันไม่ใช่เราแต่ที่เรามันสว่างอยู่เสมอทีนี้จะทำเอาความเป็นเราออกไปให้มันเหลือความเป็นรูปเป็นนามถ้าเมื่อไรเอาเราเข้ามาแล้วมันมืดทันทีมึงมาว่าฉันทำไมฉันโตแล้วฉันเป็นแม่บ้านแล้วนะฉันมีลูกกี่คนแล้วฉันเลี้ยงลูกฉันมาฉันดูเราอะไรแล้วแค่นี้อะไรมันจะออกมาหมดเลยถ้าเราไปกระทบถึงตัวเราเข้ามาแต่ถ้าหากมากระทบก็อันนี้คือรูปเท่านั้นเองนามคือเราได้ยินอันนี้คือนามเราก็ดูต่อไปแล้วมันก็จบใจมันก็จะไม่ปรุงเขาเรียกวิสังขารท่านบอกไม่ที่ว่าสังขารกับวิสังขารมันอยู่ด้วยกันเมื่อไรเข้ามากระทบปั๊บเราไปปรุงปั๊บเป็นสังขารเมื่อไรรู้ชื่อเป็นวิสังขารพอวิสังขารปั๊บนิพพานปรากฏทันทีเพราะอันนั้นคือตัววิสังขารคตังจิตตังพุทธเจ้าตัณหานังขยะมัชฌาจิตของเราถึงแล้วซึ่งอะไรที่ปรุงแต่งไม่เข้าถึงซึ่งความไม่ไปอยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่มากระทบแต่อยากในการที่จะรู้อยู่ว่าอะไรกำลังเกิดในกายในใจของเราเท่านั้นเมื่อมีสิ่งจำเป็นที่ตอบสนอง
ก็ตอบสนองไปตามเหตุปัจจัยเพราะทุกคนรู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรก็ตอบสนองไปตามนั้นนะก็ขออนุโมทนาสาธุสำหรับวันนี้ที่เราจะได้ตั้งใจกันอีกวันหนึ่งเพื่อที่เราจะได้ทำต่อเนื่องรักษาโคมไฟของเราให้ใสสว่างอยู่ตลอดเวลาด้วยกันทุกคนทุกท่านโยมญาติมิตรสาธุชนทุกท่านขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่ได้มีจิตศรัทธาและมีฉันทะในบุญกุศลมาร่วมในงานบุญเวียนเทียนในวันมาฆบูชาอันนี้ก็ญาติโยมก็มากันพรั่งพร้อมก็มีตั้งแต่โยมผู้ใหญ่ท่านผู้เฒ่าชรามาจนกระทั่งถึงเด็กเล็กๆเมื่อกี้ได้ยินเสียงหนูน้อยรับศีลเสียงดังดีท่านหนูช่วยกันรับศีลให้ดังชัดๆอย่างเงี้ยน่าอนุโมทนามากันพร้อมอย่างนี้ดีคือตั้งแต่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจนกระทั่งหลานเหลนมาแล้วก็มีความสุขด้วยกันแล้วก็ทำบุญด้วยกันสำหรับเด็กๆนั่นก็เป็นการเรียนรู้ไปด้วยในบุญกุศลทำจิตใจให้เจริญงอกงามได้มีปัญญารู้เข้าใจดีขึ้นก็เป็นการฝึกฝนพัฒนาส่วนท่านผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็เป็นเวลาที่ลูกหลานจะได้ช่วยให้ท่านได้มีจิตใจเบิกบานผ่องใสมีความสุขกับบุญกุศลท่านได้ทำอะไรแต่อะไรมามากแล้วถึงเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ควรได้เสวยผลแห่งบุญกุศลที่ได้ทำมาให้จิตใจบันเทิงปราโมทย์ปีติในบุญในกุศลนั้นผู้ใหญ่นี่ก็จะได้เป็นหลักเป็นผู้มีประสบการณ์มากนำประสบการณ์มาแนะนำบอกเล่าแก่ลูกๆหลานๆต่อไปก็เป็นความสามัคคีในหมู่ชนจะทำให้สังคมของเราร่มเย็นเป็นสุขแล้วทีนี้เราก็มาสามัคคีพร้อมใจกันในวันมาฆบูชาและวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งก็มาพร้อมเพรียงกันทั้งพุทธบริษัทฝ่ายญาติโยมที่เป็นคฤหัสถ์แล้วก็มาสามัคคีกับฝ่ายสงฆ์ที่เป็นบรรพชิตเท่ากับว่าพร้อมพุทธบริษัท4อันนี้เรามาทำบุญแล้วก็บูชาวันมาฆบูชานี้ในบรรดาวันสำคัญที่เราจัดกันในปัจจุบันที่เป็นวันทางด้านบูชาก็มี3วันอย่างที่เคยว่ามาแล้วก็ทวนกันนิดหนึ่งก็คือวันมาฆบูชานี้วันวิสาขบูชาและวันอาสาฬบูชาถ้านับตามปฏิทินมาฆบูชาก็เป็นวันแรกคือพอเริ่มปีใหม่ตามปฏิทินสุริยคติมกราคมและมาเดือนนี้กุมภาพันธ์มามีมาฆบูชาเป็นบูชาแรกต่อไปก็เดือน6ประมาณพฤษภาคมหรือมิถุนายนต้นๆก็จะมีวิสาขบูชาเป็นที่2แล้วต่อไปก็จะมีอาสาฬบูชาต่อได้เข้าพรรษาเป็นวันที่3ในเดือน8นี่เรียงตามลำดับในปฏิทินมาฆบูชาเป็นวันแรกแต่ถ้าเรียงตามเหตุการณ์ในพระพุทธประวัติก็ตรงข้ามมาฆบูชาก็เป็นวันที่3คือเริ่มด้วยวิสาขบูชาพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
ก็ถือความเป็นพระพุทธเจ้าเริ่มต้นที่ตรัสรู้วิสาขบูชาเดือน6แล้วต่อมาเดือน8มีอาสาฬบูชาพระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่เบญจวัคคีย์ก็เป็นเหตุการณ์ที่2แล้วต่อมาถึงเดือน3ก็คือ9เดือนหลังจากพุทธปรินิพพานจึงมีมาฆบูชาเป็นการประชุมสงฆ์ครั้งใหญ่ที่เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตแล้วก็ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ก็เป็นอันว่ามาฆบูชานี้เป็นสุดท้ายวิสาขบูชาก็เริ่มต้นวันตรัสรู้อีก2 เดือนต่อมาสาฬบูชาก็แสดงปฐมเทศนาอาสาฬะแล้วก็มาอีก9 เดือนหลังตรัสรู้จึงได้มีมาฆบูชาแต่ว่าถ้าว่าตามที่ชาวพุทธได้จัดกันในประเทศไทยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งว่าตามเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่มีการจัดพิธีบูชากลายเป็นว่า1วิสาขบูชานั้นยืนพื้นมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรและเท่าที่เราทราบก็น่าจะตั้งแต่สมัยสุโขทัยเพราะว่าเป็นการบูชาหลักวิสาขบูชามาสุโขทัยอยุธยาแล้วก็กรุงเก่าแตกก็สูญหายไปจนกระทั่งมารัชกาลที่2พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล้านภาลัยทรงได้รับคล้ายๆคำถวายวิสัชนาเป็นการบำรุงพระราชศรัทธาก็เลยทรงจัดงานวิสาขบูชาขึ้นมาเป็นครั้งแรกในสมัยรัตนโกสินทร์คือฟื้นขึ้นมาใหม่ในรัชกาลที่2หลังจากหายไปหลายปีอันนี้วิสาขบูชาก็ยืนพื้นมาแต่โบราณจนกระทั่งมาถึงรัชกาลที่4ทรงพิจารณามีพระราชดำริว่าวันมาฆบูชาจาตุรงคสันนิบาตนี่ก็มีความสำคัญมากเป็นการประกาศหลักพุทธศาสนาที่สำคัญก็ทรงจัดพิธีมาฆบูชาขึ้นเป็นครั้งแรกนั่นเป็นรัชกาลที่4กลายเป็นว่ามาฆบูชานี้เป็นเหตุการณ์ที่2มาเป็นกลางก็มีเฉพาะในประเทศไทยแล้วก็มาถึงหลังจากฉลอง25พุทธศตวรรษคณะสงฆ์ก็ตกลงว่าต่อแต่นี้ไปตั้งแต่ปี2501หรือ2501ก็เริ่มจัดพิธีอาสาฬบูชาในวันแสดงปฐมเทศนาโดยทางรัฐบาลได้เห็นชอบตามคำแนะนำของคณะสงฆ์ก็ประกาศเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งก็แปลว่าวันอาสาฬบูชากลายเป็นวันที่3มาฆบูชาเป็นวันกลางนี่ว่าตามเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ก็เอามาเล่าญาติโยมฟังจะได้เป็นความรู้ประกอบไว้เพราะเราทำอะไรก็รู้สึกให้ชัดเจนนี่วันนี้ก็แปลว่าเป็นวันมาฆบูชาเป็นวันที่3ในเหตุการณ์ทางพุทธประวัติและเป็นวันที่1ในปฏิทินสุริยคติและเป็นวันที่2อันกลางในเหตุการณ์การจัดพิธีของชาวพุทธทั้งหลายมาถึงวันมาฆบูชาแล้วเราก็เข้าใจความหมายกันดีว่าวันมาฆบูชานี้เป็นการบูชาพระรัตนตรัยเนื่องในเหตุการณ์สำคัญในพระพุทธศาสนาคือจาตุรงคสันนิบาตที่ว่าหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว9 เดือนเมื่อมีพระสาวกจำนวนถึง 1,150 รูปเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นแล้วในวันมาฆบูชาคือวันเพ็ญเดือน3มาฆบูรณมีนั้นในยามราตรีที่พระเวฬุวันที่เมืองราชคฤห์คือป่าไผ่หรือสวนไผ่ของพระเจ้าบดินทร์พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายแก่พระสงฆ์แก่พระพุทธเจ้าเป็นประมุขพร้อมด้วยพระสงฆ์ทั้งหลายพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปก็มาประชุมโดยไม่ได้นัดหมายกันพระพุทธเจ้าทรงปรารภเหตุการณ์ที่เป็นบรรยากาศเหมาะสมก็เลยทรงแสดงหลักการสำคัญของพุทธศาสนาที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์แปลว่าพระโอวาทที่เป็นหลักเป็นประธานมี3คาถากึ่งมีค
ขันติปรมังตโปตีติขานิพพานังปรมังวัฏันติพุทธาเป็นต้นแต่คาถาที่เราจำกันได้มากก็เป็นคาถากลางบางแห่งท่านเอาคาถากลางมาเป็นคาถาที่หนึ่งแต่ว่าในเหตุการณ์แท้ๆนั้นเริ่มต้นด้วยขันติปรมังตโปตีติขานี่คาถากลางที่เราจำกันได้มากว่าสัพพปาปัสสะอกรนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนังก็มาทวนแปลกันนิดหน่อยโยมก็จำกันได้คิดว่าดีแล้วแต่ว่าฟังกันบ่อยๆไม่ให้ลืมไปเลยโดยเฉพาะเด็กๆ ก็ท่องให้แม่นทั้งบาลีทั้งไทยก็ดีก็บอกว่าหนึ่งไม่ทำความชั่วทั้งปวงไม่ทำบาปทั้งปวงสองกุศลสูปสัมปทาก็แปลว่าทำกุศลให้ถึงพร้อมพูดง่ายๆก็ทำดีให้เพียบพร้อมและสามสจิตตปริโยทปนังก็แปลว่าทำจิตใจของตนให้ผ่องใสคำว่าทำจิตให้ผ่องใสนี่ไม่ใช่จิตอย่างเดียวนะจิตจะผ่องใสได้จริงเนี่ยบริสุทธิ์ต้องปัญญาด้วยนั่นข้อสามเนี่ยพูดถึงจิตแต่เน้นที่ปัญญาก็คือเอาปัญญามาชำระจิตให้ผ่องใสคาถานี้เป็นคาถากลางคาถาที่สองที่จำกันแม่นแต่ว่าอีกสองคาถากึ่งนั่นก็สำคัญเหมือนกันแต่วันนี้นั้นยังไม่เข้าสู่รายละเอียดก็ถือว่าเรื่องรายละเอียดนี่ค่อยๆว่ากันทีละเล็กละน้อยมาอธิบายวันเดียวจบเลยโยมจำไม่ไหวฟังยังไม่ค่อยไหวเลยเพราะนั้นก็เลยเอาว่าแต่ละครั้งก็มาจับแง่มุมนิดๆหน่อยๆของวันมาฆบูชาโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี้ยตั้งแต่มีการฉลองวันวาเลนไทน์ในประเทศไทยเนี่ยก็เลยกลายไปว่าพอถึงวันมาฆบูชาชักจะมีการพูดถึงวันมาฆบูชาในแง่ของความรักคือพูดให้มันสอดคล้องกับเรื่องของวันวาเลนไทน์เพราะฉะนั้นทุกปีเวลานี้เราจะได้ยินเรื่อยเวลาพระหรือโยมก็ตามพูดถึงวันมาฆบูชาก็จะพูดถึงว่าเขามีเรื่องความรักกันในวันวาเลนไทน์นะแล้วความรักในพุทธศาสนาก็มีโดยเฉพาะวันมาฆบูชานี่แหละเป็นวันแห่งความรักเป็นความรักแท้ที่ยั่งยืนด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แท้จริงดังนั้นก็มาฆบูชาก็เป็นวันแห่งความรักเหมือนกันก็ให้ความรักในมาฆบูชานี้ไปเสริมความรักในวาเลนไทน์มันจะได้แก้กันสมดุลไม่ให้เขวไปในทางที่เสียหายถ้าหากว่าความรักของวาเลนไทน์นั้นได้ความรักของมาฆบูชามาช่วยไว้ก็จะทำให้ไม่พลาดไม่เฉไม่ตกหลุมเสียหายไปเลยคือไม่ไปอบายนั่นเองอะหมายความว่าความรักเนี่ยนะถ้าทำไม่ดีก็ไปอบายได้แต่ถ้าทำดีนะความรักก็ไปสวรรค์แล้วไปสวรรค์สูงด้วยนะความรักเนี่ยความรักนี่พาไปสวรรค์ชั้นพรหมเลยความรักคือในพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาข้อที่หนึ่งเมตตาก็เริ่มเลยความรักรักของเมตตาก็เราอยากให้เขาเป็นสุขถ้าเราอยากให้เขาเป็นสุขก็แสดงว่าเป็นความรักในพรหมวิหารเป็นความรักอย่างพ่อแม่อยากให้ลูกเป็นสุขถ้าความรักในแบบราคะก็แปลว่าอยากได้เขามาทำให้เราเป็นสุขอันนั้นต้องระวังถ้าทำไม่ดีก็ตกอบายไปเลยนั่นก็เลยเอาว่าเรามีเมตตามีความรักของวันมาฆบูชาก็มาช่วยแหละอย่างน้อยก็ดึงกันไว้ให้สมดุลแล้วก็ถ้าพัฒนามาในความรักของมาฆบูชาได้ก็เดินทางไปสู่พรหมโลกเลยทีนี้สูงลิ่วเลยเรียกว่าใกล้พระอริยบุคคลแหละพอเป็นพระพรหมแล้วทีนี้อีกทีนึงก็เป็นอริยะเป็นอริยะแล้วก็ไปสู่พระนิพพานชั้นพรหมก็สูงมากเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาพูดกันถึงความรักกันบ่อยในวันมาฆบูชาวันนี้ก็เลยมามองว่าพูดกันมาเยอะแยะแล้วความรักของมาฆบูชาอะไรเนี่ย
ก็อยากจะพูดอีกแง่หนึ่งบอกว่าในพุทธศาสนาเนี่ยอย่าเพลินไปนะอย่าพูดแต่ความรักในพุทธศาสนานี่ท่านย้ำว่าความรักต้องมากกว่าความรู้ว่างั้นนะแล้วจากรักมารู้เนี่ยนะจะไปต่อถ้าอยู่แค่รักก็ไปได้ถึงพระพรหมแต่ถ้ามีรู้ด้วยในไปนิพพานได้เลยจะเป็นอริยะนี่ต้องมีรู้ก็คือปัญญาเพราะนั้นต้องมาต่อรักไม่พอต้องรู้ด้วยพอรู้แล้วทีนี้ก็เดินหน้าต่อจากพระพรหมก็ไปสู่ความเป็นอริยชนไปสู่พระนิพพานได้วันนี้ก็เลยมาย้ำกันนิดหน่อยว่าเรามีความรักในดีแล้วนะเป็นความรักที่เป็นคุณธรรมอยู่ในพรหมวิหารสี่เริ่มด้วยเมตตาเป็นต้นไปก็เป็นการปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนาแล้วก็มาย้ำกันในวันมาฆบูชาก็ขอให้เดินหน้าต่อไปในเรื่องวิถีของพุทธธรรมก็คือว่ารักแล้วให้มีรู้มาคู่ด้วยนี่ความรู้นี่ก็เป็นเรื่องปัญญาหมายความเมตตาความรักแล้วโยงไปนะไม่ใช่ว่าเฉพาะเมตตาอย่างเดียวเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาทั้งชุดนั่นแหละอยู่ในชุดของความรักไปจนถึงว่าวางใจเป็นกลางแล้วไปเชื่อมอุเบกขาเข้ากับความรู้ตอนที่ถึงอุเบกขาเนี่ยไปเชื่อมความรู้แล้วก็จะถึงธรรมะเลยตัวรู้หรือปัญญาเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ถึงธรรมนี่เราก็มีปัญญาความรู้นี่มาคู่ในทางพุทธศาสนาท่านเน้นว่าขอให้สังเกตดูในพระพุทธคุณพุทธคุณนี่ในเมืองไทยเรานิยมชุด3มีอะไรบ้าง1พระปัญญาคุณ2พระวิสุทธิคุณ3พระมหากรุณาคุณเนี่ย3ประการเราจำกันแม่นเลยนะนี่เป็นความนิยมในเมืองไทยทีนี้ถ้าว่าไปตามหลักเดิมเนี่ยก็แปลว่าพุทธคุณ9ในบทอิติปิโสนั่นก็มากเยอะแยะจำไม่ค่อยไหวนี่ที่ท่านนิยมในคัมภีร์เนี่ยท่านเอาแค่2วันนี้ก็เลยมาเล่าให้โยมฟังเป็นความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาคือพุทธคุณที่ย่อสุดเนี่ยในคัมภีร์ท่านนิยมแค่2คืออะไรคือปัญญากับมหากรุณาแล้ววิสุทธิคุณไปไหนเรามี3นี่ของท่านมีแค่2ก็ตอบได้ง่ายๆมองได้ง่ายๆว่าในคัมภีร์หรือว่าแต่โบราณนั้นท่านถือว่าความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความบริสุทธิ์เป็นพื้นอยู่แล้วที่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าก็คือต้องพ้นจากกิเลสเราเรียกว่าวิมุตติพ้นจากกิเลสก็คือพ้นจากสิ่งเศร้าหมองสิ่งไม่ดีไม่งามทั้งหลายพอพ้นจากสิ่งเศร้าหมองพ้นจากกิเลสวิมุตติหลุดพ้นก็เป็นวิสุทธิ์เพราะฉะนั้นวิสุทธิวิมุตติเนี่ยก็มีความหมายแทนกันได้เป็นอันเดียวกันเรียกว่าเป็นไวยพจน์แล้ววิมุตติวิสุทธิ์ก็เท่ากับสันติก็สงบแหละคนที่หลุดพ้นมีความบริสุทธิ์แล้วก็สงบกายสงบวาจาสงบใจสงบจากกิเลสสงบจากภัยอันตรายหมดแล้วสันติแล้วก็นิพพานอันเดียวกันเพราะฉะนั้นคำว่าวิมุตติวิสุทธิสันตินิพพานเนี่ยเป็นคำเดียวกันนี่ท่านถือว่าความเป็นพุทธเจ้าเนี่ยก็อยู่ที่นี่แล้วคือบรรลุนิพพานมีวิสุทธิวิมุตติอยู่ในตัวนั้นท่านก็เลยไม่ต้องพูดถึงอีกทีนี้พุทธคุณที่จะมาแสดงออกใช้ปฏิบัติท่านก็เน้นอยู่แค่2ข้อก็คือข้อพระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณความเป็นพุทธเจ้าเป็นว่าวิสุทธิไม่ต้องพูดถึงและอยู่ในตัวของเราก็เสียดายก็เลยเอามาพูดซะด้วยเมืองไทยก็เลยเป็น3ก็แปลว่าให้จำไว้นะเมืองไทยเรานิยม3เป็นพระปัญญาคุณคล้ายๆเรียงลำดับพระปัญญาเนี่ยจะเป็นเหตุแล้วทำให้วิสุทธิ์ให้บริสุทธิ์ได้ถ้าไม่มีปัญญาก็บริสุทธิ์ไม่ได้ปัญญาคุณก็มาก่อนแล้วก็วิสุทธิ์ก็บริสุทธิ์ผู้หลุดพ้นจากกิเลสแล้วก็มหากรุณาคุณพอมีความบริสุทธิ์ของตนเองแล้วจิตใจสะอาดมีปัญญารู้เข้าใจเห็นทุกข์ของสัตว์ทั้งหลายเห็นสัตว์ทั้งหลายมีความเป็นอยู่มีปัญหากันอยู่เดือดร้อนกันอยู่ก็กระตุ้นเราให้เกิดพระมหากรุณา
นั้นกรุณาก็เป็นข้อที่สามที่เกิดจากปัญญาในจิตใจที่บริสุทธิ์คนที่มีจิตใจบริสุทธิ์แล้วมีปัญญาเนี่ยจะเกิดกรุณาแต่ถ้าปัญญานั้นอยู่ในใจที่ยังไม่บริสุทธิ์ก็ยังรับประกันไม่ได้เพราะนั้นจิตใจบริสุทธิ์แล้วปัญญามาแล้วก็จะเกิดกรุณาเห็นเพื่อนมนุษย์มีข้อบกพร่องจุดอ่อนมีปัญหากันแล้วก็อดสงสารเห็นใจเข้าใจแล้วพยายามแก้ไขปัญหาก็จึงมีกรุณาเพราะนั้นกรุณาที่แท้เนี่ยต้องมาในใจที่บริสุทธิ์เอาแล้วนะก็แปลว่าสามประการแบบไทยเราปัญญาทำให้บริสุทธิ์บริสุทธิ์แล้วปัญญาก็กระตุ้นให้เกิดกรุณาสามประการในคัมภีร์ทั้งหลายก็นิยมแค่สองว่าความเป็นพุทธานั้นบอกอยู่ในตัวแล้วถึงวิสุทธิเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงอีกก็เอาพุทธคุณส่วนภาคปฏิบัติมาใช้ก็ปัญญากับกรุณาปัญญานี่เป็นเรื่องใหญ่เมื่อรู้เข้าใจก็จะไปจัดการแม้แต่รู้ว่าใครทุกข์แล้วเขาทุกข์อะไรจึงจะไปปฏิบัติการในการช่วยแก้ปัญหากรุณาจึงจะทำงานได้ไม่มีปัญญาจะไปกรุณายังไงก็ทำอะไรไม่ได้นั้นก็ต้องมีปัญญารู้ว่าใครทุกเรื่องอะไรแล้วจะจัดการแก้ไขปัญหาอะไรยังไงอะไรเป็นเหตุให้เขามีทุกข์อะไรเป็นเหตุให้เขาเป็นปัญหาทุกอย่างต้องอาศัยปัญญาทางนั้นปัญญาต้องควบคู่กับกรุณามีแต่กรุณาด้านรักด้านเดียวนี่ก็ไปไม่รอดมีแต่ปัญญาอย่างเดียวใจไม่บริสุทธิ์ไม่เกิดกรุณาดีไม่ดีไปห้ามหันเขาซะอีกตกลงว่าพระพุทธเจ้ามีพระคุณสำคัญที่ออกสู่ภาคปฏิบัติการเนี่ยมีพระปัญญากับพระมหากรุณาแล้วปัญญาเราก็แปลง่ายๆว่ารู้และกรุณาก็รักในกรุณาของพระพุทธเจ้าเนี่ยเมตตามุทิตาอะไรพร้อมอยู่หมดแหละทำไมมาเน้นพระพุทธเจ้าที่ข้อกรุณาเอ้าทายหน่อยทำไมพระพุทธคุณเนี่ยไม่ใช้มหาเมตตาอย่างเราเดี๋ยวนี้เราจะพูดกับเมตตามหานิยมแต่ของพระพุทธเจ้านี่เป็นมหากรุณาก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงพ้นทุกข์หมดแล้วมีความบริสุทธิ์มีความสุขสมบูรณ์มีปรมังสุขขังมีบรมสุขและสุขตลอดเวลามีแต่ความสุขนี่ท่านที่มีความสุขสมบูรณ์แล้วมองไปเห็นคนอื่นก็อยู่ในฐานะภาวะที่ยังทุกข์ทั้งนั้นเห็นคนอื่นยังอยู่ในภาวะที่สุขอย่างน้อยก็พร่องไม่สมบูรณ์ยังขาดวินว้าแหว่งแล้วก็ยังมีทุกข์เยอะเมื่อท่านมองลงมาก็เท่ากับเห็นคนอื่นเนี่ยอยู่ในฐานะที่จะต้องดึงขึ้นเมื่ออยู่ในฐานะที่ต้องดึงขึ้นพระคุณที่เด่นก็คือกรุณาถ้าเมตตานี่เป็นความปรารถนาดีอยากให้เขาเป็นสุขในภาวะที่เขาเป็นปกติเพราะนั้นเมตตาก็มีอย่างเป็นไมตรีเป็นเพื่อนอยากให้เขาเป็นสุขในระดับเดียวกันอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้พอเป็นพระพุทธเจ้าแล้วสูงขึ้นไปแล้วมองลงมามีแต่คนที่มีปัญหาจะต้องดึงขึ้นมาทั้งนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเน้นพระมหากรุณาเพราะนั้นพระคุณของพระพุทธเจ้าจึงเด่นที่มหากรุณาส่วนข้ออื่นนั้นก็เหมือนกับเป็นเพียงตัวประกอบแฝงอยู่เท่านั้นเองให้เข้าใจหลักการนี้ไว้ด้วยนั้นพระพุทธเจ้าจะเด่นที่มหากรุณาเอาละความรู้ก็เป็นปัญญาก็รู้สูงสุดและเป็นโพธิญาณแล้วก็ความรักก็มาเด่นที่กรุณาทีนี้พระพุทธเจ้าก็มีคุณสองประการเนี่ยรู้กับรักเราทั้งหลายก็ต้องปฏิบัติตามพยายามเจริญคุณธรรมเหล่านี้พัฒนาตัวเองให้มีความรู้และความรักอย่างที่บอกไว้แต่ต้นมีความรักอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอหรอกความรักบางทีพร้อมด้วยความหลงกลายไปว่ามีแต่ความรู้สึกแล้วรักแล้วด้วยความหลงก็เลยกลายเป็นรักแบบหน้ามืดตามัวเป็นคนตาบอดรักไปแล้วก็มืดมองไม่เห็นลุ่มหลงไปแล้วก็เลยพอรักทางหนึ่งก็ไปชังอีกทางหนึ่งใช่ไหมโดยมากมันจะเป็นอย่างนี้ถ้ารักด้วยไม่มีปัญญาไม่มีความรู้เนี่ยมันจะรักหลงมาหน้ามือตามัวอย่างที่ว่าเมื่อกี้ไปด้านหนึ่งเอียงสุดไปเลยอีกด้านหนึ่งก็พอนี้ก็ไปชังอีกทางหนึ่งทีนี้ก็เกิดสุดโต่งสองข้างแม้แต่คนเดียวนั่นแหละตอนแรกก็รักได้หน้ามือตามัวมองไม่เห็นอะไรเขามีข้อบกพร่องอะไรต่อมาตาสว่างขึ้นเห็นข้อบกพร่องทีนี้ชังเลย
ชังคนนั้นชังคนที่ตัวเคยรักน่ะสุดโต่งอีกทีนี้ถ้ามีรู้ด้วยก็จะแก้ปัญหาทำให้ความรักเนี่ยพอดีรู้เข้าใจเขาแล้วก็รู้คนที่เรารักรู้คนอื่นก็เข้าใจเขาไม่ถึงกับชังเขาแต่ทีนี้มันไม่ใช่แค่นั้นแม้แต่คนที่เรารักเนี่ยเรารู้เข้าใจจุดอ่อนข้อบกพร่องข้อเสียเขาพอรู้ด้วยปัญญาแล้วเกิดความเข้าใจเห็นใจพอเห็นใจคราวนี้ก็รักจริงและรักพอดีรักพอดีด้วยรักจริงด้วยโดยที่ว่ายอมรับจุดอ่อนข้อบกพร่องเขาเห็นใจอะไรไม่ใช่ว่าหน้ามืดตามัวไปตอนแรกแล้วพอเห็นเขาก็เลยชังไปเลยนั่นก็ตอนเนี้ยความรู้มาช่วยความรักได้ตั้งแต่ต้นเอาแล้วอันที่หนึ่งก็ทำให้พอดีความรักพอดีทั้งบุคคลนั่นเองแล้วก็พอดีกับเพื่อนมนุษย์อื่นไม่ไปรักคนหนึ่งชังคนหนึ่งเกินไปแล้วต่อไปสำหรับคนนั้นเองก็พอดีที่ว่าจะได้เข้าใจเห็นใจมีความสงสารช่วยเหลือกันวักแบบนี้ไปกันได้ก็เป็นทางมาของกรุณาพอคนที่เรารักนั้นมีข้อบกพร่องจุดอื่นเข้าใจเขาเห็นใจเขาเราก็สงสารมีกรุณาอยากช่วยเหลือดีขึ้นไปแล้วอ้าวแล้วแค่นี้ก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วความรู้ช่วยเยอะแล้วทีนี้มันไม่ใช่แค่นั้นแหละความรู้นี่มันมาช่วยอีกในการที่จะต้องดำเนินชีวิตต่อไปจะประสบปัญหาจะได้แก้ไขมีแต่ความรักอย่างเดียวไปกันไม่รอดอยู่กันด้วยความรักอย่างเดียวนี่ไม่มีความรู้ดำเนินชีวิตต้องเจอปัญหาแน่ปัญหาก็ไม่รู้ไม่มีปัญญาก็แก้ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นท่านจึงให้มีความรู้มีปัญญาแล้วต่อไปเราดำเนินชีวิตก็พากันใช้ปัญญานี้ช่วยเป็นกำลังเสริมกันในการที่จะเดินหน้าแก้ปัญหาสร้างสรรค์นำพาชีวิตให้ก้าวหน้าประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปฉะนั้นตอนนี้ความรู้เป็นเครื่องมือสำคัญมากเป็นทรัพย์อันประเสริฐที่เรียกว่าอริยทรัพย์เอาแล้วทีนี้ยังกว้างออกไปอีกคือไม่ใช่เฉพาะรักกันระหว่างคนสองคนสามคนมันความรักเนี่ยมันออกไปถึงอย่างเป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารักสรรพสัตว์หมดเลยมีความปรารถนาดีต่อสัตว์ทั้งปวงอยากให้เขาพ้นจากทุกข์พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเห็นกันเหน็ดกันเหนื่อยเลยตลอด45พรรษาใครเห็นพระพุทธเจ้าหยุดบ้างพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปตลอดเวลามีหลักธรรมอันหนึ่งเรียกว่าพุทธธรรม18ประการใน18ประการนั้นมีข้อหนึ่งให้จำไว้เลยว่านัตถิฉันทัสสหานิแปลว่าพุทธธรรมหรือพระคุณสมบัติของพระพุทธเจ้าประการหนึ่งว่ามีฉันทะไม่ลดถอยเลยฉันทะเข้าใจอย่างฉันทะแปลว่าความปรารถนาดีที่จะทำสิ่งทั้งหลายให้ดีงามให้สมบูรณ์สำหรับมนุษย์ก็อยากทำให้เขาเป็นสุขอันเนี้ยฉันทะอันเนี้ยพระพุทธเจ้าไม่มีลดถอยเลยเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงมีพลังมากในการที่จะไปปฏิบัติพุทธกิจไปไหนไปได้หมดเสด็จพุทธดำเนินนะพระบาทเปล่าเนี่ยไปทั่วไปหมดเรายังมีรถมีอะไรแต่ไรสะดวกกับท่านเยอะแต่ท่านก็ไม่เห็นเป็นไรท่านไม่ทุกข์นี่ท่านมีความสุขในการบำเพ็ญพุทธกิจอยู่ตลอดเวลาพุทธเจ้าก็ไปอย่างเงี้ยพุทธคุณเนี่ยก็เป็นตัวอย่างของการที่รู้พระพุทธเจ้าพระมีพระปัญญามหากรุณาจึงได้ทำงานสำเร็จถ้าพระพุทธเจ้าไม่มีพระปัญญาแล้วถึงจะกรุณารักเขาอยากช่วยเขาให้พ้นทุกข์ยังไงก็ไม่ได้จะแก้ปัญหาให้เขายังไงปัญญาจึงต้องมาช่วยเป็นอุปกรณ์เป็นสำคัญเลยปัญญาเป็นตัวทำให้ทำการสำเร็จได้ดังนั้นมหากรุณาก็เป็นตัวกระตุ้นเป็นตัวเร้าให้ลุกขึ้นให้เดินหน้าพาไปแต่ไปทำการให้สำเร็จต้องปัญญาทำให้สำเร็จมีกรุณาอย่างเดียวทำให้สำเร็จเราทั้งหลายก็เหมือนกันนี่แคบลงมาจากพระพุทธเจ้าท่านก็เทียบอย่างผู้ปกครองประเทศผู้ปกครองแผ่นดินพระราชาอะไรเนี่ยผู้นำทั้งหลายเนี่ยก็เป็นผู้ที่จะต้องมีมหากรุณาอย่างพระพุทธเจ้าก็ปรารถนาจะให้ราษฎรมีความสุขอย่างพระเจ้าแผ่นดินในรัตนโกสินทร์เนี่ยเวลาขึ้นครองราชย์ก็จะมีพระดำรัสประกาศว่าอะไรเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามนะตรงเนี้ย
ประโยชน์สุขนี้ก็หมายความว่าที่ปกครองเนี่ยก็เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนอันนี้ก็คือท่านบอกไว้ว่าให้มีความกรุณาความรักประชาชนนั่นเองรักประชาชนก็อยากให้เขามีความสุขพ้นจากความทุกข์พระราชาต้องมีคุณธรรมข้อนี้แต่พระราชามีความรักอย่างเดียวมีกรุณาอย่างเดียวพอไหมไม่พอต้องมีรู้ด้วยต้องมีปัญญานั้นปัญญาความรู้นี้ต้องมาด้วยกันก็เลยเป็นเรื่องสำคัญว่าเราต้องให้มีผู้ปกครองที่ดำเนินอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความบริสุทธิ์เป็นฐานดีแล้วต้องใจบริสุทธิ์มาแล้วจะมาทำการเพื่อประเทศชาติสังคมเสร็จแล้วก็มีกรุณามีความปรารถนาดีต้องการช่วยเหลือประชาชนให้ประสบความสุขแล้วก็มีปัญญาที่จะดำเนินการให้สำเร็จตามกรุณานั้นที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ที่จะได้สร้างสรรค์ประโยชน์สุขให้สำเร็จดำเนินการจัดการได้ผู้นำก็ต้องมีทั้งสองอย่างมีกรุณาแล้วก็มีปัญญาถ้ามีแต่ปัญญารู้ไม่มีกรุณาก็ยุ่งในตอนนี้เราต้องการว่าเอาละไม่ต้องอยากล็อกผู้นำประเทศเนี่ยขอให้ดำเนินตามพระพุทธคุณเนี่ยก็ไปได้แล้วนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนเรื่องเกี่ยวกับผู้ปกครองต่างๆไว้เราก็ถือกันมาหลักทศพิธราชธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้แต่เพื่อความรู้เนี่ยนะต้องรู้ความเป็นไปของบ้านเมืองความรู้นี่เป็นเรื่องสำคัญอย่างในชาดกในพระไตรปิฎกเนี่ยก็มีคาถาหนึ่งจำง่ายๆบอกว่ารัตเถชนะปะเทวิจระรัตเถชนะปะเทวิจระคำสอนสำหรับองค์พระราชาแห่งหนึ่งดูรามหาบพิตรพระองค์จงเสด็จเที่ยวสดับดูให้รู้ความเป็นอยู่เป็นไปในแว่นแคว้นทั้งในแดนชนบทครั้นรู้ได้เห็นได้สดับความเป็นไปในที่นั้นๆแล้วจึงดำเนินพระราชกิจต่อแต่นั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องความรู้เหมือนกันไม่ใช่ว่ามีแต่ความกรุณาแล้วก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้รู้เห็นอะไรเลยเพราะนั้นก็เลยเป็นวัตถปฏิบัติของกษัตริย์ชาวพุทธมาเราจะเห็นว่ากษัตริย์ชาวพุทธเราเนี่ยจะเอาใจใส่ต่อทุกสุขของราษฎรยกตัวอย่างง่ายๆอย่างพระเจ้าอโศกมหาราชพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยทรงปกครองแผ่นดินตอนแรกทรงเป็นจันดาโศกอโศกผู้โหดร้ายหรืออโศกจอมโหดแล้วทรงเปลี่ยนมาเป็นธรรมาโศกอโศกผู้ทรงธรรมแล้วก็ทรงบำเพ็ญพระราชกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนอย่างแท้จริงเต็มที่ข้อปฏิบัติพระราชจริยาวัดอย่างหนึ่งของพระเจ้าอโศกก็คือทรงเปลี่ยนวิหารญาตราเป็นธรรมญาตราอันนี้อยู่ในศิลาจารึกเลยศิลาจารึกพระเจ้าอโศกก็บอกไว้บอกว่าพวกผู้นำกษัตริย์ในปางก่อนเนี่ยมีประเพณีวิหารญาตราวิหารญาตราก็คือไปพักผ่อนโดยวิธีไปเที่ยวป่าล่าสัตว์เป็นต้นเนี่ยนี่เรียกว่าวิหารญาตรามาบัดนี้องค์พระเทวานามปิยติสสะคือองค์พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยทรงละเลิกไม่ทรงดำเนินในวิหารญาตราแต่ทรงเปลี่ยนมาบำเพ็ญธรรมญาตราในธรรมญาตรานั้นก็คือการเสด็จไปในชนบทในแว่นแคว้นแล้วก็ดูความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นยังไงไปพบปะสมณะชีพราหมณ์ไปพบปะคนแก่คนเฒ่าไปพบปะชาวบ้านทั้งหลายชาวไร่ชาวนาอะไรเนี่ยแล้วก็ไปสนทนาปราศัยกับคนเฒ่าคนแก่ไปสงเคราะห์ผู้คนต่างๆเหล่านี้ตลอดจนกระทั่งบางทีก็ปรารภจะเสด็จไปพุทธสถานสังเวชนียสถานและในระหว่างทางเสด็จก็เสด็จไปเยี่ยมที่โน่นที่นี่อันนี้ก็มีเรื่องจารึกมาในศิลาจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราชนี่ก็เป็นวิธีที่จะหาความรู้ของพระราชาเพื่อจะได้บำเพ็ญพระราชกิจได้อย่างดีนี่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงบำเพ็ญเหมือนเป็นแบบอย่างมาในเมืองไทยเราก็เห็นได้อย่างในหลวงรัชกาลที่5ก็มีเรื่องประพาสต้นเสด็จไปตามท้องถิ่นต่างๆไม่ให้เขารู้ด้วยซ้ำว่าเป็นใครแล้วไปอยู่กับชาวบ้านให้เห็นชีวิตของเขาสุขทุกข์โดยตรง
หรือมาอย่างแผ่นดินปัจจุบันในหลวงรัชกาลที่9สมัยก่อนเมื่อทรงยังแข็งแรงอยู่ก็เสด็จไปโน่นไปนี่ไปในถิ่นชนบททั้งหลายเรียกว่ารู้สุขทุกข์ของราษฎรถ้ายิ่งก็รู้สุขทุกข์ก็ร่วมสุขร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมทุกข์ก็เป็นข้อปฏิบัติสำคัญในการที่จะสร้างสรรค์ยึดเหนี่ยวสังคมนี้ให้มีความแน่นแฟ้นมั่นคงสามัคคีอันนี้ก็เป็นวัตถปฏิบัติในทางพุทธศาสนาที่เราสอนกันมาก็แปลว่าอยู่ในเรื่องความรู้ว่ามีความรักแล้วก็ต้องมีความรู้ด้วยความรู้ก็จะช่วยให้การปฏิบัติกิจตามมหากรุณานั้นสำเร็จผลอย่างแท้จริงตอนนี้เรามาถึงวันมาฆบูชาเนี่ยเราก็ควรจะมาทบทวนกันถึงเรื่องเหล่านี้ผู้ที่มีปัญญามีกรุณาจึงจะแก้ไขปัญหาจัดการเหตุการณ์ได้มนุษย์เราปัจจุบันเนี่ยมันเป็นปัญหาขัดแย้งกันมากมายเหลือเกินในระหว่างชุมชนหมู่ชนระหว่างประเทศระหว่างค่ายก็รบราฆ่าฟันกันเอาชนะซึ่งกันและกันทีนี้วิธีเอาชนะกันและกันก็คือรักฝ่ายข้างตัวแล้วก็ทำลายฝ่ายตรงข้ามทำลายก็ทำร้ายวิธีทำลายคนก็ทำร้ายเขาฆ่าฟันกันล้มตายไปมนุษย์ก็ยังหมุนเวียนอยู่ในอย่างเงี้ยอารยธรรมมนุษย์ก็เลยไม่ไปไหนพุทธศาสนาต้องการให้มนุษย์พัฒนาขึ้นไปแม้แต่การแก้ปัญหาในการชิงชัยเอาชนะกันระหว่างประเทศเนี่ยท่านก็สอนไว้นะคือรักอย่างเดียวไม่พอรักพวกเรานะรักแน่นอนและให้รักศัตรูด้วยนั้นเราก็จะมีคำสอนว่านาหิเวเรนะเวรานิสัมมันติทะกุทาจนังเป็นต้นเนี่ยแปลว่าไม่มีเลยในการไหนๆที่เวรจะระงับได้ในการจองเวรพอเวรย่อมระงับในการไม่จองเวรชาวพุทธก็จำกันแม่นที่ว่าไม่จองเวรนี่ก็คือให้มีเมตตามีกรุณามีความรักนั่นเองรักเข้าไว้รักทั้งเรารักทั้งเขาแต่ว่าชาวพุทธยังอยู่แค่นี้นะไม่พัฒนารักเรารักเขาแล้วไม่ทำอะไรบอกไม่จองเวรหมดตัวตายเปล่าให้มีกรุณาต้องมีปัญญาด้วยที่จริงในหลักธรรมคำสอนนั้นท่านสอนไว้แล้วให้มนุษย์เนี่ยพัฒนาต่อไปถ้ามนุษย์เอาชนะกันแก้ปัญหากันด้วยการที่ว่าฝ่ายโน้นเป็นศัตรูของเราจะต้องฆ่าฟันมันให้จบให้ฝ่ายเราที่เรารักเนี่ยอยู่มันก็หมุนเวียนอยู่ในวงจรเนี่ยไม่ไปไหนนั้นท่านก็สอนวิธีปฏิบัติไว้แต่มนุษย์จะต้องพัฒนานี่เราจะทำไงจะพัฒนามนุษย์ต่อไปให้ถึงขั้นนี้มนุษย์ที่จะแก้ปัญหาด้วยทั้งกรุณาและปัญญามาคู่กันได้สมบูรณ์เนี่ยจะต้องเก่งกับพวกที่ชนะกันด้วยวิธีรุนแรงวิธีทำร้ายตอนนี้ก็คือมนุษย์มีปัญญาก็ชนะแต่ว่าไม่มีกรุณานี่ทำไงจะได้ทั้งกรุณาและปัญญาท่านก็สอนไว้ก็จะยกตัวอย่างมาให้ฟังอีกเคยพูดมาบ่อยๆและชาดกเนี่ยท่านสอนเรื่องนี้มาเยอะเลยอย่างเรื่องมโหสถชาดกเนี่ยมโหสถชาดกนี่เป็นชาดกที่เน้นพระบารมีอะไรปัญญาบารมีเนี่ยมโหสถปัญญาบารมีคนไทยจะหยุดแค่ทานนะเนี่ยต่อว่าได้เพราะบารมีพระพุทธเจ้าทั้ง10คนไทยเนี่ยเก่งเรื่องทานเก่งจริงๆแต่อยู่แค่เนี้ยไม่ไปไหนเก่งจริงๆไปไหนพร้อมให้ทันทีเลยใจกว้างมีน้ำใจดีแต่ว่าไม่เคยก้าวบารมีมีตั้ง10ข้อมาอยู่ข้อเดียวไม่ได้ต้องไปต่อแล้วข้อสำคัญข้อหนึ่งก็ของพระมโหสถเนี่ยปัญญาบารมีปัญญาบารมีสอนอะไรก็คือให้เอากรุณามาใช้ในชนิดที่ประสบความสำเร็จก็คือมนุษย์จะต้องพัฒนาไปขั้นหนึ่งในการแก้ความขัดแย้งระหว่างชุมชนหมู่ชนระหว่างพวกระหว่างหมู่จนกระทั่งถึงระหว่างประเทศชาติทำไงจะให้ได้ขนาดนี้เล่าย่อๆก็คือว่ามโหสถชาดกใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาระหว่างประเทศทำให้ศึกสงครามสงบลงด้วยดีก็คือว่าอีกประเทศหนึ่งเป็นประเทศของพระเจ้าปัญจาลราชพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้เรียกว่ามีความโลภมาก โลภอะไรรู้ไหมโลภแผ่นดินนะอยากจะเป็นใหญ่ผู้เดียวก็เลยเที่ยวไปรุกรานประเทศต่างๆชนะมาเยอะแยะแหละตอนหนึ่งก็ยกทัพมาที่ประเทศชื่อว่าวิเทหะรัฐนี่เป็นที่ที่พระมโหสถอยู่
พระเจ้าแผ่นดินก็เรียกกันว่าพระเจ้าวิเทหราชพอเห็นยกทัพมาพระเจ้าวิเทหราชพอได้ยินว่าทัพนี้เป็นทัพของพระเจ้าปัญจาลราชก็สะดุ้งตัวสั่นเลยพระองค์สั่นเลยทำไมล่ะเพราะว่าพระเจ้าปัญจาลนี่รบชนะมาจนกษัตริย์101แล้วที่นี่มันก็เรื่องเล็กแล้วแคว้นวิเทหะนิดเดียวก็ตกสั่นขวัญแขวนอันนี้ต่อมาก็พูดจากันเรื่องอะไรนะให้รู้ว่ามาเรื่องอะไรจะรบจะเอายังไงกันทางฝ่ายโน้นก็มีอุบายมาบอกว่าจะยกราชธิดาให้แต่ว่าให้ไปทำพิธีวิวาห์อะไรที่เมืองโน้นว่างั้นนะอันนี้ไม่รู้เจรจากันยังไงพระเจ้าวิเทหราชนี่ก็ทรงตายพระทัยก็โลภด้วยนั่นแหละนะอยากจะได้พระราชธิดาเขานะ่ะทำให้ตามืดไปก็เลยยินดียอมจะไปโน่นมโหสถเป็นนักสืบข่าวเนี่ยตอนนี้ปัญญาทำงานตอนนั้นพระมโหสถขัดในที่ประชุมอำมาตย์พระเจ้าวิเทหราชก็ตามประเพณีพระราชาก็ต้องปรึกษาพวกปุโรหิตมหาอมาตย์ทั้งหลายว่าจะเอาไงถามบัณฑิต4ท่านเสนกะบัณฑิตเป็นต้นเป็นหัวหน้าใหญ่เป็นปุโรหิตใหญ่เสนกะบอกโอ้ยเขามาดีก็ตายใจอมาตย์ปุโรหิตที่2ก็เหมือนกันดีหมดนี่ก็เลยมโหสถขัดพอมโหสถขัดว่าไม่ใช่หรอกเขามาร้ายเขาจะเอาพระองค์นี่แหละไปเป็นลูกน้องแต่ไม่ใช่แค่นั้นหรอกเขาฆ่าแน่ก็ทรงกริ้วพิโรธมากบอกว่านี่คือถ้าไม่รักไม่เคยทำความดีมาก่อนฆ่าแน่แต่ว่านี่เคยมีความดีเพราะนั้นใช้คำหนักคำหยาบเขาใช้คำว่าให้ใส่หัวมโหสถออกไปเนี่ยไล่เลยแต่พระมโหสถนี้ท่านก็ไม่ท้อท่านก็รักแผ่นดินรักประเทศชาติรักพระเจ้าแผ่นดินท่านก็เลยคิดว่าทำไงจะแก้ไขปัญหาได้สืบข่าวเนี่ยปัญญามาแล้วมีวิธีการในการสืบข่าวจะรู้แผนของพระเจ้าปัญจาลราชก็คือว่าจะใช้วิธีที่ง่ายลวงพระเจ้าวิเทหราชนี่ไปฆ่านะมโหสถพอทราบแผนของพระเจ้าปัญจาลราชมโหสถก็วางแผนซ้อนเลยเขาบอกว่าให้ไปสร้างพระราชวังของพระเจ้าวิเทหราชนี่ในดินแดนของพระเจ้าปัญจาลราชเพื่อเตรียมพระราชพิธีวิวาหามงคลหรืออะไรก็แล้วแต่อภิเษกอะพระมโหสถก็รับอาสาไปสร้างวังให้ก็เข้าไปในดินแดนของฝ่ายปัญจาละแล้วพระมโหสถก็ไปสร้างวังในนั้นก็มีการสร้างอุโมงค์ตอนนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะพร้อมแล้วก็เชิญให้พระเจ้าวิเทหราชเนี่ยไปประทับที่วังนั้นประทับที่วังแล้วก็อยู่ในเงื้อมือของฝ่ายโน้นแหละนะถึงแม้จะมีวังของตัวเองมีค่ายมีป้อมแล้วก็แล้วแต่ว่าเขาจะกำจัดง่ายก็ไปกันพอไปกันแล้วพอถึงวันดีคืนดีทางพระเจ้าปัญจาลราชบอกว่าเอ้าให้พระเจ้าวิเทหราชกำหนดวันอภิเษกมาหาฤกษ์หามงคลระยามพระเจ้าวิเทหราชก็หาวันมงคลเสร็จก็แจ้งไปพอถึงวันมงคลปั๊บกองทัพพระเจ้าปัญจาลราชมาแล้วพอมาถึงคืออยู่คนละฝั่งแม่น้ำนะถึงแม้จะอยู่ในแผ่นดินก็ฝ่ายปัญจาลราชก็อยู่คนละฝั่งแม่น้ำกองทัพมามากมายพระเจ้าวิเทหราชก็อะไรกันเนี่ยมาพระราชทานพระราชธิดาทำไมทัพใหญ่อย่างนี้จักสงสัยในที่สุดก็เลยรู้ตอนนี้พระเจ้าปัญจาลราชก็เห็นว่าไม่มีทางหนีแล้วก็ประกาศตรงๆพระเจ้าวิเทหราชก็เลยทรงพระทัยสั่นและไม่ใช่แค่กายสั่นพระทัยสั่นจะแก้ไขปัญหายังไงล่ะเจ้าบัณฑิต4คนเสนกะเป็นต้นนั้นหมดทางไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงว่าเขาต้องยอมตายแน่แล้วเราชิงตายซะก่อนดีกว่าฆ่าตัวตายกันดีกว่าโมโหสถบอกไม่เป็นไรที่พระองค์ใส่หัวข้าพระพุทธเจ้ามาเนี่ยนะได้ทำการเตรียมพร้อมแล้วตอนนี้ไม่ต้องกลัวพระองค์ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะบอกแผนให้แล้วพระมโหสถก็บอกแผนก็คือว่าเปิดอุโมงค์แล้วกองทัพของวิเทหราชนี่ก็เข้าอุโมงค์ไปออกแม่น้ำข้ามฝั่งไปเลย
แล้วก็ไปนู่นมโหสถเตรียมกระทั่งวังของฝ่ายโน้นไปยึดครอบครัวของพระราชาองค์นั้นไว้เนี่ยทีนี้ฝ่ายพระเจ้าปัญจาลราชก็ขู่แกตายแน่ต้องเปิดเมืองซะดีๆยอมมโหสถก็บอกไม่หรอกไม่กลัวละบอกว่าตอนนี้พระเจ้าวิเทหราชไม่อยู่ไปแล้วพระเจ้าปัญจาลราชก็บอกว่าแกอยู่คนเดียวแกไปทำอย่างนี้หักหลังข้าแกตายแน่ข้าจะฆ่าไอ้เจ้ามโหสถนี่แหละนะมโหสถก็บอกไม่เป็นไรพระองค์ฆ่าข้าพระองค์น่ะพระเจ้าวิเทหราชก็ฆ่าพระมเหสีของพระองค์เหมือนกันเนอะเอาสิจะเลือกเอายังไงพระองค์ทำไงฆ่าพระองค์อ่ะพระราชโอรสพระราชธิดาอะไรของพระองค์ก็หมดเหมือนกันนะพระเจ้าปัญจาลราชหมดทางเลยเห็นไหมวางแผนซ้อนพระมโหสถก็กำชับพระเจ้าวิเทหราชไปเสร็จนะตอนที่ไปยึดฝั่งฝ่ายโน้นบอกอย่าไปทำอันตรายคนนะก็คือให้มีความรักนั่นแหละนะให้ทุกคนอยู่กันดีแล้วพอทางฝ่ายปัญจาลราชหมดทางใช่ไหมก็โดนเงื่อนไขของฝ่ายของมโหสถก็แปลว่าต้องยอมเมื่อยอมแล้วพระมโหสถก็ไม่ทำร้ายอะไรชนะได้ปัญญาที่เหนือกว่ากันจริงๆแล้วก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยยอมกลับเป็นมิตรเรียกว่ากำราบทำให้เขากลับใจได้ก็กลายเป็นมิตรกันเลยต่อจากนี้ก็หมดปัญหาไปเลยเนี่ยท่านสอนไว้มีหลายชาดกจะสอนแบบนี้ก็คือว่าคนที่จะปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนาแล้วจะแก้ปัญหาของโลกได้เนี่ยต้องพัฒนาตัวเองอย่างยิ่งไม่ใช่แค่ท่องกันเวรไม่ระงับด้วยการจองเวรแค่นี้ไปไหนไม่รอดหรอกนะไม่พอท่านให้หลักเบื้องต้นไว้ต้องไปโน่นอย่างมโหสถเนี่ยคือคนที่จะชนะเขาด้วยความดีเนี่ยโดยที่เขาทำอะไรไม่ได้เนี่ยมันต้องเก่งกับเขาเป็น10 เท่า100 เท่าใช่ไหมนั้นชาวพุทธเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองอย่างยิ่งแล้วโลกปัจจุบันเนี่ยพัฒนาได้มาอย่างเงี้ยพัฒนาแค่ให้อยู่กับเขาแก้ปัญหาด้วยใช้ปัญญาแบบมีกรุณาเพื่อความสันติของโลกนั้นไม่ได้นั้นมันก็แค่ว่าชนะเขาได้ปัญญาที่ทำร้ายเขาแล้วชนะมันก็จองเวรกันอยู่เนี่ยไม่รู้จักจบเพราะนั้นโลกนี้อารยธรรมมันก็ไม่ไปไหนทำไงจะให้มนุษย์พัฒนาถึงขนาดที่ประเทศที่เก่งจริงๆเนี่ยเอาชนะฝ่ายอื่นได้ด้วยวิธีสันติทำให้เขายอมสยบการทำร้ายด้วยวิธีสันติชนะเขาด้วยความดีได้ปัญญาที่เหนือกว่าจริงๆนะแล้วก็อยู่กันด้วยความสงบสุขต่อไปอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่ายากแต่มนุษย์ต้องพัฒนาเมื่อจะให้โลกนี้มีสันติสุขที่แท้จริงต้องเดินหน้าต่อไปวันนี้ก็เลยเอาเรื่องมหากรุณากับเรื่องปัญญาเนี่ยมาพูดในอีกแง่หนึ่งในระดับของโลกในระดับของพระพุทธเจ้าที่ทรงบำเพ็ญพุทธกิจเพื่อประโยชน์กับชาวโลกแต่หลักการพุทธศาสนาก็ที่ว่าเนี่ยด้วยความกรุณาพระสงฆ์เราพุทธบริษัทเราเนี่ยก็ปฏิบัติตามคำสอนที่เป็นพุทธโอวาทว่าจรถะภิกขเวจาริกังพหุชนะทิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะภิกษุทั้งหลายจงจาริกไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนจำนวนมากเพื่อความสุขแก่ชนจำนวนมากเพื่อเกื้อการุณต่อชาวโลกอันนี้เป็นหลักการทั่วไปเลยนั่นก็เราต้องมาคอยทบทวนหลักการของพระพุทธศาสนาที่พุทธเจ้าทรงสอนไว้แล้วข้อสำคัญก็คือชาวพุทธเนี่ยจะต้องฝึกตนต้องพัฒนาตนเพื่อปฏิบัติให้ได้ตามนี้ถ้าเราไม่ฝึกตนไม่พัฒนาตนแล้วมันไม่มีทางทำได้สำเร็จหรอกหลักการพุทธศาสนาไม่ใช่แค่ปฏิบัติกันอยู่ในรายวันเท่านี้นะเป็นข้อปฏิบัติเพื่อช่วยโลกทั้งโลกเพื่อให้โลกนี้อยู่กันร่มเย็นเป็นสุขโดยเฉพาะหนูๆทั้งหลายที่เล่าเรียนศึกษาเนี่ยเรียนกันฝึกกันให้เก่งอย่างที่ว่าเนี่ยให้สามารถแก้ปัญหาได้โดยใช้ปัญญาบนฐานของมหากรุณาทำได้ไหมนะมีกรุณาเป็นพื้นฐานแล้วใช้ปัญญาแก้ปัญหาให้มันลงโดยด้วยดีไม่ต้องมาทำร้ายกันทำได้ไหมถ้าทำได้นี่ก็คือความสำเร็จของชาวพุทธในการแก้ปัญหาในทุกระดับจนกระทั่งถึงโลกวันนี้อาตมาก็คิดว่าแค่นี้ก็คงจะพอสมควรกับเวลาและใช้เวลาที่ประชุมไปเยอะ
ก็เอาเป็นว่าวันนี้ถึงวันมาฆบูชาแล้วก็ขอให้เรามาบำเพ็ญบูชาให้ครบทั้งสองอย่างทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาอามิสบูชาเราก็ทำกันแล้วปฏิบัติบูชาเราก็ทำกันอยู่แต่ว่าบางทีก็ไม่รู้ตัวก็คือบูชาด้วยการปฏิบัติเริ่มต้นตั้งแต่ทำจิตใจของเราให้เบิกบานผ่องใสและปฏิบัติบูชาที่ตรงกับในวันมาฆบูชาก็โอวาทปาติโมกข์อย่างน้อยก็หลัก3ข้อที่เราท่องจำกันแม่นก็ขอทวนอีกทีหนึ่งขอให้เด็กๆจำให้แม่นนะว่าตามก็ดีนะหนูๆว่าตามหน่อยสัพพปาปัสสะอาการนังไม่ทำชั่วทั้งปวงหรือไม่ทำชั่วทุกอย่างก็ได้หมดไม่ทำเลยกุศลสูปสัมปทาบำเพ็ญความดีให้เพียบพร้อมสัจจิตตปริโยทปนังชำระจิตของตนให้ผ่องใสเอตังพุทธานัสสาสนังนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยได้แค่นี้ก็ยังดีและวันมาฆบูชาก็เกิดประโยชน์แท้จริงและไม่ต้องเอาครบ3คาถากึ่งละให้ได้คาถาหนึ่งเนี่ยอาตมาก็ทวนให้ว่าไม่ทำชั่วทั้งปวงทำความดีให้เพียบพร้อมและทำจิตใจของตนให้ผ่องใสนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายถ้าเราทำตามนี้ได้ก็เป็นปฏิบัติบูชาปฏิบัติบูชาก็เป็นบูชาอย่างยอดเยี่ยมสูงสุดและเป็นเอตทัคคะในบรรดาบูชาทั้งหลายยิ่งถ้าเราทำพร้อมก็ยิ่งดีได้อามิสบูชาด้วยปฏิบัติบูชาด้วยวันนี้ก็เชิญชวนกันให้เรามาทำบุญวันมาฆบูชาด้วยวิธีทำบูชาทั้ง2ประการนี้คืออามิสบูชาและปฏิบัติบูชาเมื่อทำได้พรั่งพร้อมบริบูรณ์ก็ขออนุโมทนาแม้ยังไม่พรั่งพร้อมก็ตั้งใจเพียงตั้งใจก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้วและตอนนี้เราก็กำลังก้าวหน้าไปในการบูชาทั้งสองนี้อามิสบูชาเดี๋ยวเราจะเวียนเทียนก็เป็นอามิสบูชาเต็มที่แต่พร้อมกันนั้นในอามิสบูชาก็ขอให้เราบำเพ็ญปฏิบัติบูชาไปด้วยตั้งใจปฏิบัติอย่างน้อยก็ชำระจิตของตนให้ผ่องใสให้ร่าเริงบันเทิงใจมีปีติปราโมทย์ในบุญในกุศลมีความสุขร่วมกันมีในไมตรีจิตมิตรภาพมีเมตตากรุณาต่อกันเนี่ยมีความสามัคคีกันพรั่งพร้อมใจกันแล้วก็เดินไปด้วยความมีจิตใจสงบพร้อมเพรียงสามัคคีปฏิบัติบูชาก็เดินหน้าแล้วก็เอาคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ประทานไว้เนี่ยมาระลึกแล้วก็ตั้งใจจะปฏิบัติกันต่อไปวันนี้ก็ขออนุโมทนาโยมญาติมิตรทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งที่ทุกท่านได้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยมีฉันทะในการทำบุญกุศลมาร่วมประชุมพร้อมเพรียงกันแล้วเป็นทั้งกายสามัคคีและจิตสามัคคีก็ขอให้ทุกท่านได้เดินหน้าไปในความสามัคคีที่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่นี้ให้เรามีความเพียรพร้อมด้วยกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญากำลังความสามัคคีสามารถบำเพ็ญประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นสมดังพุทธดำรัสที่เป็นโอวาทของพระองค์นั้นเพื่อประโยชน์สุขแก่ชาวโลกทั้งมวลเริ่มต้นตั้งแต่ชีวิตครอบครัวสังคมประเทศชาติเป็นต้นไปเพราะนั้นวันนี้ก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยอวยชัยให้พรแก่โยมญาติมิตรทุกท่านตั้งแต่โยมปู่ย่าตายายท่านผู้เฒ่าจนกระทั่งถึงเด็กเล็กๆหนูน้อยทั้งหลายจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมีความร่มเย็นเป็นสุขในพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพลังความสามารถที่จะช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นให้สำเร็จสมดังพุทธพจน์นั้นทุกประการเทอญ
เป็นพระสงฆ์โดยการนัดหมายของคุณวิบูลย์ซึ่งก็ปรารภการที่บริษัทที่ปรึกษากฎหมายอินเทอร์เน็ตได้ตั้งมาครบทศวรรษก็คือ10 ปีนี่ก็เป็นโอกาสอันเหมาะก็ชวนญาติวิทย์ท่านที่เคารพนับถือมาทำบุญด้วยกันการทำบุญด้วยกันนั้นก็เรามักจะมองไปที่การเลี้ยงพระก็คือถวายทานแต่ว่าทำบุญนั้นตามหลักพระศาสนาท่านบอกว่ามีทานมีศีลมีภาวนานี่เป็นข้อสรุปหมายความว่านอกจากถวายทานการเลี้ยงพระการถวายเครื่องทายธรรมสิ่งของแล้วก็มีเรื่องของศีลคือเรื่องของพฤติกรรมกายวาจาด้วยแล้วก็มีเรื่องของภาวนาก็คือการที่ฝึกอบรมทำจิตใจและปัญญาให้เจริญงอกงามด้วยความจริงนั้นถ้าปฏิบัติให้ถูกต้องเวลาเรามาถวายทานเนี่ยเราก็ได้ครบหมดเพราะว่าผู้ที่มาถวายทานเลี้ยงพระเนี่ยเริ่มต้นก็เข้ามาสู่วัดวาอารามกายวาจาก็ต้องสำรวมกายวาจานั้นเป็นกายวาจาที่ดีที่สงบที่เป็นกุศลเว้นจากสิ่งที่เป็นการเบียดเบียนกันเรามาที่นี้ไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันมีแต่เกื้อกูลกันมาช่วยเหลือร่วมมือกันมาร่วมกันส่งเสริมกันในการทำบุญทำกุศลทำความดีแล้วก็ยังมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเวลาเข้าพิธีเราก็ต้องนั่งสงบสำรวมกายวาจาต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของศีลเท่านั้นแล้วก็เรื่องภาวนาก็ได้ตั้งแต่ว่าเข้ามาในบรรยากาศที่สงบจิตใจก็โน้มไปในทางของความสงบไปด้วยเราเข้าที่สงบจิตใจก็สงบแล้วมีความร่มรื่นของวัดวาอารามจิตใจก็ยิ่งมีความเบิกบานผ่องใสเพียงแค่นี้ก็เรียกว่าเจริญใจคำว่าเจริญใจก็คืออาการที่ว่าได้ภาวนาแล้วแหละจิตใจเจริญงอกงามขึ้นด้วยความรู้สึกที่ดีงามสภาพจิตที่เบิกบานสดชื่นเนี่ยเป็นกุศลเป็นภาวนาแล้วทีนี้พอได้ทำบุญทำกุศลอีกก็รู้สึกว่ามีความอิ่มใจได้ทำสิ่งที่ดีได้สนับสนุนบำรุงพระศาสนาปลื้มใจอิ่มใจก็ยิ่งทำให้จิตใจเจริญงอกงามมากขึ้นเสร็จแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือการฟังธรรมการฟังธรรมหรือการฟังเทศน์ได้เข้าใจเรื่องคำสั่งสอนธรรมะรู้ความจริงของชีวิตรู้หลักประพฤติปฏิบัติความดีงามต่างๆปัญญาเจริญงอกงามขึ้นอีกอันนี้แหละรวมแล้วก็อยู่ในข้อภาวนาพอได้ทำอย่างนี้แล้วก็เลยครบ3ครบ3ก็เป็นอันว่าทานศีลภาวนามาพรั่งพร้อมก็เราก็เลยไม่รู้จะเรียกยังไงไปเรียกว่าถวายทานอย่างเดียวก็ไม่ครบแหละแม้ว่าเราจะเริ่มต้นด้วยการไปถวายทานแต่ว่าเวลาไปทำจริงแล้วครบหมดทานก็มาศีลก็มาภาวนาก็มาจะพูดว่าไปถวายทานอย่างเดียวไม่ครบเพราะฉะนั้นต้องพูดว่าไปทำบุญนั่นการที่เรามาวัดแล้วก็เราเรียกว่ามาทำบุญก็เพราะเหตุนี้เพราะว่าเราได้หมดแต่ก็ต้องเข้าใจแล้วก็ทำให้ถูกด้วยจึงจะได้หมดถ้าได้ครบนี้เราพูดได้เต็มภาคภูมิว่าเราไปทำบุญคือได้ทั้งทานทั้งศีลแล้วก็ภาวนาพอได้อย่างนี้แล้วก็เป็นปัจจัยที่จะปรุงแต่งสร้างสรรค์ให้ชีวิตนี้เจริญงอกงามมีความสุขเพราะฉะนั้นท่านที่ปฏิบัติถูกต้องมาเกี่ยวข้องกับพระศาสนาเนี่ยชีวิตเจริญงอกงามมีความสุขเรื่อยเลยก็สมวัตถุประสงค์ที่คุณวิบูลย์ตั้งไว้บอกว่าจะทำอย่างไรให้มีความสุขพอญาติวิทย์มาทำบุญอย่างนี้ทำถูกทางก็มีความสุขแล้วนะไม่เฉพาะในด้านพระศาสนาเท่านั้นนะแม้แต่ในหมู่ญาติมิตรด้วยกันเองมาพบปะกันเวลาเรามาพบปะกันมาพบในเรื่องดีๆในเรื่องทำบุญทำกุศลจิตใจของเราก็ดีงามความเป็นมิตรนั่นก็ทำให้จิตใจดีอยู่แล้วมิตรนั่นก็มีเมตตาความเป็นมิตรก็คือเมตตาธรรมมาพบกันมีไมตรีมีความสุขในการที่ได้พบกันเขาเรียกว่าไมตรีรสเกิดขึ้นแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเพราะฉะนั้นเป็นกุศลทั้งนั้นทีนี้วันนี้คุณวิบูลย์ก็อยากจะให้ญาติมิตรได้รับประโยชน์จากการทำบุญทำกุศลมากขึ้นอีกก็เลยอยากจะให้พูดธรรมะเกี่ยวกับเรื่องความสุข
ทำอย่างไรจะมีความสุขแล้วก็ไร้ทุกข์นะคุณวิบูลย์ย้ำไว้ว่าไม่เฉพาะให้มีความสุขนะยังให้ไร้ทุกข์ด้วยนะนี่เราก็เลยลองมาคุยกันเรื่องความสุขไร้ทุกข์ว่าจะทำยังไงกันดีว่าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นถ้าเราปฏิบัติแล้วก็เราก็เจริญงอกงามขึ้นในความสุขแล้วก็ร้างทุกข์ไร้ทุกข์ห่างทุกข์ยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งว่าหมดทุกข์เลยหมดทุกข์แล้วก็เหลือแต่ความสุขพอสุขสมบูรณ์เต็มที่ก็เป็นบรมสุขนะทางพระท่านเรียกว่านิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างเยี่ยมยอดอย่างสูงสุดหรือว่านัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าสันติไม่มีนั่นแหละเป็นสุขที่สมบูรณ์แล้วนั้นข้อปฏิบัติในทางพุทธศาสนานี้จะนำเราไปสู่ความสุขอย่างแท้จริงพระพุทธเจ้าก็ตรัสวิธีที่จะทำให้เรามีความสุขไว้เยอะแยะหมดพระองค์ตรัสเรื่องความสุขไว้หลายแห่งบางแห่งนี้ตรัสแยกไว้ถึงรวมแล้วนับได้ประมาณ10ประเภทนะคือความสุขนี่มีหลายประเภทมากมายเรามักจะมองกันความสุขได้แค่อย่างสองอย่างเพราะนั้นถ้าจะให้ดีต้องมีการเรียนรู้ว่าความสุขนั้นมีได้มากมายหลายอย่างหลายช่องทางถ้าหากว่าเราไม่ได้เรียนรู้เราก็นึกว่าความสุขมีอย่างที่เราเคยเข้าใจเท่านั้นที่จริงความสุขมีวิธีมีช่องทางเยอะมีหลายแบบแล้วมีหลักการในการที่จะสร้างให้มีขึ้นน่ะได้หลายวิธีด้วยแล้วก็ตอนแรกก็เพื่อจะให้เกิดความรู้นี้ก็เลยต้องพูดคู่กันก่อนว่าความสุขนั้นคู่กับความทุกข์ดูว่าพุทธศาสนามีหลักการเกี่ยวกับเรื่องสุขทุกข์อย่างไรเราพูดเรื่องความทุกข์ซะก่อนเลยนะเพราะว่าจุดหมายเราไปอยู่ที่สุขเราก็เริ่มที่ทุกข์ก่อนความทุกข์นี่ที่จริงมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเราจะเพิ่งเอามาไว้ในใจของเราคือความทุกข์นี่เป็นส่วนหนึ่งของกฎธรรมชาติสภาพที่มีอยู่ในสิ่งทั้งหลายคือสิ่งทั้งหลายที่เราพบเห็นปรากฏเนี่ยในโลกเนี่ยทั้งชีวิตของเราด้วยทางพระท่านเรียกว่าสังขารสังขารก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยมาปรุงมาแต่งมาประชุมกันขึ้นเลยเรียกกันง่ายๆว่าสิ่งที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่งการเกิดจากปัจจัยปรุงแต่งมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยนั่นคือกฎธรรมชาติทีนี้สิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัยถูกปัจจัยปรุงแต่งเหตุปัจจัยมันเป็นยังไงมันก็ทำให้สิ่งเหล่านั้นพลอยเป็นไปด้วยการที่สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยนั้นมันก็คือมันอยู่อย่างเดิมไม่ได้การอยู่อย่างเดิมไม่ได้ก็คือเปลี่ยนแปลงก็เลยมีสภาพที่เรียกว่ามันไม่เที่ยงแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปแปรปรวนไปอันนี้หลักภาษาพระท่านก็มีศัพท์ให้ซึ่งเราคุ้นกันดีเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละก็สิ่งทั้งหลายมันเป็นสังขารมันตกอยู่ใต้กฎธรรมชาติมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยหลักเกณฑ์ของกฎธรรมชาติก็คือความเป็นเหตุเป็นผลเป็นไปตามเหตุปัจจัยนี่แหละซึ่งก็ตรงกันถึงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็พูดถึงเรื่องนี้กฎธรรมชาตินี่มีในสิ่งทั้งหลายทั่วไปหมดก็เลยเป็นอันว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงไปตั้งอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันปรากฏรูปขึ้นมาต่างๆซึ่งแล้วแต่เหตุปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่เราพบเห็นเราเรียกว่าอันโน้นอันนี้เป็นตัวเป็นตนนั้นที่จริงตัวตนของมันแท้ๆมันไม่มีหรอกตัวตนนี้เป็นสภาพรวมเป็นภาพปรากฏจากเหตุปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังของมันทีนี้ถ้าเราจับได้เหตุปัจจัยของมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรไอ้ตัวรูปร่างของมันก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนั้นตัวตนก็คือภาพรวมหรือภาพปรากฏของการประชุมของเหตุปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังนะเพราะฉะนั้นตัวแท้เราต้องจับได้คือเหตุปัจจัยเหล่านั้นนั้นตัวจริงอยู่ที่ความเป็นเหตุปัจจัยเลยทางพระท่านก็เลยเรียกว่าอนิจจังคือไม่เที่ยงเกิดดับทุกขังคืออยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็อนัตตาไม่มีตัวตนยืนตัวแต่ว่าปรากฏขึ้นตามเหตุปัจจัยของมันนี่คือหลักพระไตรลักษณ์นี้เวลาเราพูดถึงทุกข์เนี่ยทุกข์มันก็รวมอยู่ในหลัก3ประการที่ว่าคือกฎธรรมชาติ
กฎธรรมชาติที่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ทุกขังคือทุกข์คำว่าทุกข์อยู่ตรงนี้เองอยู่ในกฎธรรมชาติและทุกขังนั่นแหละเป็นส่วนที่ปรากฏสำคัญแก่มนุษย์นะพอมันมีความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงไปเป็นไปตามเหตุปัจจัยมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้องมันเกิดผลแก่มนุษย์เลยคือว่าเกิดผลแก่มนุษย์ก็คือว่าตัวมนุษย์เองนั้นหนึ่งก็เป็นธรรมชาติด้วยเมื่อเป็นธรรมชาติเป็นสังขารก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยนั้นด้วยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สภาพเดิมไม่ได้อันนี้ก็คือชีวิตของเรานี้ก็กลายเป็นว่ามีไอ้ตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาเข้ามาอยู่ด้วยแหละนะตอนนี้แหละจากกฎธรรมชาติเข้ามาถึงตัวคนแล้วแปลว่าเราต้องยอมรับความจริงตามกฎธรรมชาติว่าชีวิตของเรานี้อยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไอ้ตัวเด่นสำหรับความรู้สึกของมนุษย์ก็คือว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานี้ออกมาในความรู้สึกก็กลายเป็นเรื่องทุกข์ไปนะคือว่ามันไม่คงที่มันตั้งอยู่สภาพเดิมไม่ได้นะก็เกิดเป็นปัญหาแก่เรานั่นเองเป็นปัญหาแก่เราทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไปสัมพันธ์กับสิ่งทั้งหลายนั้นเรามีความปรารถนาแล้วความปรารถนาที่จะให้มันเป็นไปตามใจชอบของเราทีนี้สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยในกฎธรรมชาติก็เกิดการขัดแย้งกันระหว่างความเป็นจริงที่สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยและความปรารถนาของเราในใจที่ว่าต้องการให้ไปทางนี้ไอ้เจ้าสิ่งโน้นไปทางโน้นเนี่ยเราต้องการให้มันอยู่กับที่ให้มันไม่เปลี่ยนแปลงมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยพอเราเกิดไปยึดถือว่าสิ่งที่เราเกี่ยวข้องเราครอบครองมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะพอมันไม่เป็นมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยมันฝืนความปรารถนาเราก็ถูกกระทบกระแทกเกิดความขัดแย้งก็เกิดความทุกข์ขึ้นมานะทุกข์ในกฎธรรมชาติก็เลยส่งผลมาเป็นทุกข์ในตัวเราในใจเรานะตกลงว่าไอ้ความทุกข์ความอะไรที่แท้มาจากกฎธรรมชาตินั่นแหละที่ตัวจริงมันอยู่ที่กฎธรรมชาติเพราะนั้นต้องเข้าใจหลักการนี้ว่าทุกข์ที่จริงนั้นมันอยู่ในกฎธรรมชาติส่งผลต่อเราเพราะหนึ่งตัวเราชีวิตเรานั้นเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเป็นไปตามกฎธรรมชาตินั้นด้วยสองเพราะว่าเราไปมีความยึดถือยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายจะให้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้แล้วไปขัดแย้งกับความเป็นจริงของกฎธรรมชาติเข้าเราไม่ได้ตามปรารถนาเกิดการปะทะกระแทกขัดแย้งก็เลยทุกข์ขึ้นมาถ้าเรารู้หลักความจริงเหล่านี้ปฏิบัติให้ถูกต้องเราจะเริ่มเบาทุกข์ส่างทุกข์ร้างทุกข์หายทุกข์แล้วก็สุขมากขึ้นตอนนี้ก็เลยเริ่มต้นให้รู้ความจริงซะก่อนว่าพระพุทธเจ้าก็เลยสอนว่าเรื่องของทุกข์นะท่านจะต้องเข้าใจความจริงอันเนี้ยอย่างน้อยเข้าใจหลักความจริงตามธรรมชาติก่อนจะไปหนีจะไปเลี่ยงนะต้องเผชิญหน้าแต่ว่าเผชิญหน้าด้วยความรู้ด้วยปัญญาอันนั้นทุกข์ก็เลยมาเป็นอริยสัจข้อที่หนึ่งเป็นความจริงที่เราจะต้องรู้พระพุทธเจ้าก็สอนไว้เสร็จเลยว่าหน้าที่ต่อทุกข์คืออะไรนะพระองค์ก็ตรัสไว้ว่าทุกขังปริญญายังแปลว่าความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่ต้องรู้เท่าทันว่างั้นนะหมายความว่าเรามีหน้าที่ต่อทุกข์ก็แค่ได้ปัญญาที่ไปรู้เท่าทันมันเท่านั้นเองห้ามเป็นทุกข์นะพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักทุกข์พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราเป็นทุกข์นะเพราะว่าเรื่องอริยสัจนี้สำคัญคือหน้าที่ต่ออริยสัจพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้แต่อริยสัจอย่างเดียวอริยสัจนั้นมีหน้าที่ด้วยท่านเรียกว่ากิจในอริยสัจทุกข์ตัวทุกข์นี้หนึ่งแล้วที่เราว่าไปเมื่อกี้ทีนี้มันก็มีเหตุของทุกข์ไอ้ทุกข์ที่ปรากฏขึ้นจากความยึดอยากปรารถนาของเราเหตุของมันอยู่ที่ตัวที่สองคือตัวความยึดความปรารถนาสมุทัยแล้วนั้นก็จะดับทุกข์ทำลายทุกข์หายทุกข์ก็โดยที่ว่ารู้เท่าทันความจริงทำให้ไม่มีไอ้ตัวความยึดความอยากที่สร้างกระแสเข้ามาขัดกับกฎธรรมชาติแล้วก็ปฏิบัติโดยวิธีการที่เข้าถึงความรู้ความจริงอันนี้ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสหน้าที่ต่ออริยสัจไว้เรียกว่ากิจในอริยสัจเนี่ยซึ่งเราจะต้องเข้าใจถ้าเรารู้อริยสัจต้องรู้กิจในอริยสัจด้วยถ้ารู้อริยสัจอย่างเดียวถ้าทำกิจในอริยสัจผิดก็เราก็พลาดหมดเลยนั้นกิจในอริยสัจนี่สำคัญอริยสัจสี่มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคพระพุทธเจ้าก็ตรัสกิจหรือหน้าที่ต่ออริยสัจไว้เท่ากัน
หน้าที่ต่ออริยสัจข้อหนึ่งคือทุกข์ได้แก่อะไรพระได้บอกว่าได้แก่ปริญญาท่านจึงบอกว่าทุกขังปริญญาอย่างทุกนั้นต้องปริญญาปริญญาก็แปลว่ารู้รอบรู้เท่าทันรู้ความจริงของมันรู้ตามที่มันเป็นนะเป็นอันว่าหน้าที่ต่อทุกข์พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดแล้วนะทุกข์เป็นเรื่องสำหรับปัญญารู้ไม่ใช่สำหรับให้เราเป็นทุกข์ถ้าเราเป็นทุกข์แล้วก็ผิดถนัดเลยหน้าที่ของเราต่อทุกข์นี่จังต้องชัดเจนต้องเป็นเรื่องของความรู้แล้วก็สองสมุทัยเนี่ยเหตุของทุกข์นั้นสิเราต้องละต้องกำจัดถ้าเรียกว่ากิจต่อสมุทัยได้แก่ปหานะแล้วต่อไปกิจต่ออริยสัจข้อสามจุดหมายความหมดทุกข์ดับทุกข์ไร้ทุกข์อันนี้ท่านบอกว่าสัจฉิกิริยาเราต้องประจักษ์แจ้งคือเราจะต้องบรรลุถึงอันนั้นคือจุดหมายของเราและคือความไม่มีทุกข์ความไร้ทุกข์อันนี้เป็นตัวที่เราจะต้องประจักษ์แจ้งทำให้เกิดเป็นจริงทำให้เป็นของจริงขึ้นในตัวเราแล้วก็สุดท้ายก็มรรคจะทำไงให้เข้าถึงความไร้ทุกข์นี้หรือว่าได้ทำให้ความไร้ทุกข์หมดทุกข์นี้เป็นจริงขึ้นมาเราก็ต้องข้อที่สี่คือลงมือปฏิบัติเรียกว่ามรรคเป็นมีหน้าที่คือภาวนาได้แก่การลงมือทำนะสี่ข้อในชัดแต่วันนี้ต้องการพูดเฉพาะข้อที่หนึ่งนะข้อสองสามสี่นี่ไม่ได้พูดโดยตรงพูดโดยอ้อมเพราะนั้นจะไม่ไปลงรายละเอียดในอริยสัจละเอายกขึ้นมาเพราะต้องการชี้ถึงคำว่าทุกข์ว่าพระพุทธเจ้าตรัสบอกหน้าที่ไว้แล้วว่าทุกข์เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือปริญญารู้เท่าทันเนี่ยก็รู้อย่างที่ว่าเมื่อกี้รู้ความจริงของมันว่ามันมาจากกฎธรรมชาตินี้เองเราไปสัมพันธ์กับกฎธรรมชาติแล้วเราสัมพันธ์ไม่เป็นตั้งวางใจไม่ถูกต้องก็เกิดปัญหาขึ้นมานั้นตอนแรกก็เลยให้รู้ความจริงนี้ซะก่อนรู้กฎธรรมชาติรู้ความสัมพันธ์ระหว่างกฎธรรมชาติกับชีวิตของเราทางมาที่ทำให้เกิดทุกข์ต่อนี้แหละเรียกว่าปริญญาและหน้าละหนึ่งละเรื่องหน้าที่ต่อทุกข์ทีนี้ต่อมาก็เมื่อมีทุกข์แล้วก็มีสุขพระพุทธเจ้าก็ตรัสหลักวิธีปฏิบัติต่อความทุกข์และความสุขรวมไปด้วยกันเลยทีนี้ว่าชีวิตของเรานี่เราจะเอาไงกับเรื่องสุขเรื่องทุกข์พระพุทธเจ้าก็ให้หลักไว้หลักสำคัญสี่ประการนี่ชาวพุทธน่าจะจำไว้ให้ดีทีเดียวมีอะไรบ้างนะการปฏิบัติต่อทุกข์กับสุขหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์นะข้อที่หนึ่งนะบางคนนี่ชอบเอาทุกข์มาใส่ตัวนะโดยใช่เหตุตัวเองไม่ได้มีทุกข์ก็อยู่สบายๆเนี่ยนะลองคิดดูหลายคนเนี่ยเอาเรื่องนั้นมากลุ่มใจหรือเก็บเรื่องนี้มาแล้วก็คิดทำให้ใจวุ่นวายเดือดร้อนมีความเครียดทั้งๆชีวิตก็อยู่ไปเรื่อยๆนะเอาละคนพวกที่หนึ่งนี่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์พระพุทธเจ้าสอนว่าหนึ่งไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์นะเดี๋ยวลองดูว่าเราเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่าทุกข์ทับถมตนหรือเปล่านะสองท่านบอกว่าไม่ละทุกข์ไม่ละทิ้งสุขที่ชอบทำนะหมายว่าความสุขใดที่เป็นสิ่งที่ชอบทำไม่ก่อความเสียหายไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใครแล้วก็ท่านก็ให้เราใช้สิทธิเสวยความสุขนั้นได้นะสองไม่ละทิ้งสุขที่ชอบทำสามแม้แต่สุขที่ชอบทำที่ดีนั้นก็ไม่ลุ่มหลงหมกมุ่นมัวเมานะเอาละทีนี้นี่ต้องระวังนะพระพุทธเจ้ากันไว้เป็นขั้นๆนะนี่พอเราไม่ละทิ้งสุขที่ชอบทำทีนี้พอเราสุขเราหลงแล้วใช่ไหมติดหมกมุ่นเพลินแล้วก็เกิดโทษทีนี้ก็มัวเมาประมาทนะคนที่ลุ่มหลงในความสุขคราวนี้ก็ละทิ้งกิจหน้าที่การงานตกอยู่ในความประมาทมีอะไรที่จะต้องทำก็ไม่เร่งรับนะผัดเพี้ยนเวลาอย่างนี้ท่านเรียกว่ามัวเมาประมาทเพราะนั้นใช้ไม่ได้เหมือนกันนั้นถึงแม้สุขที่ชอบทำก็ต้องไม่หลงหมกมุ่นมัวเมาประมาทแล้วยังไม่จบอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเพียรปฏิบัติเพื่อเข้าถึงสุขที่ประณีตยิ่งขึ้นไปนี่ก็หมายความว่ายังมีสุขอื่นอีกนะคุณอย่ามาติดอยู่แค่สุขขั้นนี้เดี๋ยวเราจะบอกอันนี้สุขนี้สำหรับเราดีแล้วมันชอบทำเราก็มีสิทธิ์เสวยสุขเราก็เลยอยู่แค่นั้นไม่พัฒนาตัวถ้าบอกมีความสุขอื่นที่เราถึงอีกนั้นให้พัฒนาต่อไปพยายามเข้าถึงความสุขที่ประณีตยิ่งขึ้นไป
นั่นแหละจนกระทั่งถึงสุขที่สมบูรณ์อย่างที่พูดไปตอนแรกนั่นแหละจึงจะพอใช่ไหมนี่พระพุทธเจ้าให้หลักไว้แล้วปฏิบัติตามหลัก4 ข้อนี้เป็นชาวพุทธสมบูรณ์แล้วเลยพอคือการปฏิบัติตามพุทธศาสนานี่ปฏิบัติตามหลักไหนก็ได้มีวิธีปฏิบัติหลายอย่างแต่ว่าเราเอาความสุขมาเป็นแนวก็ได้ปฏิบัติตามหลักความสุข4 อย่างนี้ก็ถือว่าปฏิบัติพุทธศาสนาถูกต้องสมบูรณ์นะเพราะนั้นพุทธศาสนานี่พูดในแง่ความสุขก็ได้เป็นเรื่องความสุขทั้งหมดเลยนะทวนอีกทีนะ 1ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์นะ2ไม่ละทิ้งสุขที่ชอบทำ3แม้ในสุขที่ชอบทำนั้นก็ไม่หลงไม่ลุ่มหลงหมกมุ่นมัวเมาแล้วก็4เพียรพยายามเข้าถึงความสุขที่ประณีตยิ่งขึ้นไปนะจาก4 ข้อนี้อาตมาก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องความสุขแหละนะเอาอันนี้เป็นมาตรฐานเป็นแนวไว้ว่าในพุทธศาสนานี้ท่านแสดงเรื่องความสุขไว้เยอะแยะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ที่อาตมาพูดแต่เบื้องต้นบอกว่าความสุขนั้นมีตั้ง10 ชนิดก็มีบางแห่งพระองค์ก็ตรัสไว้2แบบง่ายๆนะทีนี้วันนี้เราจะพูดสักเท่าไหร่ดีนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องความสุขไว้เยอะนี่นะคือในพุทธศาสนานี่เราเอาเรื่องทุกข์แต่เพียงเป็นเรื่องสำหรับรู้เท่าทันใช่ไหมต้องปริญญาแต่เรื่องสุขนี่เป็นเรื่องของชีวิตของเราที่เราจะปฏิบัติให้เกิดมีเลยดังนั้นชาวพุทธปฏิบัติถูกจึงมีแต่ความสุขนี่ก็เราก็มาเริ่มว่ามีความสุขกี่ประเภทวันนี้คิดว่าเอา5 อย่างนะจะมากไปหรือเปล่านะญาติโยมว่าโอ้โห5 อย่างก็จะจบไม่รู้เท่าไหร่นะกลัวว่าเวลาจะไม่พอเอาตกลงว่าลองดูก่อนกันแล้วกันว่าจะพูดความสุข5 ประเภทนะก็ไม่ต้องพูดถึง10 ประเภทถ้า10 ประเภทนี้ยาวมากไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะสับสนจำไม่ไหวนะนี่เอาความสุขแค่5 ประเภทนี้ก็พอปานกลางพอจำได้เริ่มความสุขประเภทที่1ก่อนความสุขประเภทที่1นี่คนรู้จักกันมากโดยมากเวลาพูดถึงความสุขเนี่ยคนทั่วไปจะมองเห็นได้ในประเภทที่1เนี่ยบางคนมองไม่เคยเลยประเภทที่1เลยนะประเภทที่1นี่คืออะไรประเภทที่1ก็คือความสุขที่เป็นด้านสิ่งเสพสิ่งบริโภคนะเป็นวัตถุซึ่งเกี่ยวข้องกับตาหูจมูกลิ้นกายของเราตาหูจมูกลิ้นกายของเรานี่จะต้องการวัตถุมาเสพมาบริโภคตาก็อยากเห็นสิ่งสวยงามอยากดูทีวีอยากอะไรดูวิดีโอไม่รู้แหละดูสิ่งสวยๆงามๆหูก็อยากจะฟังเสียงไพเราะดนตรีอะไรต่างๆนะแล้วก็จมูกก็ดมกลิ่นที่หอมลิ้นที่ลิ้มรสอาหารอร่อยนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะเรื่องลิ้นนี่นะแล้วเรื่องกายสัมผัสสิ่งที่นุ่มนวลฟู่ฟ้าอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เราก็จะอยู่กับความสุขที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายสิ่งที่มาเสพบำรุงบำเรอปรนเปรอตาหูจมูกลิ้นกายเขาเรียกว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอันนี้เป็นความสุขประเภทที่1ของคนทางพระท่านเรียกว่าสามิสสุขสามิตก็มาจากคำว่าสุขกะสามิตสามิตแปลว่าอาศัยอามิตรนั่นเองหรือความสุขที่อิงอามิตรประกอบด้วยอามิตรอามิตรนั่นก็คือวัตถุนั่นเองวัตถุที่เสพบริโภคเขาเรียกว่าอามิตรหรือบางทีถ้าเรียกว่ากามสุขใช้แทนกันได้กามสุขก็สิ่งที่ชอบใจคำว่ากามในทางธรรมนี่มีความหมายกว้างหมายถึงสิ่งที่มาบำรุงบำเรอตาหูจมูกลิ้นกายเรียกว่ากามทั้งสิ้นก็เป็นอามิตรนั่นเองเพราะนั้นความสุขของคนทั่วไปก็จะอยู่ที่ประเภทที่1เนี่ยนี่ประเภทแรกนี่พระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธนะทรงถือว่าเป็นสุขเหมือนกันแต่ว่าเราจะต้องรู้เท่าทันนะคือว่าคนที่จะมีชีวิตอยู่ดีที่สุดนี่จะต้องปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านั้นแม้แต่สิ่งที่ให้ความสุขอย่างถูกต้องอย่าให้มันทำพิษให้กับตนเองถ้าหากว่ามันมีโทษเราก็ต้องรู้ทันมันส่วนที่ดีเป็นคุณก็รู้ทันส่วนที่เป็นโทษก็รู้ทันถ้ารู้ทันแล้วมันจะมีโทษต่อเราน้อยนั้นก็ต้องถามต่อไปความสุขประเภทนี้ไม่ต้องบรรยายว่ามีความสุขอย่างไรแต่ว่าต้อง
ดูว่าแล้วมันมีโทษไหมมันมีปัญหามีข้อเสียไหมถ้าหากว่าเราไม่รู้ทันมันถ้าเกิดมันมีข้อเสียเราก็อาจจะลำบากเกิดความเดือดร้อนโดยที่ว่าได้ประโยชน์จากมันไม่คุ้มเสียฉะนั้นเราจะหาความสุขจากสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องรู้เท่าทันอย่างที่ว่าแล้วก็ปฏิบัติต่อมันให้ดีที่สุดให้ได้ประโยชน์จากมันมากที่สุดให้ได้โทษจากมันน้อยที่สุดทำยังไงก็เราก็มาลองมาดูว่าความสุขประเภทที่หนึ่งเนี่ยถ้ามันมีคุณอย่างเดียวแล้วไปไม่ต้องพูดต่อแต่ว่ามันมีคุณอย่างเดียวหรือมีโทษด้วยถ้ามีโทษด้วยเราต้องรู้ถ้ามีโทษแล้วเราก็จะต้องแก้ไขทำให้มันมีโทษน้อยหรือไม่ให้มันมีในส่วนดีเป็นอันว่าบอกแล้วว่าไม่ต้องพูดนะกามสุขหรือสามิสุขมีส่วนดีอย่างไรทีนี้ส่วนเสียเป็นยังไงมั่งมีไหมนะพระพุทธเจ้าตรัสบอกมีนะส่วนเสียเป็นยังไงบ้างส่วนเสียของสามิสสุขที่เกี่ยวกับวัตถุสิ่งภายนอกสิ่งเสพบริโภคเนี่ยละลองมาดูกันนะเรื่องนี้ยาวถ้าพูดเรื่องนี้อย่างเดียวก็หมดเลยเวลาใช่ไหมนี่เราก็ต้องพูดกันย่อๆว่าสามิสสุขกามสุขมีโทษอย่างไรบ้างนี่โทษท่านก็หนึ่งต่อชีวิตของเราสองต่อสังคมต่อเพื่อนมนุษย์นะมองหลายด้านนี่มองด้านตัวเองก่อนมองด้านชีวิตของเรานี่มันมีโทษไหมเนาะมีโทษอย่างไรบ้างคนที่หาความสุขประเภทนี้นี่เอากันง่ายๆอย่างหนึ่งที่เห็นชัดก็คือว่าความสุขของตัวนี้จะมีได้ต้องเสพวัตถุภายนอกสิ่งนั้นอยู่ภายนอกตัวนะไม่ได้อยู่ในตัวอันนี้กลายเป็นว่าความสุขนี้ไม่อยู่ในตัวเองความสุขนี้ต้องขึ้นต่อวัตถุสิ่งเสพภายนอกพอขึ้นต่อสิ่งเสพภายนอกก็เลยไม่เป็นอิสระสิทีนี้ถ้าหากว่าไม่ระวังตัวให้ดีนะเราจะมีลักษณะชีวิตที่ว่ามีความพึ่งพามากชีวิตและความสุขต้องไปขึ้นต่อวัตถุสิ่งเสพภายนอกไม่สามารถมีความสุขด้วยตนเองทีนี้ถ้าหากว่าไม่รู้จักพัฒนาชีวิตของตนเองก็จะสูญเสียความสามารถที่จะมีความสุขคนเนี่ยนะพอได้วัตถุสิ่งเสพมันมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งเสพเหล่านี้มันจะต้องเพิ่มปริมาณและดีกรีมากขึ้นเพื่อจะให้ได้ความสุขเท่าเดิมแต่ก่อนนี้เคยมีเท่านี้ก็มีความสุขแล้วมีความมุ่งหมายใฝ่ฝันว่าถ้าได้เงินเท่านี้จะมีความสุขสุดแสนสูงสุดสุดยอดเลยสมมติว่าเคยพูดบ่อยๆเช่นว่าคนหนึ่งเนี่ยแต่ก่อนนี้ไม่มีเงินยากจนนะก็เลยคิดว่าแหมถ้าเรามีเงินเดือนสมมติว่า 5,000 สมมติอย่างนั้นนะจะเป็นสุดยอดปรารถนามีความสุขเต็มที่สมมติว่าอย่างนั้นหรือเอา10,000ก็แล้วกันยุคนี้เงินมันมีค่าน้อยนะสมมติว่าคนหนึ่งเนี่ยแต่ก่อนนี่ยากจนมากก็เลยตั้งความใฝ่ฝันไว้ว่าถ้าเรามีเงินเดือน10,000เนี่ยเราพอเราสบายมีความสุขสุดยอดเลยนี่ต่อมาเขาก็เพียรพยายามสู้เหน็ดเหนื่อยแล้วก็ทำงานทำการจนกระทั่งได้เงินเดือน10,000จริงๆนะตอนที่ได้ครั้งแรกนั้นสุขจริงๆนะสุขเหลือเกินเลยสุขเต็มที่แต่ว่าพอนานไปคราวนี้ชักชินแหละพอชินได้10,000เนี่ยความสุขนี้ก็ชักเฉยๆตอนนี้ปรารถนา 50,000 นะปรารถนา 50,000 ต่อไปก็เกิดได้ 50,000 ต่อมาได้ 50,000 แล้วก็สุขแต่ว่าตอนนี้ไม่สุขเท่าตอนได้10,000ด้วยซ้ำนะเชื่อไหมตอนได้ 50,000 เนี่ยเพราะไอ้10,000แรกเนี่ยมันความปรารถนามันตั้งไว้สูงฉะนั้นพอความปรารถนาสำเร็จก็สุขมากนี่ตอน 50,000 นี้มันตั้งความปรารถนาไม่สูงนักก็ได้ก็มีความสุขพอสมควรก็ต่อมาพอได้ 50,000 แล้วก็ปรารถนาต่อไปให้ได้100,000ต่อมาพอได้100,000ก็สุขพอสมควรอย่างที่ว่าแต่ไม่ได้เท่าตอนได้10,000ตัวแรกเลยทีนี้แล้วทีนี้มองย้อนกลับตอนที่ได้เงินเดือน100,000นั้นถ้าเกิดมันมีเหตุอะไรที่ทำให้หมดเงินเดือน100,000นี้ไปแล้วไปได้10,000เดียวเนี่ยนะตอนนี้ไอ้10,000นั้นกลายเป็นทุกข์ไปเลยเชื่อไหมเนี่ย10,000ที่เคยทำให้แสนสุขเนี่ยกลายเป็นความทุกข์ไปแล้วนะอันนี้เป็นเรื่องของชีวิตมนุษย์ที่ว่า
ในความสุขสิ่งที่จะมาสนองความต้องการนั้นที่เป็นวัตถุเนี่ยจะต้องเพิ่มปริมาณและดีกรีเพื่อจะดึงให้ความสุขเนี่ยดำรงตัวอยู่เท่าเดิมฉะนั้นโดยวิธีนี้มนุษย์ก็ยิ่งต้องแสวงหามากขึ้นใช่ไหมความสุขก็ยิ่งขึ้นต่อวัตถุมากขึ้นก็เลยพร้อมกันนั้นตัวไม่รู้ว่าการที่ต้องหาให้ได้มากขึ้นปริมาณและดีกรีมากขึ้นก็ยิ่งเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นในระหว่างนั้นก็ทุกข์มากขึ้นด้วยเพื่อจะได้ความสุขเท่าเดิมในความสุขก็หนีไปก็ตามกระบวนไล่กันไปอย่างนี้เรื่อยเลยนี่ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งของความสุขประเภทนี้คือการพัฒนาชีวิตที่เสียดุลยภาพเพราะฉะนั้นอันนี้แค่อันที่หนึ่งนี้ก็ต้องมีวิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติคืออย่างไรคือเราจะมองด้านเดียวถ้ามองด้านเดียวว่าความสุขอยู่ที่การหาสิ่งเสพให้ได้มากที่สุดนะแล้วเราจะสูญเสียความสามารถที่จะมีความสุขมีความสามารถหาสิ่งเสพบำเรอความแต่สูญเสียความสามารถที่จะมีความสุขนะคนเรามักจะไม่ได้มองว่าไอ้ตัวอันหนึ่งที่เราลืมไปก็คือความสามารถที่จะมีความสุขซึ่งทุกคนมีอยู่เดิมในชีวิตเป็นศักยภาพถ้าเรารักษามันไว้เนี่ยเรามีวัตถุเท่าไรเราก็มีแต่ความสุขแล้วยิ่งเพิ่มวัตถุเรายิ่งสุขมากขึ้นโดยที่เราจะไม่สูญเสียมันไปแล้วถ้าให้ดีเราก็พัฒนาความสามารถที่จะมีความสุขนี้ให้มากขึ้นด้วยนะแล้วเราจะได้ลักษณะของชีวิตที่ว่าคนที่พัฒนาสองด้านนี่จะมีลักษณะต่างกับคนที่พัฒนาด้านเดียวคนที่พัฒนาด้านเดียวคือว่าพัฒนาแต่ความสามารถหาสิ่งเสพบำเรอความสุขเก่งในการหาสิ่งบำเรอความสุขจริงแต่ว่าสูญเสียความสามารถที่จะมีความสุขก็จะเกิดลักษณะที่เรียกว่าอยู่ไปนานเข้าในโลกนี้เป็นคนที่สุขได้ยากขึ้นนะลองสำรวจมนุษย์ในโลกปัจจุบันเนี่ยจะมีลักษณะอย่างนี้เยอะนะอยู่ไปในโลกแล้วเป็นคนที่สุขยากขึ้นนะก็คือต้องมีสิ่งเสพมากขึ้นเพื่อสุขเท่าเดิมทีนี้ถ้าเขาพัฒนาถูกต้องเขาก็จะรักษาความสามารถที่จะมีความสุขไว้เพราะนั้นอยู่ในโลกนานๆไปเนี่ยเครื่องวัดที่ดีคอยสำรวจตัวเองว่าเราเป็นคนสุขง่ายขึ้นหรือเปล่านะถ้าเราพัฒนาชีวิตถูกต้องเราต้องเป็นคนสุขง่ายขึ้นนะเราจึงจะชื่อว่าเก่งจริงไม่งั้นมันจะเก่งยังไงมันก็ไม่เก่งสิใช่ไหมนะเก่งแต่หาสิ่งเสพบำเรอความสุขแต่ไม่มีความเก่งที่จะมีความสุขเพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังเราจะต้องพัฒนาด้วยคือความสามารถที่จะมีความสุขเพราะฉะนั้นทางพุทธศาสนาท่านจึงเน้นทั้งสองอย่างพร้อมกับการที่เราเล่าเรียนศึกษาพัฒนาความสามารถที่จะหาสิ่งมาบำเรอความสุขเราก็พัฒนาความสามารถที่จะมีความสุขไปด้วยพอพัฒนาสองด้านนี้คราวนี้เราสุขทวีคูณเลยนะสุขทวีคูณยังไงเพราะว่าเราสุขง่ายขึ้นแล้วสิ่งที่จะหามาบำรุงความสุขก็หาได้เก่งขึ้นเพราะนั้นเราก็สุขสมบูรณ์เลยนี่ถ้าหากว่าเราสูญเสียความสามารถที่จะมีความสุขข้างในออกไปเราหาสิ่งเสพบำเรอความสุขได้เก่งเท่าไหร่มันก็ได้สุขเท่าเดิมอยู่นั่นแหละเพราะว่าไอ้ข้างนอกมันบวกหนึ่งแต่ข้างในมันลบหนึ่งใช่ไหมข้างในลบหนึ่งข้างนอกบวกหนึ่งก็ศูนย์เรื่อยไปนั้นบางคนเนี่ยอยู่ในโลกไปเนี่ยเป็นคนสุขได้ยากขึ้นทุกทีแล้วหาวัตถุเท่าไหร่ก็ไม่สุขเต็มที่ทุกทีจนกระทั่งในที่สุดแม้มีล้นฟ้ามีพรั่งพร้อมบริบูรณ์ก็เป็นคนไม่มีความสุขจนกระทั่งบางคนเนี่ยนะอยู่ไปในโลกเนี่ยเป็นคนที่หมดความสามารถที่จะมีความสุขอันนี้ตัวร้ายมากเมื่อหมดความสามารถที่จะมีความสุขซะแล้วมีอะไรเท่าไหร่มันก็ไม่ทำให้มีความสุขใช่ไหมอันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ว่าโทษของความสุขทางด้านอามิตรที่เกิดจากเรารู้ไม่เท่าทันและปฏิบัติไม่ถูกเพราะนั้นถ้าเรารู้หลักอันนี้เราปฏิบัติให้ถูกปั๊บเราก็ได้สุขจริงจากวัตถุเสพเนี่ยต่อไปดูต่อไปว่ามันยังมีโทษอะไรอีกโทษจากความสุขประเภทนี้ก็นอกจากว่าต้องเพิ่มปริมาณและดีกรีก็คือว่ามันเป็นของที่ชินชาได้พอเรามีความคุ้นกับมันตอนแรกเราหวังจากมันนะว่าได้สิ่งนี้แล้วแม้จะแสนสุขเรียกว่าใฝ่ฝันนักพอได้ก็สุขจริงแต่พอชินชาไปหายสุขตอนนี้กลายเป็นบางทีเบื่อนะ
พอเบื่อแล้วเกิดความจำเป็นต้องอยู่ด้วยไปไม่ได้คราวนี้ทุกข์เลยนะทุกข์เพราะต้องจำทนอยู่แหละทีนี้อันนี้ก็ร้ายเหมือนกันนะตอนนี้กลายเป็นว่าถ้าอนิจจังมาแล้วช่วยเลยใช่ไหมเนี่ยกลับชอบอนิจจังให้เปลี่ยนแปลงเพราะนั้นอันนี้สำคัญมากนี่ก็โทษอีกอันหนึ่งของสามิสสุขต่อไปอันหนึ่งเท่านี้ก็มาถึงตัวกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาทีนี้สิ่งเหล่านี้ทั้งตัวเราเองทั้งสิ่งที่เราปรารถนาเหล่านั้นอามิตรทั้งหลายมันล้วนแต่ตกอยู่ใต้กฎธรรมชาติมีความไม่เที่ยงแปรปรวนไปมันก็ต้องมีการจากมีการพลัดพรากได้อันนี้คนก็จะมีความทุกข์จากเรื่องเหล่านี้แม้ไม่เกิดขึ้นจริงนะการแตกหักสลายสูญเสียยังไม่เกิดแต่มีความหวาดหวั่นใช่ไหมหวาดหวั่นพรั่นกลัวต่อความสูญเสียพลัดพรากเหล่านั้นนี่ก็ทุกข์ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นความสุขที่เกิดจากอามิตรจากสิ่งเสพภายนอกนี่มีจุดอ่อนหลายอย่างนี่อาตมาก็เอามาให้ดู2-3อย่างแล้วนะนี่ในแง่ของชีวิตของเราทีนี้มองออกไปกว้างก็คือในทางสังคมมองในทางสังคมก็มีผลเสียได้เหมือนกันถ้าปฏิบัติผิดแล้วยุ่งเลยแล้วอันนี้แหละคือที่มาของปัญหาสังคมแทบทุกอย่างเพราะว่ามนุษย์ทุกคนนั้นมีความเข้าใจอย่างเดียวกันว่าจะต้องเสพวัตถุหามาให้ได้มากที่สุดแล้วตัวเองจะมีความสุขมากที่สุดทุกคนมองอย่างเดียวกันว่าฉันต้องมีมากที่สุดจึงจะสุขที่สุดฉะนั้นฉันก็หาให้มากที่สุดเมื่อต่างคนต่างหาให้มากที่สุดมันก็ต้องเบียดเบียนแย่งชิงซึ่งกันและกันใครมีกำลังมากมีโอกาสมากมีความสามารถมากก็หาได้มากคนที่มีกำลังน้อยโอกาสน้อยความสามารถน้อยก็หาได้น้อยก็เกิดการเอารัดเอาเปรียบข่มเหงซึ่งกันและการเบียดเบียนกันก็เกิดความทุกข์ในสังคมแล้วทีนี้อันนี้จุดนี้แหละเป็นจุดที่ว่าอามิสสุขมีปัญหาร้ายแรงต่อสังคมมนุษย์เพราะสังคมมนุษย์ที่มีความเดือดร้อนปัจจุบันนี้ก็มาจากเรื่องของการเบียดเบียนแย่งชิงสิ่งเสพอามิสบริโภคแล้วปัญหานี้ก็เลยไปถึงสิ่งแวดล้อมธรรมชาติด้วยเมื่อจะเสพบริโภคให้มากความสุขขึ้นต่อสิ่งเสพเขาเรียกว่าเสพมากที่สุดสุขมากที่สุดก็ต้องเอาจากธรรมชาติมากที่สุดทรัพยากรธรรมชาติก็ถูกทำลายดังนั้นปัญหาธรรมชาติแวดล้อมก็เกิดขึ้นมาอีกดังนั้นตกลงว่าความสุขประเภทที่1นี่ถ้ามนุษย์ปฏิบัติไม่ถูกแล้วยุ่งมาก1ชีวิตของตัวเองก็ไม่มีความสุขแท้จริง2เกิดปัญหาในทางสังคมการเบียดเบียนข่มเหงแย่งชิงเอารัดเอาเปรียบกัน3ปัญหาต่อธรรมชาติแวดล้อมเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยเอาละความสุขประเภทที่1นี่คุณจะมีคุณต้องระวังและปฏิบัติให้ถูกต้องและให้มีโทษที่น้อยที่สุดแต่อย่างน้อยเราต้องยอมรับความจริงว่าถึงยังไงมันพ้นความทุกข์จากมันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสังขารมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตกอยู่ใต้กฎธรรมชาติต้องมีการแตกหักสลายแปรปรวนสูญเสียพลัดพรากใช่ไหมฉะนั้นมันขึ้นต่อธรรมชาติขึ้นต่อกฎธรรมชาติไม่ได้ขึ้นต่อใจเรานี่ความสุขประเภทนี้ใช่ไหม1มันอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ในตัวเราต้องหา2มันไม่ใช่เป็นสมบัติของเรามันเป็นของภายนอกมันขึ้นต่อกฎธรรมชาติไม่ได้ขึ้นต่อใจเราเพราะฉะนั้นคุณจะเอาความสุขสมบูรณ์จากความสุขประเภทที่1เป็นไปไม่ได้ขอให้ยอมรับความจริงเมื่อยอมรับความจริงแล้วคุณจะปฏิบัติต่อมันด้วยความรู้เท่าทันแล้วจะอยู่ได้อย่างดีที่สุดทุกน้อยที่สุดแต่ไม่ได้หมดทุกหรอกนะพระพุทธเจ้านี่ให้รู้เท่าทันอย่างนี้นี่ก็เลยบอกว่าอ้าวในแง่ชีวิตของเรานะเรามีความรู้เท่าทันปฏิบัติต่อมันให้ดีนะให้มีทุกน้อยเราได้ความสุขอย่างมากที่สุดจากมันในแง่สังคมพระพุทธเจ้าก็ให้หลักไว้บอกว่าเพื่อให้เราเนี่ยอยู่กันไปได้ทุกๆคนจะพอมีวัตถุบริโภคเสพก็องค์ก็ให้หลักปฏิบัติเช่นศีล5มาบอกเอาละคุณจะหาความสุขจากวัตถุมาเสพคุณจะหาเท่าไรก็หาไปแต่ขออย่างเดียวนะอย่าละเมิดหลักปฏิบัติ5ข้อนี้วางเป็นกรอบไว้ในสังคมคือคุณหาไปก็1อย่าไปเบียดเบียนทำร้ายชีวิตร่างกายผู้อื่นคุณจะทำไปหาไปก็อย่าให้ล่วงละเมิดกรรมสิทธิ์ของผู้อื่นนะคุณหาไปอย่าละเมิดคู่ครองคนอื่นคุณหาไปอย่าไปทำลายหลอกลวงเขานะคุณหาไปก็อย่าไปทำลาย
สติสัมปชัญญะและก่อความรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยแก่ผู้อื่นด้วยการที่มาเสพยาเสพติดศีลห้าก็เลยเป็นหลักในทางสังคมเป็นกรอบสำหรับกันไว้ว่าในการหาวัตถุเสพนั้นขอให้มีขีดขั้นขอบเขตไว้แค่นี้ก็พออยู่กันได้สังคมไม่เดือดร้อนเกินไปนะทุกคนพอจะมีบ้างนะแต่ว่าอย่าไปหวังว่าจะมีความสุขสมบูรณ์นะศีลห้านี้เป็นเกณฑ์เพียงอย่างต่ำเพื่อช่วยสังคมให้อยู่กันได้เท่านั้นเองทั้งหมดทั้ง5ข้อนี้มีความมุ่งหมายทางการรักษาสังคมให้มนุษย์อยู่กันได้แม้แต่ข้อที่5เนี่ยเราอาจจะไปเน้นในแง่ว่าเวลารับประทานเสพสุรายาเมาสิ่งเสพติดแล้วมันทำลายสติสัมปชัญญะแต่ว่าความมุ่งหมายในศีลห้าท่านอยู่ที่ทางสังคมคนที่เสพยาเสพติดเกิดความมึนเมาแล้วเนี่ยเป็นคนที่ผู้อื่นเขาไม่สามารถไว้วางใจได้เนี่ยเป็นผู้ที่ก่อให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยเป็นผู้คุกคามความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยของผู้อื่นใช่ไหมเราเห็นคนเมามาปั๊บนี่ใจไม่ดีแล้วจะเอาท่าไหนใช่ไหมนะรถคันนั้นเมาคนขับเมานี่รถคันอื่นไม่สบายใจใช่ไหมยิ่งรถที่จะสวนด้วยนี่แหมไม่สบายใจเลยหรือว่ารถคันโน้น10 ล้อกินยามาเงี้ยใครสบายใจบ้างใช่ไหมนี่คนที่เสพยาเสพติดเนี่ยเป็นผู้คุกคามต่อความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยของสังคมฉะนั้นจึงเป็นศีลห้าอยู่ในระบบของสังคมนี่เอาละเลยพรก็เป็นอันว่าในแง่สังคมแล้วจะหาความสุขทางวัตถุก็หาไปเถิดแต่ขออย่างเดียวว่าอย่างน้อยให้รักษากรอบขอบเขตไว้5 ข้อนี้แล้วคุณจะอยู่กันได้พอจะหาความสุขจากวัตถุไปได้นี้ต่อมาท่านก็สอนวิธีปฏิบัติอีกเยอะเลยนะให้รู้จักประมาณในการบริโภคนะท่านเรียกว่ารู้จักพอดีในการกินนะเราเรียกว่าโภชนีมตัญญูตานะอันนี้ก็เป็นหลักปฏิบัติเพิ่มขึ้นมาให้มีอินทรีย์สังวรรู้จักควบคุมอินทรีย์รู้จักใช้ตาหูจมูกลิ้นนะไม่ให้ลุ่มหลงมัวเมากับการเสพทางตาหูจมูกลิ้นกายมากเกินไปอะไรต่างๆอันนี้เป็นหลักปฏิบัติเพื่อทำให้เราเนี่ยพร้อมที่จะก้าวไปสู่ความสุขที่สูงขึ้นไปแต่ตอนนี้อาตมาจะไม่ลงรายละเอียดและในข้อปฏิบัติเหล่านี้เอาเป็นเพียงว่าได้แค่นี้ก็ดีถมไปแล้วเราจะหาความสุขกันได้แล้วก็ปฏิบัติต่อความสุขได้ดีขึ้นแต่นี้ว่าเมื่อกี้นี้อาตมาได้พูดไปอันหนึ่งก็คือว่าการที่ว่าเราหาความสุขจากสิ่งเสพไปเนี่ยถ้าจะให้ดีนี่เราต้องรักษาความสามารถที่จะมีความสุขไว้ได้ด้วยนะแล้วชีวิตของเราในความสุขของเราจะไม่ขึ้นต่อสิ่งเสพมากเกินไปจนทุกสูญเสียอิสรภาพคือคนปัจจุบันนี้เราไปคิดในแง่ว่าเราเก่งหาสิ่งเสพแต่เราลืมไปว่าในความเก่งนั้นคือความหมดอิสรภาพนะใช่ไหมเรานึกว่าเราหาอะไรแต่อะไรมาได้มากมายแต่เสร็จแล้วความสุขของเรานี่ไม่อยู่ในตัวเราต้องขึ้นแต่วัตถุไปหมดก็คือเราไม่มีอิสรภาพนั่นเองขาดสิ่งเหล่านั้นแล้วทุรนทุรายกระวนกระวายอยู่ไม่ได้นี้เพื่อจะฝึกไว้นะให้เราเนี่ยรักษาความสามารถที่จะมีความสุขพระพุทธเจ้าก็ให้ไว้อีกนะเอาลองดูวิธีปฏิบัติอันหนึ่งนะที่จะช่วยรักษาความสามารถที่จะมีความสุขไว้และหรือพูดอีกสำนวนหนึ่งว่ารักษาอิสรภาพในทางความสุขไว้เมื่อกี้นี้เรามีศีลห้านี้บอกแล้วว่าเพียงว่าเพื่อให้สังคมมีกรอบต่างคนต่างหาความสุขไปแต่ว่าจะพออยู่กันได้ไม่มาก่อความเดือดร้อนกันแล้วทุกคนก็เลยแย่ไปด้วยกันอันนี้ศีลห้าเป็นเรื่องทางสังคมต่อมาก็จะมาเข้ามาที่ชีวิตบุคคลมากขึ้นว่าจะมาเสริมศักยภาพในการมีความสุขหรือรักษาความสามารถที่จะมีความสุขและอิสรภาพในทางความสุขไว้พระพุทธเจ้าก็เพิ่มศีล5 บวก 3 เป็น 8นะศีล 8นี้คือหลักปฏิบัติเพื่อจะรักษาความสามารถในการมีความสุขและการที่ไม่ต้องสูญเสียอิสรภาพไปเป็นยังไงศีล 5นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมอย่างที่ว่าแล้วแต่ศีล 8เพิ่มเข้ามาอีก3ข้อเป็นเรื่องส่วนบุคคลหมดได้ดูนะศีลข้อที่6ว่าเว้นจากการรับประทานอาหารในเวลาวิกาลเป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเว้นจาก
การฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีดูการละเล่นทัดทรงแต่งตัวประดับอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องส่วนตัวเว้นจากที่นอนสูงใหญ่หรูหราฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องส่วนตัวแม้แต่ข้อ3เปลี่ยนจากกาเมมาเป็นอภรรมจริยาก็เรื่องส่วนตัวศีล8ที่เพิ่มเข้ามาเป็นส่วนตัวเพื่ออะไรอันนี้แหละที่ว่าเพื่อจะได้รักษาอิสรภาพที่จะมีความสุขไว้เราเคยมีความสุขจากการเสพวัตถุที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นต้องกินต้องอะไรอยากกินเมื่อไรอร่อยลิ้นเมื่อไรก็กินเมื่อนั้นนะความสุขไปมามันขึ้นต่อสิ่งเหล่านั้นไปหมดนี่พระพุทธเจ้าก็บอกคุณอย่าเผลอสตินะฝึกไว้บ้างเอาละ 7-8 วันทีนึง8 วันเอาทีนึงนะเพื่อรักษาอิสรภาพนี้ไว้ก็คือถือศีล8ท่านเรียกว่าอุโบสถไม่เอามาก8 วันเท่านั้นน่ะเดือนหนึ่งก็แค่4 ครั้งถ้าใครมีศรัทธามากขึ้นท่านบอกว่าเอาวันโกนด้วยก็แปลว่าเดือนละ8 ครั้งเดือนละ8 ครั้งนี่เตือนสติแล้วลองด้วยนะเป็นการพิสูจน์ฝึกตัวเองว่าเราจะอยู่ด้วยวัตถุเสพที่เท่าที่จำเป็นพอให้มีคุณภาพชีวิตโดยไม่เป็นการบำรุงบำเรอตัวเองเนี่ยได้ไหมนะเพราะฉะนั้นอย่างที่ว่าพอถึง8 วันทีหนึ่งลองดูซิวันนี้นะไม่ต้องบำเรอลิ้นไม่ต้องตามใจลิ้นกินแค่เท่าที่จำเป็นว่าแค่เที่ยงพอไหมพอให้ชีวิตอยู่มีสุขภาพดีได้แล้วตกลงเอาแค่นั้นแล้วต่อไปไม่ตามใจลิ้นแหละเอาเวลาไปใช้ประโยชน์อื่นทำอื่นเราจะอยู่ดีมีสุขได้ไหมโดยไม่ต้องบำเรอลิ้นไม่ต้องตามใจลิ้นอยู่ดีได้ไหมมีความสุขได้ไหมโดยไม่ต้องไปเที่ยวตามดูสิ่งบันเทิงโดยไม่ต้องนอนบนฟูกฟู8 วันทีนอนบนเสื่อบนกระดานทีเนี่ยโดยการนอนบนเสื่อบนกระดานนี้เราจะพอมีความสุขอยู่ดีได้ไหมโดยไม่ต้องพึ่งไอ้เจ้าที่นอนฟูกกันนั้นนะความสุขของเราต้องขึ้นต่อที่นอนฟูกไปหมดหรือเราเกิดมาเราไม่ได้มีมันนี่เราลองอยู่ง่ายๆสิไม่ต้องมีที่นอนฟูกนอนพื้นนอนกระดานเราจะมีความสุขได้ไหมพระพุทธเจ้าบอก8 วันเอาทีนึงนี่ถ้าเราทำได้อย่างนี้เราก็จะรักษาอิสรภาพไว้ได้คือความสุขของเราเนี่ยจะไม่ต้องขึ้นต่อวัตถุสิ่งเสพมากเกินไปเราจะอยู่ดีได้ด้วยวัตถุแม้เพียงน้อยเท่าที่จำเป็นต่อชีวิตจริงๆตอนนี้เราจะสามารถที่จะพูดกับตัวเองได้ดีขึ้นวัตถุสิ่งเสพเหล่านั้นมีก็ดีไม่มีก็ได้บางคนพูดไม่ได้นะต้องมีจึงอยู่ได้ไม่มีแล้วตายใช่ไหมคือถ้าไม่มีแล้วทุรนทุรายเลยนะบางคนเป็นอย่างนั้นนะนี่แสดงว่าถ้าคนไหนเป็นอย่างนั้นนะคนนั้นแสดงว่าหมดอิสรภาพแล้วเขาได้สูญเสียอิสรภาพในการที่จะมีความสุขด้วยตนเองความสุขของเขาได้ขึ้นต่อวัตถุโดยสมบูรณ์สิ้นเชิงแล้วใช่ไหมบอกว่าต้องมีอันนั้นก็ต้องมีอันนี้ก็ต้องมีถ้าไม่มีแล้วฉันตายฉันทุรนทุรายอยู่ไม่ได้ถ้าคนอย่างนี้ลำบากต่อไปเนี่ยเพราะว่าชีวิตคนนี้ต้องอยู่ด้วยตนเองในหลายสถานการณ์เช่นยามเจ็บไข้ได้ป่วยเสพสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ยามแก่เฒ่าชราร่างกายอินทรีย์แข็งแรงไม่พอเสพสุขจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แล้วทำไงก็ทุรนทุรายสิเพราะว่าอิสรภาพไม่มีใช่ไหมความสุขไปขึ้นต่อสิ่งเหล่านั้นหมดแล้วนั้นต้องเตรียมฝึกไว้ในชีวิตประจำวันต้องให้สามารถพูดกับตัวเองได้อย่างที่ว่าบอกว่ามีก็ดีไม่มีก็ได้ญาติมิตรทุกท่านลองพูดกับตัวเองพูดได้ไหมถ้าพูดได้แสดงว่ายังมีอิสรภาพนี้อยู่มีก็ดีไม่มีก็ได้นี้ถ้าฝึกตัวเองไปมาบางทีบางครั้งเราจะพูดไปขั้นหนึ่งบอกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ดีว่างั้นนะหมายความว่าบางอย่างนี่มันเกะกะรกรุงรังแม่เราไม่มีเราก็สบายดีเป็นอิสระนะเพราะคนพออยู่ได้ดีขึ้นมีชีวิตที่เป็นความสุขเป็นอิสรภาพแล้วมีความรู้สึกเป็นอิสระคล่องตัวจะไปไหนมาไหนเมื่อไรมันก็ปลอดโปร่งใช่ไหมคนที่ติดในวัตถุความสุขขึ้นต่อวัตถุหมดอิสรภาพนี้มันไปไหนลำบากไม่มีอิสรภาพไม่คล่องตัวเพราะนั้นพระพุทธเจ้าให้ศีล8มาสำหรับอย่างน้อยมาฝึกตัวเราไว้รักษาอิสรภาพไว้อย่าให้สูญเสียมันไปได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะ
เอาแล้วนะเลยพอนี่แหละนี่พระพุทธเจ้าให้วิธีปฏิบัติว่าพระองค์ฝึกคนละเยอะเลยหลายวิธีแต่เรื่องการมาสุขเห็นจะพอสักทีนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะหมดนะยังไม่ไปไหนเพิ่งได้ขั้นที่หนึ่งเป็นอันว่าเรื่องความสุขประเภทที่หนึ่งคือความสุขอาศัยวัตถุเสพหรืออามิสสุขหรือการมาสุขเนี่ยเมื่อเรายังอยู่กับมันเราต้องปฏิบัติให้ดีรู้เท่าทันปฏิบัติต่อมันให้ได้ประโยชน์จากมันมากที่สุดให้ได้โทษน้อยที่สุดนะทั้งชีวิตตัวทั้งสังคมและสิ่งแวดล้อมถ้าเราปฏิบัติดีแล้วเราจะพัฒนาไปสู่ความสุขที่สูงขึ้นไปทีนี้ต่อมาเราก็เดินหน้าไปหาความสุขที่สูงขึ้นไปคนเรามีทางที่จะหาความสุขได้เยอะแยะไปเนี่ยแล้วคนเราพัฒนาได้เนี่ยเมื่อพัฒนาได้สิ่งทั้งหลายที่เกี่ยวกับคนนี้พัฒนาได้หมดความสุขก็เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของมนุษย์เพราะฉะนั้นก็พัฒนาได้ด้วยนี่ลองดูความสุขประเภทที่สูงขึ้นไปมีอะไรบ้างเป็นอันว่าเรื่องความสุขประเภทที่หนึ่งคือความสุขอาศัยวัตถุเสพหรืออามิสสุขหรือการมาสุขเนี่ยเมื่อเรายังอยู่กับมันเราต้องปฏิบัติให้ดีรู้เท่าทันปฏิบัติต่อมันให้ได้ประโยชน์จากมันมากที่สุดให้ได้โทษน้อยที่สุดนะทั้งชีวิตตัวทั้งสังคมและสิ่งแวดล้อมถ้าเราปฏิบัติดีแล้วเราจะพัฒนาไปสู่ความสุขที่สูงขึ้นไปทีนี้ต่อมาเราก็เดินหน้าไปหาความสุขที่สูงขึ้นไปคนเรามีทางที่จะหาความสุขได้เยอะแยะไปเนี่ยแล้วคนเราพัฒนาได้เนี่ยเมื่อพัฒนาได้สิ่งทั้งหลายที่เกี่ยวกับคนนี้พัฒนาได้หมดความสุขก็เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของมนุษย์เพราะฉะนั้นก็พัฒนาได้ด้วยนี่ลองดูความสุขประเภทที่สูงขึ้นไปมีอะไรบ้างขอต่อไปเลยก็คือว่าลึกเข้าไปในทางจิตใจมันก็มีทุนที่จะมาสร้างความสุขให้มากขึ้นแต่ก่อนนี้ความสุขของเราอยู่กับวัตถุภายนอกสิ่งเสพเราก็ต้องหามาเสพการหามาเสพคือต้องเอาก็ต้องได้มาเพราะฉะนั้นมนุษย์จะนึกถึงการได้ตลอดเวลาเลยนะคนเราอยู่ในโลกเนี่ยเราเกี่ยวข้องกับวัตถุมากเราจะนึกจะได้จะเอาจะได้จะเอาบางคนนี่หายใจออกมามีแต่เรื่องได้เรื่องเอาเท่านั้นนะทำไงจะได้มาทำไงจะเอามาได้นะเพราะว่าการได้คือความสุขการได้คือเป็นทางสำคัญเป็นแหล่งเดียวของความสุขของเราเพราะฉะนั้นเราต้องได้นี่คนในโลกจำนวนมากก็อยู่ภายใต้วิถีชีวิตและความคิดอย่างนี้คือการได้การเอาการเสพวัตถุทีนี้พระพุทธเจ้าก็เริ่มเตือนเลยว่าคุณอยู่ในโลกคุณสัมพันธ์กับวัตถุนะคุณจะเอาแต่ได้อย่างเดียวไม่พอเพราะถ้าเอาแต่ได้อย่างเดียวนี่มันเกิดปัญหาทั้งแก่ชีวิตคุณและแก่สังคมและสิ่งแวดล้อมแน่นอนอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นี้พูดไปแล้วนี่ทำไงในการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับวัตถุชีวิตจะต้องมีดุลยภาพโดยหลักธรรมชาติแล้วต้องมีดุลยภาพสิ่งทั้งหลายนี่เอาจากสิ่งอื่นต้องให้กับสิ่งอื่นด้วยอย่างต้นไม้ใช่ไหมมันเอาอาหารเอาอากาศเอาน้ำจากสิ่งแวดล้อมมันก็ให้ด้วยใช่ไหมมันให้อะไรต่างๆให้ร่มเงาให้ความร่มเย็นต้นไม้มันก็ให้กันและกันเองต้นไม้เล็กให้กับต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ให้กับต้นไม้เล็กอะไรต่างๆมันก็ทำให้อยู่ได้นี่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันมนุษย์เรานี่เราจะเอาอย่างเดียวไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเพื่อให้มีดุลยภาพท่านก็เลยสอนหลักปฏิบัติขั้นที่หนึ่งมาหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนข้อที่หนึ่งเริ่มแรกคืออะไรคือทานใช่ไหม
เพราะนั้นหลักธรรมในพุทธศาสนาข้อแรกพระพุทธเจ้าตรัสไปตามธรรมชาติมนุษย์ที่ว่าเราเกี่ยวข้องกับวัตถุจะได้จะเอาพระองค์ก็เลยบอกให้บ้างนะนั้นก็เลยมีคู่กับการได้การเอาก็มีการให้ด้วยบอกว่าคุณให้มีการให้ด้วยนะท่านก็เน้นเรื่องทานใช่ไหมทานศีลภาวนาทานก็เป็นข้อที่หนึ่งแม้แต่พระเจ้าแผ่นดินก็มีทศพิธราชธรรมข้อที่หนึ่งก็ทานใช่ไหมทานศีลทานเป็นข้อที่หนึ่งแม้แต่จะบำเพ็ญบารมีเป็นพระพุทธเจ้าก็ให้ทานเป็นข้อที่หนึ่งทานเป็นหลักปฏิบัติขั้นแรกสุดต้องมีการให้ด้วยเอาละให้คุณมีการให้คู่กับการเอาให้คู่กันได้แล้วชีวิตจะสมดุลสังคมก็จะมีดุลยภาพแต่ว่าการที่คุณให้เนี่ยนะมันเป็นวิธีพัฒนาตัวคุณด้วยนำไปสู่ความสุขที่ประณีตขึ้นไปทีนี้มาดูว่าจะสุขอย่างไรถ้าให้เป็นแล้วจะได้ความสุขประเภทที่สองแล้วเป็นเรื่องธรรมชาติต้องการด้วยถ้าเราปฏิบัติผิดแล้วเราวุ่นวายเองฉะนั้นเราปฏิบัติถูกแล้วเราได้ผลดีแม้แต่ความสุขลองดูว่าการให้นี่จะเกี่ยวข้องกับความสุขอย่างไรก็ขอให้ดูง่ายๆกลับไปย้อนพูดถึงการเอาก่อนการได้นะเวลาเราจะเอาเราจะได้เนี่ยเรามองไปที่วัตถุใช่ไหมเราจะเอาวัตถุเราจะเอาสิ่งเสพเรามองไปที่สิ่งที่เราจะเอาพอเรามองไปที่วัตถุที่เราจะเอาเนี่ยนะโดยสัญชาตญาณความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นมันจะมีความรู้สึกต่อเพื่อนมนุษย์ขึ้นมาทันทีเลยเพราะเพื่อนมนุษย์เป็นสิ่งแวดล้อมของเราพอเราคิดถึงวัตถุว่าเราจะเอาอันนี้ปั๊บความรู้สึกต่อเพื่อนมนุษย์เกิดขึ้นมาว่าอย่างไรเพื่อนมนุษย์เขาก็จะเอาเหมือนกันนี่ใช่ไหมเราก็จะเอาให้มากที่สุดเขาก็จะเอาให้มากที่สุดพอเราจะเอาสิ่งนี้เขาก็จะเอาเหมือนกันเราก็ระแวงใช่ไหมคนที่คิดจะเอาคิดจะได้เนี่ยจะมองเพื่อนมนุษย์ด้วยความรู้สึกระแวงต่อจากระแวงคือมองเป็นคู่แข่งนะว่าเขาก็จะเอาเหมือนกันการมองเป็นคู่แข่งก็คือการมองเป็นปฏิปักษ์ใช่ไหมนะเป็นปฏิปักษ์ฉะนั้นมีความรู้สึกไม่ดีต่อเพื่อนมนุษย์คนที่มีจิตใจมุ่งแต่ได้แต่เอาเนี่ยจะสร้างโลกให้เป็นโลกของความเป็นศัตรูการเบียดเบียนแน่นอนเพราะจิตใจไม่ดีต่อกันไม่สามารถสร้างความเป็นมิตรไมตรีได้เพราะเรามุ่งแต่จะเอานี่มันก็ต้องแข่งกันเอานั้นโดยความรู้สึกพื้นฐานก็เกิดความระแวงความรู้สึกเป็นคู่แข่งเป็นปฏิปักษ์แล้วพอต่อไปหาเก่งเขานะหาเก่งเขามองเพื่อนมนุษย์เป็นเหยื่อนะคือมองเพื่อนมนุษย์นี่มองในแง่ว่าเนี่ยเราจะเอาจากคนนี้ได้อย่างไรใช่ไหมจะล้วงกระเป๋าได้อย่างไรจะเอาผลประโยชน์ได้อย่างไรมองเพื่อนมนุษย์เป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์ไปหมดเลยเราจะเห็นได้ชัดในสังคมที่ได้ไปสู่กระแสของระบบการแข่งขันแย่งชิงผลประโยชน์มนุษย์จะเริ่มมีความรู้สึกมีจิตใจที่มองกันเป็นเหยื่อเชื่อไหมเพราะนั้นในสังคมปัจจุบันนี้อันตรายมากสภาพจิตของมนุษย์เริ่มมองเพื่อนมนุษย์เป็นเหยื่อมากขึ้นแล้วนี่ก็คือวิถีกระแสซึ่งมีผลมากทั้งจิตใจและสังคมนี้ตัวเองก็มองเพื่อนมนุษย์ศัตรูก็หวาดระแวงความรู้สึกได้เสพวัตถุเป็นความสุขแต่ความรู้สึกระแวงเพื่อนมนุษย์ไม่เป็นความสุขเลยนะเป็นคู่แข่งเป็นปฏิปักษ์อยู่กันด้วยความรู้สึกไม่เป็นสบายใจเลยทีนี้พระพุทธเจ้าก็สอนหลักของการให้มาคู่บอกเอาแล้วนะคุณจะมีดุลยภาพเราต้องมีการให้ด้วยไม่ใช่เอาแต่ได้อย่างเดียวพอมีการให้เราก็มองเพื่อนเราก็มองใหม่นะตอนที่จะเอาเรามองไปที่วัตถุเรามองเพื่อนมนุษย์เป็นคู่แข่งตอนนี้เรามองว่าจะให้พอตั้งความคิดว่าจะให้เราก็มองไปที่คนใช่ไหมเพราะเราให้กับคนนี่พอเราตั้งใจว่าจะให้เรามองไปที่คนพอมองไปที่คนนี่เราสนใจมองหน้ามองตาสังเกตความรู้สึกของเขาเราเริ่มเข้าใจเพื่อนมนุษย์นะเราเห็นความต้องการของเขาเรามองเห็นสุขเห็นทุกข์ของเขาพอเราเห็นความต้องการเขาเห็นสุขเห็นทุกข์ของเขานี่เราเริ่มเห็นใจเพื่อนมนุษย์ความเข้าใจเกิดขึ้นความเห็นใจเกิดขึ้นพอความเห็นใจเกิดขึ้นคุณธรรมเกิดขึ้นเลยความเมตตารักใคร่ความสงสารเกิดขึ้นพอเราเกิดความสงสารเห็นใจเพื่อนมนุษย์แล้วความต้องการชนิดใหม่เกิดมาเองโดยธรรมชาติแต่ก่อนนี้เรามีความต้องการต่อวัตถุจะได้จะเอา
ตอนนี้พอเราตั้งใจจะให้เรามองไปที่คนแล้วเกิดความเข้าใจเห็นใจเกิดความต้องการใหม่คือต้องการช่วยเหลือต้องการให้เขาหายทุกข์ต้องการให้เขาเป็นสุขความต้องการให้มนุษย์เป็นสุขเราเรียกว่าเมตตาเกิดแล้วถ้าเมื่อไรเราเกิดความต้องการให้เพื่อนมนุษย์เป็นสุขเมื่อนั้นเมตตาเกิดและจากการที่ตั้งใจให้ก็นำมาซึ่งคุณธรรมโดยธรรมชาติคือเมตตามาแล้วความต้องการนั้นต้องสนองเมื่อต้องการให้เขาเป็นสุขก็ต้องการทำให้เขาเป็นสุขการทำให้เขามีความสุขเป็นการสนองความต้องการของเราเองใช่ไหมเราก็หาทางทีนี้เราต้องการขึ้นมาแล้วนี่คนเรามันอยู่ด้วยความปรารถนาพอเราต้องการให้เขาเป็นสุขเราก็หาทางทำให้เขาเป็นสุขเขาขาดแคลนไม่มีอะไรเราก็เอาวัตถุให้เขาใช่ไหมพอให้การให้นั้นเป็นการทำให้เขามีความสุขการทำให้เขามีความสุขก็สนองความต้องการของเราพอได้สนองความต้องการของเราเราก็เป็นสุขใช่ไหมการให้กลายเป็นความสุขแน่แต่ก่อนนี้ต้องได้จึงจะสุขถ้าให้คือเสียเป็นทุกข์ตอนนี้การให้กลายเป็นความสุขไปแล้วเป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนอย่างพ่อแม่นี่แหละพ่อแม่นี่เป็นตัวอย่างเพราะพ่อแม่นี่รักลูกต้องการให้ลูกเป็นสุขพอมีความต้องการให้ลูกเป็นสุขความต้องการนั้นต้องได้รับการสนองก็หาทางทำให้ลูกเป็นสุขก็ให้แก่ลูกพอให้แก่ลูกตัวเองก็เป็นสุขใช่ไหมเพราะฉะนั้นพ่อแม่ให้กับลูกก็เป็นสุขเพราะมีไอ้ตัวความต้องการที่เรียกว่าความรักอันนี้เองนี้ถ้าเราสร้างความรู้สึกนี้ได้ต่อเพื่อนมนุษย์มันก็ได้ความสุขจากการให้ขึ้นมาฉะนั้นมนุษย์ก็เลยมีช่องทางได้ความสุขอย่างที่สองคือความสุขจากการให้แต่ก่อนนี้มีความสุขจากการได้การเอาอย่างเดียวตอนนี้มีความสุขจากการให้ด้วยความสุขจากการได้การเอานั้นมีความสุขอยู่เฉพาะเวลาเสพได้นิดเดียวนอกนั้นอยู่ด้วยความหวั่นหวาดระแวงความทุรนทุรายการที่ต้องหวังรอความสุขแต่ทีนี้พอสุขจากการให้เนี่ยเป็นความสุขประเภทที่อิ่มเอิบกว้างขวางประณีตยาวนานพอให้ไปแล้วนี่มันไม่สุขเฉพาะเวลานั้นนะอย่างพ่อแม่ให้กับลูกเนี่ยเห็นลูกมีความสุขเนี่ยพ่อแม่สุขสบายไปทั้งวันเลยใช่ไหมดังนั้นความสุขจากการให้นี่ประณีตลึกซึ้งยาวนานอิ่มเอิบกว้างขวางเบิกบานใจโล่งใจโปร่งใจไม่คับแคบนั้นคนมีความสุขได้จากการให้เพราะนั้นท่านจึงให้ฝึกในวิถีของพุทธศาสนิกชนนั้นทานจะมาเป็นอันดับหนึ่งจนกระทั่งเป็นวิถีชีวิตของเราเลยว่าวันหนึ่งนั่นเราจะไปเอาแต่ได้อย่างเดียวนะต้องมีการให้ด้วยแล้วเราฝึกใจถูกทางเราให้โดยไม่ได้หวังผลประโยชน์ตอบแทนไอ้การที่จะมีเมตตาธรรมมันก็เกิดขึ้นมาเองเราก็มีความสุขจากการให้กลายเป็นความสุขเพราะว่ามีเมตตาความรักนี่เองเพราะนั้นตกลงว่ามนุษย์เกิดความรักเกิดคุณธรรมขึ้นในใจแล้วก็สามารถพลิกผันเปลี่ยนการให้ที่เคยเป็นทุกข์ที่เป็นการสูญเสียให้กลายเป็นความสุขไปได้คุณธรรมอื่นก็เหมือนกันอย่างศรัทธาเรามีความเชื่อในอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเชื่อในหลักพระศาสนาเชื่อในพระรัตนตรัยเชื่อในพุทธศาสนาว่าพระธรรมคำสอนเป็นสิ่งที่ดีถ้าพระศาสนาเจริญงอกงามไปมนุษย์จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเราปรารถนาในสิ่งดีงามเราก็เลยอยากจะบำรุงพระศาสนาเราให้แก่พระศาสนาเราให้แล้วก็มีความสุขใช่ไหมฉะนั้นด้วยการที่สร้างภายในให้มีคุณธรรมขึ้นมาก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมที่เคยเป็นทุกข์ให้กลายเป็นความสุขได้และเกิดช่องทางใหม่ในการมีความสุขเพราะฉะนั้นตกลงว่านี้เป็นตัวอย่างของการพัฒนาความสุขเป็นวิธีที่สองแล้วนะเลยมาคือว่าความสุขจากการให้เนี่ยมาแล้วนะพอมีความสุขจากการให้คราวนี้มันกลายไปว่าผลดีไม่ใช่เกิดกับชีวิตของตัวเองเท่านั้นตัวเองก็มีความสุขเพิ่มขึ้นทีนี้ผลดีเกิดกับสังคมและกลายไปว่าการเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันการให้ก็ความสุขของเราก็กลายเป็นผลดีกับสังคมไปด้วยตอนนี้มนุษย์สุขด้วยกันแล้วแต่ก่อนนี้สุขแบบแย่งกันความสุขจากการได้การเอานั้นเป็นความสุขแบบแย่งกันแย่งชิงฝ่ายหนึ่งสุขอีกฝ่ายหนึ่งทุกข์ถ้าฉันได้คุณเสียหรือคุณอดถ้าเขาได้เราก็อดเราก็เสียใช่ไหมเพราะนั้นเขาสุขเราทุกข์เราสุขเขาทุกข์ก็เป็นฝ่ายเดียวแล้วเบียดเบียนในทางสังคมทีนี้พอมีความสุขจากการให้เท่านั้นแหละมันเปลี่ยนสุขด้วยกันเลย
แล้วแถมความสุขของเราเนี่ยขึ้นต่อความสุขของเขาต้องทำให้เขาสุขเราจึงจะสุขใช่ไหมอันนี้สุขด้วยกันก็เป็นความสุขแบบประสานกลมกลืนไม่แย่งชิงแล้วทำให้สังคมอยู่ร่มเย็นแล้วทีนี้มันมาช่วยสังคมสองอย่างคือหนึ่งตัวเองก็ให้แล้วมีความสุขก็ให้เดือดได้สองตัวเองได้รักษาอิสรภาพในการมีความสุขไว้อิสรภาพที่ว่าเมื่อกี้ไงบอกว่าให้ความสุขไม่ขึ้นต่อวัตถุเกินไปใช่ไหมเราฝึกกระทั่งว่ารักษาศีลอุโบสถกระทั่งว่ามีก็ดีไม่มีก็ได้ตอนนี้เรามีความสุขได้ง่ายเนี่ยเราเก่งในการหาวัตถุสิ่งเสพมากมายหามาเยอะแยะต่อมาวัตถุเหล่านั้นเกินจำเป็นที่จะทำให้เรามีความสุขเพราะเราเป็นคนสุขง่ายนี่ใช่ไหมวัตถุเหล่านั้นหามาเยอะแยะเก่งในการหามันเกินจำเป็นจะทำให้ตัวมีความสุขมันก็เลยพร้อมที่จะเอาไปให้กับคนอื่นแล้วยังแถมมาพัฒนาความสุขจากการให้ด้วยมันก็เลยสบายมีความสุขจากการให้เลยพร้อมที่จะให้สังคมก็ยิ่งมีความสุขสบายประสานกลมกลืนกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันไปได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นความสุขของคนเดียวก็กลายเป็นความสุขของสังคมไปด้วยการพัฒนามนุษย์ที่ถูกต้องเนี่ยเพียงแค่สองขั้นเนี่ยก็เห็นได้ชัดแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่เกื้อกูลกันนะการพัฒนามนุษย์ไม่ใช่ว่าทำให้คนหนึ่งสุขแล้วสังคมจะต้องทุกข์นะโดยมากเราเป็นนึกว่าถ้าทำให้คนหนึ่งสุขแล้วคนอื่นหรือสังคมจะต้องทุกข์เดือดร้อนมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกถ้าพัฒนาเป็นพัฒนาถูกแล้วมันยิ่งสุขด้วยกันความสุขยิ่งมีมากขึ้นในเมื่อคนยิ่งกลายเป็นมาเกื้อกูลกันสังคมก็ยิ่งดีบุคคลก็ยิ่งดีสังคมก็ยิ่งดียิ่งขึ้นเนี่ยอันนี้ก็สองแล้วนะเลยพอทีนี้ต่อไปประเภทที่สามต่อไปความสุขประเภทที่สามอะไรอันนี้ไม่ใช่เรื่องยากธรรมดาในพุทธศาสนาสอนเรื่องธรรมชาติทุกอย่างที่พระพุทธศาสนาสอนนี่เป็นเรื่องธรรมชาติหมดเอามาจากความจริงในชีวิตของคนทีนี้ธรรมชาติของคนเป็นอย่างไรความสุขประเภทที่สามนั้นคือความสุขที่เกิดจากการดำเนินชีวิตถูกต้องตามความจริงของธรรมชาติไม่แปลกแยกจากธรรมชาติการแปลกแยกจากธรรมชาตินั้นมีลักษณะอย่างหนึ่งคือการหลงสมมติคำคนไทยเก่าๆเราพูดว่าหลงสมมติหลงสมมติเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดกันนิดหนึ่งดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของธรรมชาติและความสุขจะมีมาแต่เราไม่มีเวลาพูดมากอาตมาก็จะพูดให้เห็นว่าชีวิตที่สอดคล้องกับความเป็นจริงของธรรมชาติยกตัวอย่างมาสัก 2-3 ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือว่าเราทำอะไรสิ่งนั้นมันก็เป็นเหตุให้เกิดผลใช่ไหมมันเป็นธรรมดาธรรมชาติทำอะไรก็เป็นเหตุให้เกิดผลแล้วเมื่อทำอะไรที่เป็นเหตุให้เกิดผลถ้าให้ถูกต้องสอดคล้องกับความจริงของธรรมชาติก็ต้องการผลที่เกิดจากการกระทำนั้นจริงๆใช่ไหมเป็นยังไงล่ะเราทำอะไรเราต้องการผลที่เป็นไปจริงตามธรรมชาติจากเหตุนั้นยกตัวอย่างมนุษย์ทำงานในสังคมปัจจุบันเวลานี้ต้องการผลที่ตรงตามการกระทำที่เป็นเหตุจริงหรือเปล่านะถ้าหากว่าคนทำสวนด้วยใจปรารถนาความเจริญงอกงามของต้นไม้ให้สวนเจริญงอกงามนะถ้าว่าคนกวาดถนนด้วยความต้องการผลที่แท้จริงของตัวงานที่เป็นเหตุคือต้องการความสะอาดของถนนนะถ้าว่าครูสอนนักเรียนด้วยความรักนักเรียนและความรักนักเรียนนี่ไม่ใช่หมายว่ารักเฉพาะนะสอนนักเรียนด้วยความรักอยากจะให้ชีวิตนักเรียนเป็นชีวิตที่ดีงามมีความสุขนะสอนให้เด็กเป็นคนดีมีความสุขนะสอนด้วยใจรักนั้นต้องการผลการสอนเป็นเหตุเด็กดีเป็นผลชีวิตเขามีความสุขเป็นผลแพทย์รักษาคนไข้คือทำการรักษาที่เป็นเหตุด้วยใจมุ่งหมายผลที่ตรงตามเหตุคือต้องการให้คนไข้หายโรคอยากให้คนไข้มีสุขภาพดีถ้าอย่างนี้นะนี่เรียกว่าดำเนินชีวิตสอดคล้องกับความเป็นจริงของธรรมชาตินะคนทำสวนนั้นจะทำด้วยใจสบายมีความสุขคนกวาดถนนจะมีความสุขในการกวาดถนนกวาดแกลกหนึ่งสะอาดเพิ่มขึ้นได้เสวยผลของความสะอาดได้เสวยผลของการกระทำงานของตนเองทันทีนะแต่ว่าถ้าเราทำไม่ตรงตามความเป็นจริงของธรรมชาติคืออย่างไร
คนทำสวนไม่ได้ต้องการความเจริญงอกงามของต้นไม้ไม่ต้องการเรื่องสวนหรอกต้องการเพียงเงินเดือนใช่ไหมการทำสวนเป็นเหตุนะในความหมายของเขานี่คืออะไรการทำสวนเป็นเหตุการได้เงินเดือน 5,000 บาทเป็นผลนะหรือคนกวาดถนนการกวาดถนนเป็นเหตุการได้เงิน 3,000 บาทเป็นผลนะครูสอนนักเรียนก็การสอนเป็นเหตุได้เงินเดือน 10,000 บาทเป็นผลทั้งหมดกันนะหรือเป็นแพทย์ก็การรักษาคนไข้เป็นเหตุการได้ค่าตอบแทนเท่านั้นเท่านี้เป็นผลนะถ้าใจของเราเนี่ยอยู่กับผลแบบที่ว่าได้ค่าตอบแทนอันนี้ท่านเรียกว่าหลงสมมติเลยหลงสมมติยังไงไม่ได้มีความจริงในธรรมชาติอยู่ในอันนี้เลยใช่ไหมการทำสวนเป็นเหตุได้เงิน 5,000 บาทเป็นผลนี่เป็นกฎแต่ไม่ใช่กฎธรรมชาติเป็นกฎมนุษย์ กฎมนุษย์นั้นอยู่ด้วยสมมติท่านจึงเรียกว่ากฎสมมติทำไมจึงเรียกว่ากฎสมมติสมมติว่าแปลว่าการยอมรับร่วมกันหรือข้อตกลงร่วมกันสมมติมติแปลว่าการยอมรับสั่งร่วมกันสมมติการยอมรับร่วมกันกฎของมนุษย์นั้นตั้งอยู่ได้ด้วยการยอมรับร่วมกันหรือสมมติถ้าสมมติหรือการยอมรับไม่มีกฎนั้นไม่เป็นกฎเชื่อไหมคุณทำสวน1 เดือนคุณได้เงินเดือน 5,000 บาทการทำสวนเป็นเหตุการได้เงินเดือน 5,000 บาทเป็นผลจริงนี่การได้เงินเดือน 5,000 บาทเป็นผลของการทำสวน1 เดือนจริงๆเป็นกฎนะแต่จริงแท้ไหมมีในธรรมชาติหรือเปล่าไม่มีเพราะนั้นเรียกว่ากฎโดยสมมติหมายความว่ามันเป็นจริงด้วยการยอมรับร่วมกันนะถ้ายอมรับเป็นจริงนะยอมรับก็ทำสวน1 เดือนเป็นเหตุก็ได้เงินเดือน 5,000 บาทเป็นผลก็ยอมรับร่วมกันนะฝ่ายทำก็กับฝ่ายให้เงินก็ตกลงกันแล้วก็ยอมรับในอันนี้การสมมติก็คือการยอมรับร่วมกันแต่ถ้าสมมติคือการยอมรับร่วมกันหายไปปั๊บกฎนี้ละลายทันทีใช่ไหมการยอมรับที่เรียกว่าสมมติไม่มีปั๊บนี่ทำสวนเป็นเหตุเงินเดือน 5,000 ไม่มาใช่ไหมอีกฝ่ายไม่ยอมรับเนี่ยอาจจะได้เงินเดือน 5,000 บาทโดยไม่ต้องทำสวนก็ได้ใช่ไหมเพราะนั้นกฎนี้จริงแต่ท่านเรียกว่าจริงโดยสมมติคือการยอมรับร่วมกันเพราะนั้นกฎมนุษย์ทั้งหลายเป็นกฎสมมติหมดตรงข้ามกับกฎธรรมชาติคือเป็นจริงตามเหตุผลในกระบวนการของเหตุปัจจัยแท้ๆฉะนั้นเหตุผลที่แท้จริงที่เป็นกฎธรรมชาติในการทำสวนคืออะไรการทำสวนเป็นเหตุความเจริญงอกงามของต้นไม้เป็นผลใช่ไหมแล้วที่เราตั้งกฎสมมตินี่ผลที่แท้ที่เราต้องการคืออะไรบนฐานของกฎสมมตินั้นต้องมีความจริงของธรรมชาติซ้อนอยู่ถ้าไม่มีความจริงในธรรมชาติเราไม่รู้จะวางกฎหรือทำไมให้คนมาทำสวนเพื่ออะไรเพื่อได้เงินเดือนหรือเรื่องอะไรใช่ไหมสิ่งที่ต้องการแท้คืออะไรคือต้องการความเจริญงอกงามของต้นไม้ใช่ไหมอันนั้นเป็นกฎธรรมชาติแล้วมีเหตุมีผลในตัวแล้วใครปฏิเสธไม่ได้อันนั้นเบื้องหลังกฎสมมติของมนุษย์ว่าการทำสวนเป็นเหตุการได้เงินเดือน 5,000 บาทเป็นผลนั้นมีความจริงในกฎธรรมชาติซ้อนอยู่คือการทำสวนเป็นเหตุความเจริญงอกงามของต้นไม้เป็นผลแล้วอันนั้นแหละเป็นตัวจริงที่ต้องการเป็นความจริงที่รองรับกฎสมมติของมนุษย์ซึ่งถ้าไม่มีความจริงอันนั้นอยู่กฎสมมติของมนุษย์ไม่มีความหมายจริงไหมทีนี้ถ้ามนุษย์วางกฎสมมติด้วยความรู้เท่าทันว่าที่เรามาตกลงกันทำสวน1 เดือนได้เงินเดือน 5,000 บาทเนี่ยนะเป็นข้อตกลงตามสมมติเราเพื่อให้ชีวิตมนุษย์อยู่กันได้แต่สิ่งที่เราต้องการที่แท้นั้นก็คือการต้องการให้สวนต้นไม้เจริญงอกงามเพราะนั้นเราจะต้องการตัวนี้ด้วยเพราะนั้นถ้าเราจะทำสวนเราต้องมีความต้องการให้ต้นไม้เจริญงอกงามถ้าเราต้องการผลที่ตรงเหตุปั๊บนี่คือเราไม่แปลกแยกจากธรรมชาติถ้าเราต้องการเพียงทำสวนแล้วได้เงินเดือน 5,000 บาทไม่เคยนึกถึงเรื่องต้นไม้เจริญงอกงามแสดงว่าเราหลงสมมติแล้วเราติดอยู่แค่สมมติเท่านั้นเรามองไม่ถึงความจริงของธรรมชาติ
แปลกแยกจากโลกของธรรมชาติมนุษย์แปลกแยกจากธรรมชาติเมื่อไรเกิดความวิปริตแปรปรวนขึ้นทั้งในจิตใจชีวิตและสังคมทันทีเลยลองนึกดูแค่นี้ก็วิปริตแล้วใช่ไหมพอมนุษย์เข้าไปถึงความจริงของกฎธรรมชาติที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยชีวิตวิปริตแหละสังคมวิปริตแหละถ้าคนทำสวนยังต้องการผลที่ตรงตามเหตุคือต้องการความเจริญงอกงามของต้นไม้เขาก็จะทำสวนด้วยความเต็มใจยินดีและไม่ต้องมีคนคุมเลยใช่ไหมเขาอยากทำเขาจะพยายามหาทางให้ต้นไม้เจริญงอกงามแล้วเขาทำด้วยความสุขด้วยนะเพราะว่าความเจริญงอกงามของต้นไม้เป็นสิ่งที่เขาต้องการพอเขาทำไปเขาเห็นต้นไม้เจริญเขาก็มีความสุขเขาก็ดำเนินชีวิตถูกต้องตามความเป็นจริงของธรรมชาตินี่คือการทำเหตุที่ตรงกับความประสงค์ผลใช่ไหมเพราะนั้นคนเราเนี่ยอันนี้ปัจจุบันนี้มีปัญหามากคือหลงสมมติแปลกแยกจากธรรมชาติมีชีวิตที่นึกไม่ถึงตัวความจริงที่แท้ที่อยู่เบื้องหลังเลยถ้าครูสอนนักเรียนได้ใจรักนักเรียนอยากให้นักเรียนเป็นคนดีมีความสุขมีชีวิตที่ดีงามการสอนนั้นจะได้ผลดีมากและครูก็จะมีความสุขในการสอนแต่ถ้าครูหวังแต่เงินเดือนอย่างเดียวครูก็แปลกแยกจากความจริงของกฎธรรมชาติมาอยู่กับสมมติหลงสมมติเมื่อนั้นการทำงานสังคมเลยแต่ไรแปรปรวนวิปริตหมดนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจึงท่านบอกว่าให้รู้ทันสมมติรู้ทันสมมติก็เรารู้ความประสงค์ว่าอ๋อไอ้กฎสมมติที่เราวางกันขึ้นมาเนี่ยที่จริงมันมีความจริงในธรรมชาติเป็นฐานอยู่อันนั้นสิเป็นสิ่งที่เราต้องการอันนี้วางขึ้นมาเพื่อให้สังคมมนุษย์ดำรงอยู่ได้เป็นกฎเกณฑ์ในสังคมรู้เท่าทันพอรู้เท่าทันโยงความจริงในระดับสมมติก็โยงความจริงของธรรมชาติเข้าถึงกันได้ก็เป็นว่าเรียบร้อยชีวิตก็อยู่ดีสังคมก็เรียบร้อยด้วยใช่ไหมได้ทั้งชีวิตได้ทั้งสังคมดีหมดในนี่ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะนี่ก็เป็นอันว่าอันนี้อาตมาเพียงยกตัวอย่างก็ขอยกตัวอย่างอันหนึ่งคือเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์นี่มนุษย์นี่นะถ้าเราบำรุงปลนเปลือเนี่ยให้ความบำรุงปลนเปลือเท่าไหร่มันจะกลายเป็นสภาพปกติของชีวิตเขาแล้วมันจะกลายเป็นสิ่งชินชาแล้วเขาจะไม่รู้สึกถึงความสุขชัดเจนคือในความสัมพันธ์กับวัตถุเนี่ยมันมีความจำเป็นอยู่ระดับหนึ่งใช่ไหมทางพระท่านเรียกว่าปัจจัยสี่แล้วแต่ละคนเนี่ยปัจจัยสี่ความจำเป็นไม่เท่ากันแล้วแต่พัฒนาการของจิตใจด้วยแต่เอาเป็นว่ามันมีความจำเป็นระดับหนึ่งที่พ้นระดับนั้นแล้วเนี่ยนะต้องระวังมันจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าสัมพัทธ์คือยังไงคือมีความพรั่งพร้อมมีเท่าไหร่เนี่ยชีวิตมันจะชินมันถือเป็นระดับปกติหมดนี่ถ้าเราไม่พัฒนาคนนี่มันจะเกิดผลอะไรขึ้นมาจากสภาพธรรมชาติอันนี้คือมนุษย์ในยุคที่มีสิ่งบำรุงบำเรอปรนเปรอพรั่งพร้อมเนี่ยไอ้สิ่งปรนเปรอพรั่งพร้อมนั้นเป็นปกติของเขาในขณะนั้นแล้วเขาจะไม่รู้สึกเป็นสุขอะไรพิเศษนะเพราะนั้นมันจะมีอันหนึ่งขึ้นมาคือเรื่องของหลักการพัฒนาคนนะหลักการพัฒนามนุษย์ซึ่งหมายถึงพัฒนาความสุขด้วยจะมีสรุปเป็นหลักได้ว่าคนที่ได้พัฒนาให้มีจิตใจเนี่ยนะเห็นแก่ความสะดวกสบายเห็นแก่ความง่ายเนี่ยนะแล้วมีสิ่งปรนเปรอมากต่อไปจะมีสภาพชีวิตปรากฏออกมาเป็นคนที่สุขได้ยากและทุกข์ได้ง่ายนะคนที่พรั่งพร้อมได้รับการบำรุงบำเรอตามใจมากเนี่ยโดยธรรมชาติจะกลายเป็นคนที่สุขได้ยากและทุกข์ได้ง่ายส่วนคนที่ผ่านชีวิตที่มีความทุกข์ยากลำบากมากเนี่ยนะจะมีลักษณะตรงข้ามคือเป็นคนที่สุขได้ง่ายและทุกข์ได้ยากทำไมเป็นอย่างนั้นก็นี่แหละเรื่องสัมพัทธ์ที่ว่าชีวิตคนประสบสภาพแวดล้อมอย่างไรก็เป็นปกติของเขาอย่างนั้นใช่ไหมอันนี้ก็ขึ้นต่อการพัฒนาทางจิตใจที่จะมารับแหละอันนี้เด็กที่ได้รับการบำรุงบำเรอปรนเปรอมากมีอะไรก็พรั่งพร้อมพ่อแม่ตามใจทุกอย่างจะเป็นเด็กที่ทุกข์ได้ง่ายทุกข์ได้ง่ายยังไงล่ะขาดนิดขาดหน่อยสิ่งที่มีพรั่งพร้อมขาดนิดขาดหน่อยทุกข์ทันทีอยากได้อะไรไม่ได้ตามใจนิดเดียวทุกข์ทันที
นั้นแกก็อยากจะได้ฝึกไว้แต่ความเคยชินอยากได้โน่นได้นี่ไม่ได้ตามใจไม่ได้ไม่ทันทุกไปหมดแล้วไม่เคยทนต่อความลำบากใช่ไหมเจออะไรจะต้องทำนิดทุกหันไปทางไหนจะต้องทำทุกหมดเลยทุกทางนั้นเลยทีนี้เอาละหนึ่งแล้วทุกได้ง่ายสองสุขได้ยากสุขได้ยากคือยังไงล่ะมันพรั่งพร้อมไปหมดแล้วตามใจอยู่เสมอทีนี้ไอ้ส่วนที่มีพรั่งพร้อมมันกลายเป็นสภาพปกติใช่ไหมชินชาจะให้สุขมันต้องเติมทีนี้เติมยังไงมันพรั่งพร้อมจะเติมยากอันนั้นมันเลยสุขได้ยากนี่นะทีนี้เราไปดูคนอีกประเภทหนึ่งคือคนที่ทนสู้ชินกับความยากลำบากเอาแล้วนะพวกนี้พอทนสู้ชินกับความยากลำบากพวกนี้ความยากลำบากเข้ามาความยากลำบากลดลงไปนิดหนึ่งผ่านพ้นความยากลำบากไปนิดหนึ่งมีสิ่งมาช่วยให้มีความสุขนิดหนึ่งสุขทันทีเลยสุขง่ายมากพวกนี้นะทุกข์ได้ยากสิ่งที่ลำบากยากเย็นอยู่ชินชาแล้วจะเพิ่มเข้ามานั่นเรื่องเล็กใช่ไหมไอ้ที่ตัวสู้อยู่นี่มันเยอะแยะกว่าตั้งเยอะแล้วจะไปกลัวอะไรแค่นั้นทีนี้หันไปเจออะไรที่ต้องทำมันก็สู้อยู่แล้วมันก็ทำมันก็ไม่ถือเป็นเรื่องสำคัญอะไรที่จะมาเป็นทุกข์ใช่ไหมเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นโดยสภาพธรรมชาติเนี่ยเด็กที่ได้รับการบำรุงบำเรอพรั่งพร้อมและตามใจมากระวังให้ดีจะเป็นคนอ่อนแอใจเสาะเปราะบางนะทุกข์ได้ง่ายและสุขได้ยากส่วนคนที่ผ่านชีวิตที่ทุกข์ยากลำบากนั้นเขาสุขง่ายและทุกข์ได้ยากอันนี้เราจะเห็นได้ทั้งชีวิตคนและสังคมอาตมายกตัวอย่างบ่อยๆสังคมที่คนมีความทุกข์ยากลำบากเนี่ยคนเขาไม่ฆ่าตัวตายแต่สังคมที่มีความพรั่งพร้อมสะดวกสบายจะมีคนฆ่าตัวตายมากยกตัวอย่างบ่อยก็คืออเมริกากับเม็กซิโกอเมริกานี่เป็นสังคมที่มั่งคั่งพรั่งพร้อมใช่ไหมเลยบอลเดี๋ยวนี้เขาบอกเป็นสังคมบริโภคมีอะไรทุกอย่างกดปุ่มเอาใช้แต่กล้ามนิ้วไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อนะฮะกล้ามเนื้อไม่ต้องใช้ถึงกับกล้ามนิ้วกดปั๊บบางทีไม่ต้องกดเดินไปถึงประตูมันก็เปิดเลยใช่ไหมนี่ก็สุขสบายเดี๋ยวนี้จะไปใช้น้ำก็เอามือไปรองปั๊บน้ำก็ไหลพอชักมือออกน้ำก็หยุดไม่ต้องใช้กล้ามนิ้วด้วยนี่สังคมอเมริกาที่พรั่งพร้อมเนี่ยเป็นยังไงเวลานี้สถิติฆ่าตัวตายแสดงออกมาแสนละ 12.5 คนนี้ไปสังคมเม็กซิโกนั้นยากจนมากอยู่ติดกันเลยนะกับประเทศอเมริกาใช่ไหมชายแดนติดกันเม็กซิโกนั้นคนยากจนพยายามหลบหนีเข้าไปหางานทำในอเมริกาประเทศที่ยากจนสถิติคนฆ่าตัวตายแสนละ 1.7 น้อยกว่าอเมริกา 7.4 เท่าอเมริกาฆ่าตัวตายมากกว่าเม็กซิโก 7.4 เท่านี่คือประเทศที่มั่งคั่งพรั่งพร้อมบอกแล้วว่าคนมันใจเสาะเปราะบางอเมริกาสมัยก่อนเป็นประเทศอุตสาหกรรมสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยความลำเค็ญด้วยความขยันอดทนยุคนั้นไม่ฆ่าตัวตายแต่ว่ามามีปัญหาตอนที่เริ่มเป็นระบบอุตสาหกรรมแล้วชีวิตคนวุ่นวายกับการงานคนหนุ่มคนสาวคนอยู่ในวัยทำงานยุ่งกับการงานจนกระทั่งว่าตัวใครตัวมันไม่มีเวลาเอาใจใส่คนแก่ในสังคมอเมริกันก็ถูกทอดทิ้งในระยะนั้นคนแก่ฆ่าตัวตายมากนี่สังคมอเมริกาค่อยๆมาเป็นขั้นๆนะแต่ก่อนก็เป็นสังคมทั่วไปเหมือนกับคนที่ยากจนลำบากก็ไม่ฆ่าตัวตายน้อยต่อมาคนแก่ถูกทอดทิ้งก็คนแก่ฆ่าตัวตายมากพอมาถึงปัจจุบันนี้เป็นสังคมที่มั่งคั่งพรั่งพร้อมปรากฏว่าคนหนุ่มสาวฆ่าตัวตายมากคนวัยรุ่นฆ่าตัวตายมากพอญี่ปุ่นพัฒนามายังอเมริกาก็ญี่ปุ่นก็สถิติฆ่าตัวตายก็สูงขึ้นเวลานี้เมืองไทยก็เริ่มฆ่าตัวตายมากขึ้นอันนี้เราไปนึกดูว่าคนที่ทุกข์ยากลำบากเนี่ยไม่ฆ่าตัวตายก็ยกตัวอย่างบ่อยๆอันก็คือว่าอย่างคนจีนสมัยก่อนเข้ามาจากเมืองจีนเนี่ยปู่ย่าตายายเนี่ยนะเป็นคนที่อะไรมาเสี่ยงโชคอดมื้อกินมื้อเสื้อผืนหมอนใบสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยเขาเหนื่อยยากลำบากจะแย่อยู่นะเขาฆ่าตัวตายที่ไหนใช่ไหมแล้วเขาสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นเจ้าสัวเป็นเศรษฐีได้พ
พอรุ่นลูกเศรษฐีลูกเจ้าสัวเริ่มฆ่าตัวตายใช่ไหมชีวิตสะดวกสบายใจเสาะเปราะบางเพราะฉะนั้นต้องระวังมากพัฒนาคนเนี่ยถ้าไม่ระวังให้ดีแล้วมันเป็นสัมพัทธ์อย่างที่ว่าสภาพที่เป็นอยู่พรั่งพร้อมแค่ไหนก็เป็นปกติของคนในเวลานั้นทีนี้ถ้าเราฝึกคนให้ดีนะเรารู้หลักการนี้เราก็พัฒนาคนให้เข้มแข็งขอใช้คำว่าให้เป็นคนสู้สิ่งยากพอพัฒนาให้เป็นคนสู้สิ่งยากขึ้นมาปั๊บนี่มันจะเป็นคนที่มาเสวยความสุขจากการพัฒนาวัตถุได้เต็มที่เลยเพราะว่าวัตถุพรั่งพร้อมพัฒนาไปเถิดคุณแต่ใจคุณไม่พัฒนาใจคุณจะลบศูนย์ตามลบหนึ่งตามการพัฒนาวัตถุพัฒนาวัตถุคือไปพรั่งพร้อมบวกหนึ่งจิตคนนี่ลบหนึ่งเราไปศูนย์เท่าเดิมเป็นปกติเป็นธรรมดานี่เพราะฉะนั้นเรารู้หลักนี้เราต้องพัฒนาคนให้บวกหนึ่งด้วยนะพัฒนาวัตถุไปให้พรั่งพร้อมบวกหนึ่งเราก็พัฒนาจิตใจคนให้บวกหนึ่งคือสู้เข้มแข็งยิ่งขึ้นพอคนสู้สิ่งยากเข้มแข็งขึ้นเขาเสวยความสุขจากวัตถุที่เราสร้างขึ้นได้เต็มที่เลยนะจึงจะมีความสุขอย่างแท้จริงจากสิ่งที่ได้สร้างสรรค์ความเจริญจากวัตถุขึ้นมานี่เราก็มีหลักในการพัฒนาคนให้สู้สิ่งยากคนสู้สิ่งยากก็สร้างจิตสำนึกในการฝึกตัวขึ้นมานะพอสร้างจิตสำนึกในการฝึกตัวก็ถือว่ามนุษย์นี้เป็นสัตว์ที่ต้องฝึกมันเป็นธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่ต้องฝึกก็ขอพูดสั้นๆที่จริงเรื่องนี้พูดบ่อยคือหลักพุทธศาสนาบอกว่ามนุษย์นั้นเป็นสัตว์ที่ต้องฝึกและการดำรงอยู่ชีวิตที่ดีงามของมนุษย์นั้นมาจากการฝึกเท่านั้นไม่เหมือนสัตว์ทั้งหลายอื่นสัตว์ทั้งหลายอื่นนั้นเป็นสัตว์ที่ไม่ขึ้นต่อการฝึกแต่ขึ้นต่อสัญชาตญาณชีวิตอยู่ด้วยสัญชาตญาณเกิดมาปั๊บออกจากท้องแม่ก็เดินได้หากินได้ว่ายน้ำได้ช่วยตัวเองได้นะแต่มนุษย์นั้นเกิดมาเป็นยังไงเกิดมาช่วยตัวเองไม่ได้เลยใช่ไหมอย่าว่าแต่วันเดือนหนึ่งเลยปีหนึ่งยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยทิ้งก็ตายเพราะนั้นกว่าจะช่วยตัวเองได้อาตมาเคยถามที่ประชุมมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกขอถามว่าคนเราเนี่ยกว่าจะช่วยตัวเองได้นี่กี่ปีเกิดมากี่ปีท่านหนึ่งตอบว่า30 ปีถึงไม่เลยพรในที่ประชุมนี้จะเอาสักเท่าไหร่กี่ปีจะช่วยตัวเองได้อยู่รอด7 ขวบไหวเลยว่าทิ้งได้ไหมไม่ได้นะยังไม่ไหวนะมนุษย์นี่ยากทีนี้มนุษย์นี่นะเป็นอันว่าโดยสัญชาตญาณช่วยตัวเองไม่ได้แล้วทำไงในระหว่างที่โตมากว่าจะช่วยตัวเองได้5 ปี10 ปีอะไรเนี่ยทุกอย่างต้องเรียนรู้ต้องฝึกหมดเลยนะใช่ไหมเรียนรู้พ่อแม่สอนให้กินก็ต้องสอนขับถ่ายก็ต้องฝึกนอนยังต้องฝึกเลยนั่งก็ต้องฝึกเดินก็ต้องฝึกพูดก็ต้องฝึกเรื่องที่มนุษย์มีชีวิตอยู่ต้องอาศัยการฝึกหมดเลยเพราะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ต้องฝึกนะแต่ทีนี้ไอ้ข้อที่ต้องฝึกเนี่ยเป็นข้อด้อยของมนุษย์แต่กลับเป็นข้อดีของมนุษย์เพราะอะไรเพราะว่าสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ด้วยสัญชาตญาณได้ช่วยตัวเองได้ทันทีนั่นนะเกิดมาด้วยสัญชาตญาณอย่างไรตายไปด้วยสัญชาตญาณอย่างนั้นอยู่แค่นั้นนะตั้งแต่เกิดจนตายก็สัญชาตญาณมาไงก็ตายไปอย่างนั้นแต่มนุษย์มันไม่อย่างนั้นนี่พอเริ่มฝึกแล้วคราวนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยฝึกไปท่านก็เลยให้ตัวอย่างไว้คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นยอดของบุคคลที่ได้ฝึกแล้วใช่ไหมนะฝึกแล้วดีแล้วเป็นกระทั่งพระพุทธเจ้าก็ได้ก็เลยวางเป็นแบบไว้ให้เป็นตัวอย่างสำหรับระลึกว่าเราต้องฝึกตัวนะเราจะมีชีวิตที่ดีประเสริฐได้พระพุทธเจ้าก็เลยต้องคอยกระตุ้นเร้าใจพวกเราอยู่เสมอบอกว่าในหมู่มนุษย์นั้นผู้ที่ประเสริฐคือผู้ที่ฝึกแล้วนะหรือในหมู่เทวดาและทวยเทพนะผู้ที่ฝึกแล้วนี่ประเสริฐสุดนะแล้วก็มนุษย์นั้นฝึกแล้วแม้แต่เทวดาและพระพรหมก็น้อมนมัสการมนุษย์ไม่ต้องไปมัวกราบไหว้อ้อนวอนเทวดาหรอกถ้าฝึกตัวพัฒนาตัวแล้วเทวดาพระพรหมก็ยังมาไหว้มนุษย์เลยใช่ไหมนี่ท่านให้คอยมีกำลังใจนี้อยู่เรื่อยเพราะถือการฝึกเป็นเรื่องสำคัญนั้นชีวิตมนุษย์นี่ดีงามอยู่ด้วยการฝึกทั้งสิ้นที่เราอยู่มาได้เนี่ยอยู่ด้วยการฝึกมนุษย์นั้นตรงข้ามกับสัตว์ทั้งหลายอื่นสัตว์ทั้งหลายอื่นบอกว่า
เกิดมาด้วยสัญชาตญาณอย่างไรก็ตายไปด้วยสัญชาตญาณอย่างนั้นแต่คติของมนุษย์นั้นบอกว่าฝึกอย่างไรได้อย่างนั้นใช่ไหมนะเพราะนั้นมนุษย์นี่ฝึกอย่างไรได้อย่างนั้นฝึกเข้าไปเถิดทีนี้มนุษย์นั้นทั้งที่ชีวิตต้องฝึกเนี่ยแต่ว่าไม่เอามาใช้ประโยชน์ฝึกเท่าที่จำเป็นพออยู่ได้แล้วหยุดฝึกแล้วฝึกโดยไม่ได้ตั้งใจฝึกเพราะความจำเป็นอย่างที่ว่าฝึกกินฝึกนอนฝึกเดินฝึกพูดฝึกอะไรต่างๆเนี่ยฝึกพอให้พูดได้แทนที่จะฝึกต่อไปพูดยังไงให้มันดีให้มันได้ผลยิ่งกว่านี้ใช่ไหมฝึกได้มีศักยภาพต้องฝึกต่อเยอะเรื่องพูดก็ยังไม่จบแต่พอพูดได้หยุดฝึกแหละนะฝึกเท่าที่จำเป็นฝึกแบบเอาความเคยชินเขาว่าอันนั้นจะเรียกว่าไม่ฝึกก็ได้แต่ว่ามันเป็นฝึกแบบจำเป็นตามไม่รู้ตัวท่านเรียกว่าเอาความเคยชินเขาว่านะตามพ่อตามแม่ตามผู้อื่นเห็นตัวอย่างอย่างไรก็ทำไปเพราะนั้นมนุษย์เนี่ยแปลว่าชีวิตโดยสภาพธรรมชาติอยู่ด้วยการฝึกนะแต่ว่ามนุษย์เนี่ยไม่ใช้ประโยชน์จากหลักการนี้กลับฝึกเท่าที่จำเป็นพออยู่ได้แล้วเลิกฝึกนี่มนุษย์ที่รู้หลักการนี้รู้ธรรมชาติของตัวเองดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของธรรมชาติว่าเรานี่เป็นสัตว์ที่ประเสริฐด้วยการฝึกเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกต่อไปชีวิตเราจะยิ่งดีงามก็ฝึกต่อทีนี้ฝึกยังมีหลักการเลยเอาแล้วชีวิตเราจะดีต้องฝึกทีนี้พอฝึกแล้วคราวนี้ละเอาแล้วได้ผลเลยเริ่มเลยนะแม้แต่ความสุขได้ผลทันทีเอาธรรมชาตินี้มาใช้ยังไงล่ะพอเราสร้างจิตสำนึกในการฝึกว่าเราเป็นมนุษย์ที่ต้องฝึกแล้วยิ่งฝึกยิ่งดีใช่ไหมเรามองสถานการณ์ทุกอย่างเป็นสถานการณ์สำหรับการเรียนรู้และฝึกตนหมดเลยมนุษย์เราพัฒนาได้จากการเผชิญปัญหาเช่นอย่างนี้เป็นต้นเจอปัญหาปั๊บอย่าไปย่อท้อสิคิดหาทางที่จะแก้ปัญหาทำไงจะขบปัญหาให้สำเร็จได้ทีนี้ก็พูดถึงว่ามนุษย์มีชีวิตที่อยู่ได้ดีด้วยการฝึกยิ่งฝึกก็ยิ่งมีชีวิตที่ดีงามขึ้นไปเราก็ตระหนักในความจริงอันนี้ใช่ไหมเราก็สร้างสิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกในการฝึกตนขึ้นมาเลยมองสถานการณ์อะไรเจออะไรมองเป็นเรื่องฝึกตัวหมดเลยเพราะนั้นเราเจอปัญหาเราจะนึกว่าปัญหาคือเครื่องฝึกตัวเราใช่ไหมนั้นคนที่เจอปัญหาแล้วไม่ย่อท้อไม่ถอยเราก็พัฒนาตัวขึ้นมาจากการพยายามแก้ไขปัญหาเนี่ยเราก็หาทางคิดเราก็พยายามสืบสาวหาเหตุปัจจัยคิดช่องทางค้นคว้าอะไรต่ออะไรมาแก้ปัญหาจากการคิดค้นพยายามแก้ปัญหาเราก็พัฒนาตัวเองเราก็เก่งขึ้นมนุษย์ทุกคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมาจากการที่พยายามเผชิญปัญหาเผชิญอุปสรรคแล้วแก้ไขพยายามพัฒนาตัวจากสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะประสบความสำเร็จนี้คนที่เคยพัฒนาตัวอย่างนี้ต่อมามันเคยชินมันเกิดจิตสำนึกในการศึกษาและพัฒนาตนชอบฝึกตนพอเจอสิ่งที่ยากแล้วชอบเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่ยากนี่ทำให้ตัวได้ฝึกมากของอะไรถ้ามันง่ายเราก็ไม่ได้ฝึกตัวจริงไหมมันง่ายมันก็ทำไปได้แล้วคนที่เป็นนักฝึกตัวไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ง่ายตรงข้ามกับคนที่ไม่มีจิตสำนึกในการฝึกตนให้เจอง่ายๆแล้วชอบถ้าเจออะไรยากแล้วก็ท้อเลยถอยไม่สู้นี่พอเรามีจิตสำนึกในการฝึกตนเราชอบสิ่งยากพอเจอสิ่งยากเราเอาเจอสิ่งยากแล้วกลับชอบใจมีความสุขนี่ได้แล้วจิตใจสบายมีความสุขพอเจอทีนี้ก็ตั้งใจทำสิเพราะเต็มใจนะเต็มใจก็ตั้งใจทำตั้งใจทำมันก็ยิ่งได้ผลใหญ่เลยนั้นเขาก็พัฒนาตัวเองนี่คนที่ไม่มีจิตสำนึกในการฝึกเป็นยังไงมันไม่อยากจะทำอะไรไม่อยากจะสู้อะไรพอเจอปัญหาปั๊บมันถอยทันทีพอถอยสุขภาพจิตเสียแล้วเพราะว่ามันเกิดความทุกข์ใจไม่สบายคุณมัวเศร้าหมองทีนี้เกิดต้องทำแล้วจำใจแล้วทีนี้จำใจทำก็ทุกข์อีกใช่ไหมฝืนใจจำใจทำแล้วก็ไม่ตั้งใจทำไม่ตั้งใจทำไม่ได้ผลอีกด้วยก็เลยใจตัวเองก็ไม่สบายงานนั้นก็ไม่ได้ผลดีตรงข้ามกับคนที่มีจิตสำนึกในการฝึกตนเนี่ยทั้งใจก็เป็นสุขทั้งงานก็ได้ผลด้วยพัฒนาตัวยิ่งขึ้นไปนี้พอเราพัฒนาคนอย่างนี้ดีขึ้นมามีจิตสำนึกในการฝึกตนเป็นคนเข้มแข็งคราวนี้เป็นคนที่สู้สิ่งยากพอเป็นคนสู้สิ่งยากแล้วเจออะไรมันก็มีความสุขไปได้หมดแหละ
ก็แม้แต่สิ่งยากมันยังสุขได้เลยความสิ่งง่ายมันจะไม่สุขได้ยังไงใช่ไหมมันเป็นธรรมดาอันนั้นเขาเลยไม่กลัวทุกข์เลยภูมิต้านทานความทุกข์ขึ้นมาเต็มที่เลยศักยภาพในในการที่จะมีความสุขก็ขึ้นมาเต็มที่ด้วยใช่ไหมได้สองเลยหนึ่งภูมิต้านทานความทุกข์สองศักยภาพที่จะมีความสุขเพราะฉะนั้นคนที่มีจิตสำนึกในการฝึกตนสู้สิ่งยากก็มีความสุขได้ง่ายและทุกข์ได้ยากและอยู่ในสังคมประเภทอย่างนี้มีวัตถุพรั่งพร้อมสบายเลยขึ้นแต่วัตถุน้อยตัวเองมีอิสรภาพถ้ามีวัตถุมายิ่งสบายมีความสุขเต็มเปี่ยมตรงข้ามกับคนที่ไม่มีจิตสำนึกในการฝึกตนเห็นแก่ง่ายเห็นแก่ความสะดวกสบายอ่อนแอใจเสาะเปราะบางไอ้สิ่งที่บำรุงบำเรอพร้อมก็เป็นแค่ปกติได้เพิ่มมาหน่อยก็สุขนิดเดียวขาดไปนิดไม่ได้อย่างใจนิดทุกข์แล้วหันไปเจออะไรต้องทำทุกข์ทั้งนั้นเพราะนั้นคนประเภทนี้ทุกข์เต็มที่ไปหมดเลยเพราะนั้นแล้วทำไมจะไม่ฆ่าตัวตายเลยใช่ไหมเพราะนั้นพอขาดแคลนอะไรนิดก็ใจหดหู่ท้อถอยฆ่าตัวตายเพราะนั้นนี่มันเป็นธรรมชาติของสังคมธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์ถ้าไม่พัฒนาตัวให้ดีเราก็เสียหลักแล้วเป็นไปตามเหตุปัจจัยก็กลายเป็นคนอ่อนแอตามใช่ไหมยิ่งวัตถุพรั่งพร้อมคนก็ยิ่งอ่อนแอลงเพราะนั้นในสภาพอย่างนี้เราต้องรู้เท่าทันวัตถุพรั่งพร้อมขึ้นปั๊บเราพัฒนาคนให้แข็งยิ่งขึ้นพอพัฒนาคนยิ่งแข็งคนที่แข็งนั้นก็มาเสวยสุขจากวัตถุพรั่งพร้อมได้เต็มที่อย่างนี้เขาเรียกว่าพัฒนาสวนทางกันพัฒนาวัตถุให้พรั่งพร้อมแต่พัฒนาคนให้แข็งยิ่งขึ้นให้สู้สิ่งยากยิ่งขึ้นแล้วคนนั้นแหละที่จะเสวยความสุขจากความเจริญนี้ได้จริงๆถ้ามิฉะนั้นแล้วจะพัฒนาไปเสียเปล่าใช่ไหมพัฒนาวัตถุไปพรั่งพร้อมเสียเปล่าไอ้เจ้าเด็กเกิดมาสภาพอย่างนี้มันเป็นปกติของเขาแล้วเขาไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยเหมือนกับเราสมัยก่อนเรามีเกิดมายังไงแล้วก็อยู่อย่างนั้นก็เป็นปกติของเราเด็กสมัยนี้พรั่งพร้อมก็เป็นปกติของเขาไม่ได้เป็นสุขพิเศษเลยเพราะนั้นก็เลยน่ากลัวนั้นนี่แหละเอามาดูตัวอย่างที่ว่าเนี่ยสังคมที่ว่ามั่งคั่งพรั่งพร้อมแล้วทำไมเด็กหนุ่มสาวฆ่าตัวตายมากเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยฉะนั้นตกลงว่านี่คือธรรมชาติมนุษย์เอามาใช้เป็นประโยชน์ซะฝึกฝนสร้างจิตสำนึกในการฝึกฝนพัฒนาตัวแล้วเด็กสู้สิ่งยากเข้มแข็งไม่ใจเสาะเปราะบางเป็นผู้สามารถเสวยความสุขมีภูมิคุ้มกันทุกข์อย่างสูงแล้วก็มีศักยภาพในการที่จะมีความสุขอย่างสูงเช่นเดียวกันเพราะนั้นเขาจะมีความสุขได้มากก็ทุกคนแหละแต่ละคนก็เหมือนกันแหละใครที่พัฒนาได้อย่างนี้ก็เป็นคนที่มีโอกาสที่จะมีความสุขนี่อาตมาพูดมา2อย่างเป็นตัวอย่างของการที่ว่าการพัฒนาความสุขด้วยการที่ว่าดำเนินชีวิตให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงของธรรมชาติใช่ไหมเอาธรรมชาติมาใช้ให้เป็นประโยชน์ถ้ามนุษย์หลงสมมติปั๊บเสียหลักในทันทีแล้วก็ทุกข์จะตามมาและ3แล้วทีนี้ต่อไปสุขประเภทที่4นะสุขประเภทที่4ก็มาจากธรรมชาติมนุษย์อีกธรรมชาติมนุษย์เป็นยังไงก็ต่างจากสัตว์ทั้งหลายเหล่าอื่นสัตว์ทั้งหลายอื่นนั้นประดิษฐ์คิดค้นสร้างสรรค์ไม่เป็นบอกแล้วว่าเกิดมาอย่างไรก็ตายไปอย่างนั้นเนี่ยสัตว์ทั้งหลายมันก็อยู่กับธรรมชาติมันก็ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรผิดปกติแต่มนุษย์นี่พิเศษก็คือว่าประดิษฐ์คิดค้นสร้างอะไรต่ออะไรขึ้นมามีวัตถุมีเครื่องมืออุปกรณ์มีระบบสังคมมีเทคโนโลยีจนกระทั่งเป็นโลกมนุษย์เลยมนุษย์นี่ทำไปทำมาเกิดมีอารยธรรมวัฒนธรรมใช่ไหมอารยธรรมวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ไม่มีในสัตว์ทั้งหลายมีทั้งวัตถุมีทั้งระบบสังคมต่างๆจนกระทั่งเกิดเป็นโลกมนุษย์และโลกมนุษย์นี่ต่างจากโลกของธรรมชาติมนุษย์สร้างโลกมนุษย์ขึ้นมากลายเป็นอีกโลกหนึ่งจนกระทั่งบางทีแปลกแยกจากโลกธรรมชาติอย่างที่ว่าเมื่อกี้กฎมนุษย์ก็มีกฎธรรมชาติก็มีแยกกันไปหมดเลยมนุษย์พวกหนึ่งก็หลงสมมติแปลกแยกจากโลกธรรมชาติมีชีวิตแต่ละวันไม่เคยรู้จักโลกธรรมชาติเลยบางคนนี้อยู่ในกรุงเทพนะออกจากบ้านตื่นเช้าไปทำงานไปโรงเรียนกลับจากโรงเรียนกลับจากที่ทำงานมาเข้าบ้านเห็นแต่แสงสีถนนรถยนต์ไฟฟ้าเห็นแต่ทีวีเห็นแต่อะไรไม่เคยเห็นฟ้าไม่เคยเห็นดวงดาวไม่เคยเห็นดวงจันทร์บางคนเป็นไหมบางทีไม่ได้สนใจเลยคือเขาอยู่แต่ในโลกมนุษย์อย่างเดียว
โลกธรรมชาตินี่หายไปแล้วเขาแปลกแยกจากโลกของธรรมชาติมาอยู่กับโลกของมนุษย์อย่างเดียวนี่ก็คือเรื่องของความวิปริตแต่ว่ามันเป็นความสามารถของมนุษย์ที่เป็นนักประดิษฐ์สร้างสรรค์ปรุงแต่งมนุษย์ก็ใช้ความสามารถนี้มาสร้างทีนี้แนวโน้มส่วนมากมันสร้างเพื่ออะไรมันสร้างเพื่อจะเอามาเสพเพื่อให้ความสุขของตัวที่ได้จากประเภทที่หนึ่งเนี่ยเกิดมีขึ้นแล้วมันก็เลยไม่พัฒนานี้เอาเป็นว่ามนุษย์มีความสามารถพิเศษจากสัตว์อื่นก็คือมีความสามารถในการประดิษฐ์คิดค้นปรุงแต่งสร้างสรรค์อันนี้สร้างสรรค์มาเป็นวัตถุอะไรต่างๆนั้นก็อย่างหนึ่งก็เกิดจากความคิดใช่ไหมทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างสรรค์ประดิษฐ์ปรุงแต่งในจิตใจของตัวเองก่อนที่จะออกมาเป็นวัตถุมันต้องปรุงแต่งในใจนี้ปรุงแต่งความคิดปรุงแต่งสภาพจิตปรุงแต่งความทุกข์ความสุขของตัวเองนี้ในการปรุงแต่งทุกข์สุขนั้นปรากฏว่ามนุษย์จำนวนมากเนี่ยไม่พัฒนาก็เลยปรุงแต่งแต่ความทุกข์ให้กับตนเองนะขอถามว่ามนุษย์เราใช้ศักยภาพความสามารถในการสร้างสรรค์ปรุงแต่งส่วนมากเนี่ยในการสร้างสุขหรือสร้างทุกข์ให้กับตนมนุษย์ส่วนใหญ่จะเห็นว่าใช้สร้างทุกข์มากกว่าเชื่อไหมคือเราไปหวังสุขจากการเสพวัตถุแต่ในใจตัวเองที่มีความสามารถปรุงแต่งสุขเนี่ยไม่ใช้ในทางปรุงแต่งทุกข์อะไรที่มันจะกระทบกระเทือนใจอะไรที่มันขัดอกขัดใจอะไรต่างๆเหล่านี้เก็บหมดนะเข้ามาทางตาทางหูได้ยินเสียงอะไรแต่อะไรที่มันจะไม่สบายกระทบกระทั่งเก็บแล้วเวลานึกในความทรงจำระลึกไอ้เรื่องไม่ดีลึกเรื่องที่ไม่สบายใจเอามาปรุงแต่งใจให้ขุ่นมัวเศร้าหมองกลุ้มกังวลเครียดนะความกลุ้มความกังวลความเครียดเนี่ยเป็นตัวอย่างของความเศร้าความสามารถปรุงแต่งของมนุษย์ใช่ไหมเพราะว่าสัตว์ทั้งหลายอื่นเนี่ยทำไม่ค่อยได้นะสัตว์อื่นนี่ปรุงแต่งความเครียดปรุงแต่งความกลุ้มกังวลไม่เป็นปรุงแต่งความรู้สึกจนกระทั่งว่าเป็นโรคจิตสัตว์ทั้งหลายอื่นนี่ปรุงแต่งไม่เป็นแต่มนุษย์ได้ปรุงแต่งได้จนกระทั่งเป็นโรคจิตเป็นบ้าไปเลยใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอันว่ามนุษย์นี่มีความสามารถในการปรุงแต่งแต่มักจะใช้ความสามารถนี้ในการปรุงแต่งทุกข์คืออย่างที่ว่าปรุงแต่งความกลุ้มความกังวลความเครียดความไม่สบายใจอะไรต่างๆสารพัดจนกระทั่งเป็นโรคจิตนี้ทำยังไงเราก็รู้ตัวแล้วก็เปลี่ยนซะเราก็ใช้ความสามารถในการปรุงแต่งมาปรุงแต่งสุขซะสินี่แหละพระพุทธศาสนาสอนตรงนี้ว่าท่านมีความสามารถอยู่แล้วในการปรุงแต่งและสร้างสรรค์ประดิษฐ์ก็เอามาใช้ในทางที่ดีสิมาสร้างปรุงแต่งสุขก็เลยให้ปรุงแต่งสุขวิธีปรุงแต่งสุขนั้นก็เช่นวิธีเจริญสมาธิต่างๆอันวิธีสมถะทั้งหมดคือวิธีปรุงแต่งทั้งหมดเลยวิธีสมถะเนี่ยเป็นวิธีปรุงแต่งปรุงแต่งใจของเราให้สงบปรุงแต่งใจของเราให้เบิกบานปรุงแต่งใจของเราให้ผ่องใสปรุงแต่งใจของเราให้มันดีหรือมีสิ่งที่กังวลรบกวนใจก็ทำใจให้มันสงบระงับได้อะไรต่างๆเหล่านี้ก็วิธีนี้เยอะแยะไปหมดในพุทธศาสนาอันนี้อาตมาเป็นเพียงให้หลักการเพราะฉะนั้นแค่ว่าถ้าเราจะคิดอะไรวุ่นวายจิตใจไม่สบายท่านก็บอกหันมากำหนดลมหายใจอย่างนี้เป็นต้นเอาจิตมาอยู่กับลมหายใจสติมาปรุงแต่งจิตซะเกิดสมาธินี่เป็นวิธีปรุงแต่งใจก็ใจอยู่กับลมหายใจให้ใจเข้ารู้ให้ใจออกรู้ใจไม่ไปไหนก็หายพ้นไปจากสิ่งรบกวนใจก็สบายท่านยังมีวิธีครับปรุงแต่งไปพร้อมกันนั้นเวลาหายใจแล้วทำใจไปด้วยอาตมาจะบอกให้สักอย่างวันนี้นะคือเราใช้วิธีหายใจนี่เป็นวิธีปรุงแต่งจิตและทำจิตให้สงบเป็นสมาธิมันก็ดีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าอย่างบางคนก็สอนก็อย่างพระพุทธเจ้าสอนก่อนพระพุทธเจ้าสอนว่าหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้หายใจเข้ายาวก็รู้หายใจเข้ายาวหายใจเข้าสั้นก็รู้หายใจเข้าสั้นหายใจออกยาวหายใจออกสั้นก็รู้ตามนั้นก็รู้ตามที่มันเป็นนี่อย่างหนึ่งนี่อาจารย์รุ่นหลังก็มาเติมว่าเพื่อจะให้ได้ผลยิ่งขึ้นเอาคำมากำกับเวลาหายใจเข้า
ก็นับหนึ่งหายใจออกก็นับหนึ่งหายใจเข้านับสองหายใจออกนับสองมันจะได้กำกับชัดยิ่งขึ้นบางท่านก็มาเติมเอาคำว่าพุทโธเดี๋ยวนี้เอาไปใช้เสียซะแล้วทีนี้ก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจกำกับจิตไปด้วยบางสำนักก็เอาอื่นหายใจเข้าก็ยุบหนอหายใจออกพองหนอคำกำกับเหล่านี้เป็นเทคนิคของพระอาจารย์รุ่นหลังก็เอามาเพื่อจะช่วยกำกับจิตก็ทำให้จิตอยู่ตัวยิ่งขึ้นอันนี้อาจจะใช้วิธีอย่างพระพุทธเจ้าตรัสไว้คือมีเทคนิคเยอะอย่างเวลาเราหายใจเข้าออกเราก็ถือโอกาสปรุงแต่งจิตได้เลยปรุงแต่งซ้อนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะเวลาหายใจเข้าก็ทำจิตให้เบิกบานหายใจออกก็ทำจิตให้เบิกบานอย่างในอานาปานสติที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อภิปโมทยังจิตตังอัสสิสามีติสิกติอภิปโมทยังจิตตังปัสสิสามีติสิกติแปลว่าฝึกใจว่าเราหายใจเข้าก็ทำใจให้ร่าเริงเบิกบานหายใจออกก็ทำใจร่าเริงเบิกบานนี่เราก็มาปรุงแต่งเป็นถ้อยคำโยมเราเอาไปใช้ดูนะอาจจะเป็นประโยชน์เวลาเราว่างๆเราไม่มีอะไรจะทำรถติดหรืออะไรเราก็ลองทำดูแทนที่จะไปนั่งกลุ้มใจขุ่นมัวแล้วก็เอามาหายใจเลยทีนี้หายใจเข้าก็ทำว่าทำจิตให้เบิกบานหายใจเข้านะว่าในใจด้วยนะคือหายใจเข้าพร้อมนั้นก็ว่าคำนี้แล้วก็ทำใจให้เป็นอย่างนั้นใจของเราเนี่ยมันอยู่ที่เราปรุงแต่งทำจิตให้เบิกบานหายใจเข้านะแล้วก็ทีนี้หายใจออกทำใจให้โล่งเบาหายใจออกนะลองดูสิทำให้มันเป็นไปตามคำที่เราพูดเนี่ยสบายใจเลยนะลองดูสิลองได้ไหมทำจิตให้เบิกบานหายใจเข้าเชิญหายใจเข้าทำจิตให้เบิกบานหายใจเข้าทำใจให้โล่งเบาหายใจออกหายใจออกก็ทำใจให้เป็นไปตามคำที่ว่านั้นด้วยนะทำอย่างนี้แหละใจก็สบายนะปรุงแต่งเขาเรียกว่าปรุงแต่งจิตหรือว่าอาจจะใช้คำอื่นก็ได้เช่นบอกหรือตัดคำว่าทำออกก็หรือว่าจิตเบิกบานหายใจเข้าใจโล่งเบาหายใจออกจิตเบิกบานหายใจเข้าจิตโล่งเบาหายใจออกอะไรนี่หรืออาจจะใช้อีกแบบว่าหายใจเข้าสูดเอาความสดชื่นหายใจออกฟอกจิตให้สดใสว่างั้นลองดูก็ได้นะหายใจเข้าสูดเอาความสดชื่นบางทีเราหายใจอยู่ไม่ได้เรื่องเลยหายใจเข้าสูดเอาแต่ความขุ่นหมองใช่ไหมทีนี้เราหายใจเข้าสูดเอาความสดชื่นหายใจออกฟอกจิตให้สดใสก็ทำใจซะให้เป็นไปตามนั้นสบายใจแล้วใจไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องอะไรก็มีความสุขอย่างหนึ่งเหมือนกันอันนี้เป็นเพียงเทคนิคปลีกย่อยเอามาใช้ซะแล้วพระพุทธเจ้าก็เน้นในสภาพจิตของคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะมีอยู่5อย่างที่ควรทำให้ได้เสมอนี้อาตมาก็มาบอกซะด้วยพยายามทำใจให้มีคุณสมบัติ5อย่างเนี่ยเพราะใจของเราเนี่ยเราเคยชินตกร่องเรามักจะปรุงแต่งในทางกังวลไม่สบายใจขุ่นมัวอยู่เลยมันเป็นธรรมดาของเราไปเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ใหม่แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะฝึกให้มันเป็นธรรมดาในทางที่ดีซะจนกระทั่งจิตของเราเนี่ยเป็นนิสัยที่จะเคยสบายมีความร่าเริงเบิกบานมีความสุขท่านก็ให้ไว้5ข้อ1ปราโมทย์แล้วความร่าเริงเบิกบานใจร่าเริงเบิกบานทำใจให้ร่าเริงเบิกบานอยู่เสมอนี่ในคาถาธรรมบทอันหนึ่งบอกว่าปราโมทชะพหุโลภิกขุโสนิพพานเสวสันติเกภิกษุผู้มากได้ปราโมทย์คือความร่าเริงเบิกบานใจชื่อว่าอยู่ในสำนักพระนิพพานว่างั้นเลยนะอยู่ใกล้พระนิพพานแล้วนะคนที่ใจร่าเริงเบิกบานเนี่ยเพราะนั้นทำใจให้ร่าเริงเบิกบานจนเป็นประจำใจเลยนะ1ปราโมทย์2ปีติอิ่มใจความอิ่มใจปราบปลื้มใจทำงานอะไรก็ทำแล้วด้วยความรักงานตั้งใจทำงานงานก้าวไปก็เสวยสุขจากผลงานนั้นมีปีติอิ่มใจที่งานก้าวไปทุกขั้นปีติแล้วปัสสัทธิปัสสัทธิแปลว่าความสงบเย็นผ่อนคลายกายใจไม่เครียดอันนี้แหละไม่เครียดแหละปัสสัทธิขณะนี้ท่านกำลังฟัง
สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดี ผู้เจริญอยู่ในศีลผู้เจริญอยู่ในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้ง3พระกันคุณพ่อคุณแม่ผู้ให้กำเนิดคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้คุณดินคุณน้ำคุณลมคุณไฟคุณงามความดีที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้กระทำปั้มเป่งมาในอดีตและกำลังจะทำอยู่ในเวลานี้เสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระสยามเทวาธิราชเจ้าอันรักษาบ้านเฮาเมืองเฮาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระธาตุพระบาทพระพุทธไสยญาติพระนาคปกมีพระธาตุเจ้าดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่พระธาตุเจ้าหริพูนชัยจังหวัดลำพูนพระธาตุเจ้าลำปางหลวงจังหวัดลำปางพระธาตุเจ้าดอยกองมูจังหวัดแม่ฮ่องสอนครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาและเชิญชวนมาปกปักรักษาท่านผู้ฟังทุกท่านให้มีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกคนทุกท่านผู้วันกูเวลานานแสนนานแด่เตอกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตะมังมาแถมแล้วเด้อก็นานก็น้อยก็อุ้ยแม่อุ้ยพี่ป้านาอาลูกหลานเหลนวงศาคณาญาติทางญาติสายโลหิตและญาติธรรมทั้งหลายข้าราชการทหารตำรวจครูบาอาจารย์พ่อกาพาณิชย์คนเนี่ยให้เนี่ยสวนทำงานรับจ้างทุกองค์กรทุกองค์การอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านมาแล้วเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงเฮือนมาถึงในเฮือนมาถึงในสุดมาถึงกาไฟมาถึงห้องน้ำมาถึงในรถมาถึงกุฏิกุฏางถึงกาดถึงลีปุ่นมาเพื่อให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับฟังธรรมะคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาที่มีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปบ่เคยได้ฟังก็จะได้ฟังเพราะว่าการฟังนี้มีประโยชน์มากโดยเฉพาะคือการฟังศีลฟังธรรมฟังเปิ้นเล่าหน้าจากขวัญกันฟังเปิ้นอ่านข้อความต่างๆข้าฟันบั่นแตงกันในวิทยุอันนั้นเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ฟังแล้วบ่เกิดความอภิรมย์จมชื่นยินดีหยังฟังแล้วมีแต่จะโศกจะเศร้าบ่ม่วนอก
บ่ม่วนใจ แต่การฟังธรรมะนี้แล่งฟังแล่งมีความสุขแล่งมีความรู้เพราะอานิสงส์แห่งการฟังธรรมมีอยู่5 อย่าง 1. คนฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่บ่เคยฟังดีๆนะผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังบ่เคยฟังเมื่อเขาบ่เคยได้ยินกำเตื้อแล้วมาได้ยินเขาจะรู้ว่าอันนี้เป็นอย่างนี้อันนั้นเป็นอย่างนั้นแต่ก่อนเขาบ่รู้บัดเดี๋ยวนี้เกิดความรู้ขึ้นมามีความแน่ชัดว่าพระธรรมคำสอนช่วยโดยมีตุเจ้าพระสงฆ์พระมหาพระด็อกเตอร์เจ้าคุณพระครูเพิ่นนำมาเสนออันนี้เรียกว่าผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังบ่เคยฟัง 2. สิ่งใดเคยฟังแล้วยังไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัดยิ่งขึ้นเพราะภาษาไทยนี้ผิดไปน้อยมันเกาะปาฮือผิดไปแต่ถ้าเรามาฟังชัดๆแล้วเราจะรู้ว่าที่เราบอกเข้าใจชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัดขึ้นถูกต้องขึ้นบางเตื้อคนเราเสียงออกทางปากก็มีเสียงออกทางนาสิกคือหูดังก็มีอย่างสัมมาสัมพุทโธบางคนเพิ่นเอาออกหูดังอะระหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยภควาสัมมาสัมพุทโธเป็นสัมพุทโธไปแห่อย่างโฆษกสถานีวิทย์ได้โทรทัศน์ฟังทีมันเลข8นี่มันเป็นเลข8เลข8เป็นเลข2,548เนี่ยมันออกมุดดังบุกมีบางบ้านเลข5ก็เป็นเลขแห่ไปเหียเพิ่นว่าหาว่านะบางบ้านก็ออกเป็นแห่แว่นะเนี่ยแห่แว่หมู่นี้เป็นต้นเฮาบ่เข้าใจชัดอันยังเป็นแห่แว่ฟังแล้วเป็นว่าหาว่าหมู่นี้เป็นต้นผู้ฟังที่ยังไม่เคยฟังไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัดข้อที่ 3บรรเทาความสงสัยที่เอาสงสัยมาก่อนว่าอันนั้นเป็นจะได้หาปิกมาถามแถมได้ยินเปิ้นเต้แถมเข้าใจแล้วบรรเทาความสงสัยแต่ก่อนเขาได้ยินไปแถมยังบัดเดี๋ยวนี้ความจริงมันเป็นไปแถมยังความแท้มันเป็นไปแถมยังแล้วก็ทำความหันให้ถูกแต่ก่อนเขาเข้าใจผิดที่เปิ้นว่าฟังกรรมทำกินพริกดำกับข้าวฟังกรรมขี้เหล้ากินจีนลาบถึงวันแต่มาฟังตู้เจ้าเปิ้นเทศนี่บ่ใช่บ่ได้สอนให้กินพริกดำอยากกินหยังก็กินได้บ่ใช่อย่างกรรมเขาว่าอันนี้เรียกว่ากระตุ้นบรรเทาความสงสัยให้หายสงสัยข้อสุดท้ายเรียกว่าทำความหันให้ถูกให้แม่นให้ถูกต้องดังทำมหาวิบากทำอะไรโพดอย่างนู้นเนี่ยคนบอกเข้าใจก็คิดไปทำอย่างมีตะกอนมีคนอยู่ต่ำในเวียงเนี่ยบัดเดี๋ยวนี้ถ้าจะตายละเขียนหนังสือไว้เมินว่าทำมูลนิพพานเนี่ยสอนคนให้ผิดเพียงแต่เอาทำไปตาลเนี่ยฮือพ่อฮือแม่ของนางอ้อยกับนางอีขึ้นสวรรค์ได้อันนี้คือเข้าใจผิดจิตบ่ผ่องใสความจริงเพิ่นว่าสองผัวเมียพ่อแม่แห่งเจ้านะบ่รักษาศีลผัวผิดศีลบ่ปฏิบัติธรรมผัวผิดธรรมสร้างแต่บาปแต่กรรมมีเข้าของเงินคำนักหนาป้าป้านบ่สามารถฮื้อตัวขึ้นสวรรค์ได้
ตายแล้วไปเป็นผีดิบอยู่ในประจาบ่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ปกตัว เพราะว่าซองเขือนั้นเคยทำบาปทำกรรมเพิ่นสอนจะอีก่อนแล้วคนที่เขียนหนังสือวิจารณ์ทำมหามุลนิปานก็เลยขุ่นมัวว่าเป็นทำโกหกแต่งเอามาเพื่อจะเทศเอาสตางค์เข้าใส่กระเป๋าหมูเนี้ยคือความหันบ่ถูกต้องเวลานี้พอเข้าใจขึ้นมาแล้วเป็นกุศโลบายของคนที่บ่กินบ่ทานก็แม่ตายไปแล้วกลัวตกได้ยากหัดลูกสาวทำบุญทำทานแล้วเพศอันเป็นพ่อเป็นแม่กองยังบ่ได้ตานเตื้อโดยอานิสงส์ธรรมมูลนิพพานนั้นปางเศรษฐีเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผีดิบอยู่ในปัจจาขึ้นสวรรค์ทันทีเพราะอานิสงส์แห่งธรรมมันเป็นในเนี่ยเบื้องต้นเมื่อหัวทีบัดใจว่าเฮาเฮียนเหมือนเฮาเฮียนหนังสือกอไก่ขอไข่แล้วเฮียนวิทยาศาสตร์เฮียนคณิตศาสตร์เฮียนสรีระศาสตร์มันใจหูกำเดียวสอนตั้งแต่ต้นมาคนหูไปฟังธรรมก็เลยเขียนธรรมวิจารณ์กันมันเงียบบ่ถูกธรรมบ่ถูกเมื่อเฮาได้ฟังธรรมแล้วเฮาจะได้เบิกบานแช่มชื่นจิตของผู้ฟังย่อมผ่องใสอันนี้สำหรับคนที่ต้องการพ้นจากทุกข์ให้มีความสุขเลื่อมใสในธรรมได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายภัยยังบัดจำเตื้อก็ฮื้อจำเหียหนึ่งผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่บ่เคยฟังสองสิ่งใดได้เคยฟังแล้วบ่เข้าใจย่อมเข้าใจในสิ่งนั้นทับนั่นบรรเทาความสงสัยเสียได้ทำความเห็นทำความหันให้ถูกต้องและจิตใจของผู้ฟังย่อมผ่องใสอันนี้สงส์ของการฟังธรรมได้นำเอาเรื่องราวต่างๆมาเสนอท่านผู้ฟังทั้งหลายแล้ววันนี้จะเอาเรื่องทุกข์10ประการมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายว่าคนเฮาเนี่ยบัดท่าอดโอยบัดท่าคางบัดท่าเดือดมันตึงบ่พ้นจากความทุกข์ไปได้เกิดมาออกท้องแม่มาก็ให้แล้วให้เพราะอะไรอย่างให้เพราะจะมีความทุกข์จะต้องประกอบด้วยความทุกข์มีอย่างพ้องมีอันอย่างพ้องตุลุงจะได้นำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังแล้วเราจะได้ต้อนรับทุกข์เหล่านั้นมันจะเป็นเศรษฐีคนทุกข์คนยากเป็นหัวหน้าคนเป็นลูกน้องคนเป็นพ่อคนแม่คนเป็นลูกของคนเป็นครูบาอาจารย์ของคนเป็นนักศึกษาของคนมันตึงบ่พ้นจากความทุกข์นี้ไปได้เพิ่นได้แต่งไว้เขียนไว้ตุลุงจะนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังถ้าเฮาฟังแล้วมีความเข้าใจแล้วเฮาจะบ่บ่นเฮาจะบ่เดือดเพราะมันตึงบ่พ้นจากความทุกข์ไปได้ความทุกข์ของคนตึงวันนี้มีอยู่10ประการด้วยกันถ้าจดได้ก็จดเอาเหียถ้าจดบ่ได้ก็ฟังให้เกิดความรู้ก็ได้ฟังไปเถอะวันหนึ่งสภาวะทุกข์อันนี้คือทุกข์ประจำสังขารทุกข์เพราะเกิดทุกข์เพราะเท่าทุกข์เพราะตายสองปกิณกทุกข์อันนี้ก็ทุกข์จรมาทุกข์เพราะความโศกเศร้าปริเทวะทุกขะความโทมนัสอุปยาสะทุกข์อันนี้เป็นทุกข์ที่จรมาคนเดียวมันความโศกความเศร้าความปริเวทนาหากันได้กันแล้วบ่ได้มาแล้วอยู่ด้วยกันบ่ม่วนอันนี้มันจรมาเมื่อรุนนิพัทธทุกข์อันนี้เป็นทุกข์ประจำทุกข์เนืองนิดประจำได้แก่หนาวก็เดือดก็ทุกข์ร้อนก็ทุกข์หิวก็ทุกข์กระหายก็ทุกข์ไข้ขี้ไข้เยี่ยว
อันนี้ก็เป็นทุกข์ประจำตัวของคนเรียกว่าทุกข์หนึ่งนิดพยาธิทุกข์เพราะเวทนาต่างๆตามสมมุติฐานมีอวัยวะอันเป็นเจ้าการนำหน้าโดยปกติคือทุกข์เพราะเวทนาพยาธิมาเบียดเบียนมีเขี้ยวเจ็บเขี้ยวมีปากเจ็บปากมีหูดังเจ็บหูดังมีตาเจ็บตาแล้วก็ข้อที่5สันตาปทุกข์ทุกข์เพราะความร้อนรุ่มคือหรือทุกข์ร้อนได้แก่ความกระวนกระวายใจเพราะถูกกิเลสราคะโทสะโมหะมาเผาข้อที่6วิปากทุกข์ทุกข์เพราะผลแห่งกรรมได้แก่วิปฏิสารคือความเดือดร้อนการเสวยอารมณ์ถูกลงอาญาความฉิบหายซื้อหวยบ่ถูกความตกยากและตกอบายข้อที่7ว่าสหคตทุกข์ทุกข์ไปด้วยกันคือทุกข์กรรมกับกันได้แก่ทุกข์เนื่องมาจากวิบากผลที่ทำไว้ข้อที่8อาหาปริยะปริเยทิทุกข์ทุกข์ในการทำมาหากินได้แก่อาชีวทุกข์ทุกข์ในการหาเลี้ยงชีวิตข้อที่9วิวาทะมูลกทุกข์ทุกข์เพราะวิวาทเป็นมูลเหตุได้แก่ความบกพร่องใจความกลัวแพ้หัวก้านวันวิตกอันเนื่องมาจากทะเลาะกันก็ดีสู้คดีก็ดีรบกันก็ดีข้อที่10แปลว่าทุกขขันธ์ทุกรวมยอดหมายเอาสังขารที่รวมอยู่เป็นเบญจวิมาอันนี้เปิ้นฮ้องกันว่าทุกข์ของคนเฮานี่มันตึงบ่พ้นไปได้แล้วตุลุงจะขอเมตตาเวลากับท่านผู้ฟังทั้งหลายอธิบายไปเป็นข้อมันตึงบ่พ้นสักคนดังที่ตุลุงนำมาเสนอกันนี่10ข้อจะได้อธิบายเป็นอย่างเมื่อเฮาโหเชื่ออีแล้วเฮาบ่ต้องบ่นเฮาบ่ต้องเดือดมันเชื่อใดจะใดมันก็ตึงบ่พ้นไปได้ยอมมันเหียเมื่อเฮายอมมันเหียแล้วมันก็หมดทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่มีการรบราฆ่าฟันกันถึงวันนี้ที่มันเดือดร้อนก็เพราะว่าเฮาพบกับความทุกข์แล้วก็เดือดร้อนกันนั่นเองพี่น้องทั้งหลายจะหันว่าบ้านของเฮานั้นที่ปูแป้นน่ะปูกระดานน่ะที่มันบ่ใช่ไม้สักไม้อย่างอื่นไม้เหียงไม้ตึงนี่เด้อเอามาแปลงแป้นปูนะพอถึงยามหนาวยามร้อนมาฝนตกแป้นนั้นมันจะขยายออกมันจะย้ายออกใกล้ออกพอมันมาโจรกันแล้วมันจะโกคงยงแหวะตัวเหนือก็ใกล้มาตัวใต้ก็ใกล้มามันจะโกคงยงแหวะเอาผ้าเอาสาดเข้าปูมันก็ยังโกอยู่นั่งก็บ่ม่วนนอนก็บ่ม่วนพอหน้าแล้งมันแห้งไปมันก็ขยายมันก็ตึงบ่ป้นไปไหนมันเจือเอี้ยถ้าแป้นอันใดอันหนึ่งกระดานอันใดอันหนึ่งมันยอบเหรอมันก็ป้นกันไปอันนี้มันไม่ยอบกันต่างคนต่างใกล้ออกมามันก็ต่ำกันผัวกับเมียก็อย่างเดียวกันผัวก็จะเอาชนะเมียก็จะเอาชนะคานกันอยู่หั่นแล้วโมโหจะย่างกันสักเตื้อเมื่ออันมันก็ตึงบ่พ้นจากความทุกข์ตุลุงจะได้อธิบายข้อหนึ่งเหี่ยก่อนว่าทุกข์ประจำสังขารประจำตัวเฮานี่นะบ่มีไผพ้นไปได้สักคนทุกข์เพราะเกิดทุกข์เพราะแก่ทุกข์เพราะเป็นพยาธิทุกข์เพราะตายเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นทุกข์เหมือนกันกูคนยามเมื่อน้อยๆแดงแม่นมดแมงตอมไตก็บ่จ้างไล่ขับหนีเป็นทุกข์ถีบ่จ้างฝากเป็นทุกข์ยากบ่จ้างการเป็นทุกข์
เนานานยามเมื่อเขาด่าและตีลาวีอยู่ใจเฮาน้อยอยู่เฮาบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ราวหยังแล้วก็โดนบุบโดนตีโดนเคี่ยนอันเนี้ยเป็นตุกประจำเลยลาบลาปุ่นที่เปิ้นกินกับมากก็คดเอาใส่ปากเอามากินขอโทษเตอะอุจจาระตัวเก่านี่ก็เอามากินเพราะความบ่ฮู้อันนี้ตุกเพราะน้อยๆเหี่ยวใส่ผ้าที่ใส่ผ้าคันต่ำเนื้อต่ำตัวยุงมาคบก็ตบบะจ้างหินมาตอมก็ทำอะไรอย่างบะจ้างสักอย่างเป็นตุกกระวนกระวายแต่ว่ามันบ่ฮู้สึกตัวความจริงนั้นเป็นตุกพ่อแม่เป็นคนฮู้ยิ่งแต่ก่อนมีเหือดตัวแถมเหือดนี่คนไทยว่าตัวเลือดมันกินกับเลือดบ้านเฮาว่าเหือดหัวน้อยเสาะหาหัวปอบหันเปิ้นว่าเข็มมันหัวเหือดหัวมันเสาะหาบ่ปะมันอยู่ตามแคบพัสลีดุกผ้าห่มดุกพัสลีอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตำดื่มนะการว่าเมื่อวันมันตะกอนในบ้านเฮามันปูฟากบ่ใจเทคอนกรีตเชื้อบ่เดียวมันอยู่ตำลืบฟากนั่นมันมาคบคนเมื่อคืนบ่ได้รับดีนอนดีเมื่อน้อยๆเหือดคบยุงคบก็บ่ฮู้ช่วยเหลืออย่างบ่ได้สักอย่างช่วยเหลือตัวเก่ามีแต่พ่อแต่แม่จะช่วยเหลือก่อนพอใหญ่มาก็เป็นทุกข์ทำแล้วไปศึกษาเล่าเรียนไอ้อย่างต่างๆขี้ค้านเป็นขี้ค้านบอกไปก็บ่ได้บางคนก็บ่ไปแต่หนีไปหั่นไปนี่หนีไปเอี่ยวไปแหวงเนี่ยอนาคตก็บ่สดใสแถมแล้วบ่เจริญทุกข์เพราะความเกิดแม่ก็ทุกข์ตัวลูกก็ทุกข์ตัวมันมีประจำเหมือนกันทุกคนบอกว่าคนนั้นจะเป็นลูกเจ้าลูกนายลูกอะไรอย่างก็จ้างมันบ่ฮู้สึกตัวแต่ว่ามันเป็นทุกข์ให้อยากกินหยังก็บ่ได้กินเพราะว่าให้บ่ฮู้กับตัวเองเมื่อยามน้อยมีแก่ให้อย่างเดียวตอนให้แล้วก็แม่ก็ฮู้ละว่าลูกต้องการอะไรหยังนี่อันเดียวแม่ก็เอานมยัดเข้าใส่ปากแล้วนี่เป็นตุกอย่างอีกกูคนเด้อก็ออกแม่ออกบ่มีไผป้นตุกพอเกิดไปได้สักคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับมันเสียเลยว่าเกิดมาต้องเป็นอย่างอีกกูคนตุกเพราะเกิดพอใหญ่มาเท่ามาแก่มาก็เป็นตุกโอ้ตุกลงในหูแล้วเป็นตุกหูก็บดีฟังอย่างเจ้าเปิ้นจะอู้ก้อยนะแล้วเปิ้นไข้หัวเขาก็ไข้หัวด้วยเปิ้นไปนะอย่างหูมันบดีหูมันบ่ค่อยได้ยินทีเปิ้นแล้วเปิ้นไข้หัวด้วยเปิ้นเนี่ยมาแล้วไปไปหาเปิ้นก็รำคาญตาก็อย่างเดียวกันมัวอุ้งจุ้งเพื่อว่าถามตัวลุงจำกว่านี่ไผจำกะหน้านี่จำนะชื่อนี่บ่ใครจำละอ้อนบัดเดียวมันบ่ใจเหมือนชื่อตะกอนได้เนี่ยชื่อเป็นตะกอนนี่ชื่อดีชื่อมาชื่อแก้วชื่อควายชื่อหมูชื่อเป็งชื่อโอดบัดเดียวนี่มันอย่างอ่านมันเปลี่ยนไปพัทลินกะวิทยากะชื่ออย่างมันตุกนะจัดตุกชลานี่นะเขียวก็ไปตาก็ไปหูก็ไปกูโคนเลยถ้าบัดเจือตูลงไปพอที่โรงพยาบาลเถอะเป็นคนอย่างลงรถมาเฮ้ยเข้าไปห้องICU บุละใครบ่ฮู้กับไผบ่ได้มันตึงเป็นตุกจะอี้มาแล้วตุกเพราะความตายจะไปเกิดที่ไหนจะไปพุทธที่ไหนบ่ฮู้
วิญญาณคือดวงจิตเราเนี่ยจะไปสู่ต้องไผ่บุหูคนใดทำความดีก็ไปสู่สวรรค์คนทำบดีก็ไปตังลุ่มไปเป็นสัตว์เดรัจฉานพ่องไปอสุรกายพ่องตกมโนหกพ่องไปเป็นเพศพ่องสุดแล้วแต่บุญกรรมที่สร้างในเมืองคนทุกข์เพราะเกิดแก่เจ็บตายนี่มีประจำกูคนเนอะเขาจะไปพ่อเปิ้นบ่ได้ว่าเปิ้นมีความสุขมีแม่ออกคนหนึ่งลูกเป็นนายอำเภอก็มีเป็นอัยการก็มีเป็นทหารนายพันก็มีเป็นแม่หญิงไปเป็นหมอก็มีเป็นนายแพทย์พยาบาลเป็นหัวหน้าหมอแถมซ้ำมาโจมือตุลุงฟังว่าอันบ่มีเข้าบ่มีของยังก็เขาบอกว่านะขอจะให้ไปเป็นพญาติจะให้ไปเป็นอีเตะลำบากกูโตไปไหนก็ไปยากมันแบบโพนเหี่ยแล้วก็ออกแม่ออกตั้นผู้ฟังทั้งหลายมีหลายคนว่าตุลุงว่าถูกความจริงมันกรรมที่ว่าถูกนั้นเปิ้นว่าไว้ก่อนแล้วตุลุงเอามาปรับปรุงแก้ไขเพื่อมันถูกปากถูกใจคนฟังบ่ได้เมื่อความทุกข์มันเกิดมาจะอี้แล้วอย่าไปเก็บเอาไว้มันเจ็บหัวเข่าเพื่อมันเจ็บที่หัวเข่าพอแล้วอย่าไปให้มันเจ็บที่หัวใจเฮาลุกอวยนั่งอวยบาดถ้าไปบ่นไปเดือดมันยิ่งบ่นต่อใดก็ยิ่งทุกข์ต่ออันยิ่งกึดใจว่าเปิ้นไปเปิ้นมาเฮากดใจเปิ้นมาตั้งเมื่อเตียวได้เมื่อทีแล้วมาจนเท่าจนแก่นี่มันเป็นชราโรคชรามาถูกมันก็ย่อมเป็นเชื้ออีกูคนมันเจ็บที่หัวเข่าบุญอย่ามาเจ็บที่ใจเฮาถ้าเฮาคิดอย่างอี้แล้วเฮาจะหมดจากความทุกข์เหมือนกันกูคนบอกว่าไผสักคนเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็เข้าโรงพยาบาลปอกจ้านายขายก็เข้าโรงพยาบาลมันเหมือนกันทุกคนเฮาใจมันมาเหมือนแล้วอย่าไปกะวนกะวายกับมันตุกถึง10 ข้อตุลุงจะได้นำมาเสนอเตื้อข้อขอเงื้ออดใจฟังไปเถอะแล้วเฮาจะรู้สึกตามัวก็เดือดเนื้อตาบางหันที่หันชัดเฮาใจมันมาเมินแล้วเฮาบ่รู้สึกบ่ได้มาตอนหลังนี้ทุกข์เพราะชราเพราะเฒ่าเพราะแก่มันบอกว่าคนบอกว่ารถบอกว่าสิ่งสารสัตว์มันทุกข์เหมือนกันกูคนเปิ้นก็เจ็บหัวเข่าเปิ้นก็ตามัวเหมือนเฮาเนี่ยไปพอที่ตึก4 พัดจัน7ปุ่นโอ้ห้องบะเละบะเล่นเต็มมันหมดตาฟางก็มีตามัวก็มีเป็นต้อหินต้อกระจกต้อสะปะสะปืนต้อเนื้อมีหันมดดกหมดเชียงถ้าเฮาไปหันเจืออันแล้วเฮาจะปลดทุกข์ของเฮาเมื่อตามัวแล้วใจจะไปให้มันมัวตัวถ้าเฮาเดือดเฮาบ่นอยู่หันมันจ้อยหยังบ่ได้แล้วมีเงินมีคำกี่ล้านกี่แสนกี่โกดมันก็จ้อยหยังบ่ได้มีวิธีเดียวนะคือไปหาหมอถ้ายาได้เพิ่นก็จะยาฮื้อถ้ามันแก่ลำไปยาบ่ได้เพิ่นก็ยาบ่ได้เพิ่นก็บ่ยาฮื้ออย่าไปจมไปเดือดเพิ่นยิ่งจมต่อใดยิ่งตกต่ออันมันตึงมีประจำตัวเหมือนกันกูคนเป็นเกลียวนี่เป็นตะคริวนี่บอกว่าเท่าใดบอกว่าไผบ่ใจกล้าเฮาคนเดียวมันตึงเกิดมาเป็นอย่างเอี้ยอันนี้เปิ้นฮ้องว่าสภาวะทุกข์ตามสภาวะของมันหากินเลี้ยงปากเลี้ยงไส้ตึงวันนี่ก็เป็นทุกข์ถ้าเฮาบ่ใครให้มันทุกข์เพราะว่าหากินเฮาก็บ่แยะหยังถ้าบ่แยะหยังก็เดือดทำแล้วบ่มีกินทำแล้วจำเป็นมือ2 ข้างข
ขาสองข้างจะต้องทำงานไปนับอยู่นับกินเพิ่นจะดุแควนหัวมีแล้วบัดใจมีไว้เนี่ยหยังโอดใจเอามันตึงบ่พ้นจากความทุกข์ไปได้เพราะฉะนั้นเฮาจะได้ยินว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเปิ้นโพ้นทุกข์หมดแล้วเปิ้นมาเอาแล้วเท่าแก่มาอายุ80 ปีมัจจุมารคือมรณะมาเตือนท่านว่าขอนิมนต์ท่านเข้าสู่นิพพานได้แล้วอนุปสิเสสนิพพานนิพพานบ่มีเบญจขันธ์เหลือแล้วแวดไปแวดมาพระพุทธเจ้าก็เลยฮับนิมนต์พญามารว่าเราจะปลงสังขารร่างกายเฮาแล้วบ่เอาแล้วตาก็มัวหูก็บ่ได้ยินทีมือติ่นที่เคยบวยเคยเลวเคยรีบเมื่อหนุ่มกำตีละกุยกันบนเวทีบ่ยอมการกันตึงเข่าตึงศอกบ่เดียวเนี่ยบ่ได้แล้วยอมหมดยอมพญามารมัจจุมารคือมรณะยอมมันเหียรับนิมนต์มันเหียเฮาจะสละล่างนี่ละเน้อดวงวิญญาณเฮาจะเข้าสู่นิพพานแล้วพระพุทธเจ้าก็พ้นจากความทุกข์นั้นเลยบ่เกี่ยวข้องอย่างกับสังขารไปถามไผก็เหมือนกันหมดทุกข์เพราะชราทุกข์เพราะความตายบางคนก็ตายดีบางคนก็ตายบ่ดีเพิ่นก็ทุกข์เฮาก็ทุกข์อย่างเดียวกันบาปพ้นไปได้สักคนพ่อออกแม่ออกลูกเต้าหลานเลนพ่อนานพ่อน้อยพ่ออุ้ยแม่อุ้ยมันจึงมีประจำจะอีกูคนวันนี้ได้อธิบายข้อเดียวเหตุแต่เอาจะอยู่ด้วยกันถึงวันอย่าไปบ่นไปเดือดมันตาบอดก็จะไปเดือดมันถ้าเฮาตาดีแถมกิเลสจะนักหรือนี่ก่อนปล่อยมันอยู่ฮะนะยังดีกว่าคนตาดีคนตาดีนี่ตาหันใครได้ต้องไม่ใครกินเป็นตุกโซว่าหากินตัวแถมมันมีตุกอยู่ตลอดเวลาตุกเพราะสภาวะของมันอย่างรถใหม่ที่ตึงบ่ได้ซ่อมเลยสตาร์ทก็ซึ่งได้เลยแล้วรถเก่านี่ก็ยังว่านะเข้าอู่ข้องยางข้องมันเป็นของตามสภาวะของมันเพราะฉะนั้นก็ฮืบป่งตกเหียมันตึงแบบโป้นไปได้แล้วตุลุงถ้าจะปั่นปอนแล้วเวลานี้ทุก10 ประการไผ่มีปากกามีกระดาษจดไว้เห็นสภาวะทุกข์คือทุกข์ประจำตามสภาวะมันตึงมีเหมือนกันกูคนแล้ววันพุกจะได้อธิบายทุกข์ต่อไปแถมมันตึงบ่พ้นไปได้ปนมมือขึ้นจะฮือปอนแล้วอายุวัฏโกธนะวัฏโกสิริวัฏโกยัสสะวัฏโกปละวัฏโกวันนะวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโลกาพญาเวลาโสกาจันตุจุปัตตวาอเนกาอันตะระญาปิวินะสันตุจเตจสาอุทาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์สมัยพระพุทธเจ้านะสมัยพระพุทธเจ้านะคนมีบุญมาก
เจอพระพุทธเจ้าครั้งเดียวนะหายโง่เลยนะโอ้โหเจอพระอรหันต์นี่ก็หายโง่เลยหายหลงเลยคนมาเข้าวัดถืออุโบสถกันนี่จนหมดกันทั้งเมืองอะรู้ที่คนเข้าถึงศีลธรรมกันหมดทั้งเมืองพุทธเจ้านะเผยแพร่ไป16 แคว้นนะหมดทั้งเมืองเลยเทวดาก็เอาลงมาฟังธรรมทุกคืนเที่ยงคืนเทวดาก็มาถามปัญหาธรรมะนี่เข้าถึงคนหมดเลยเข้าถึงจิตใจคนรู้เรื่องของศีลธรรมมากสมัยก่อนไม่มีหนังสืออ่านนะแต่คนรู้ธรรมะมากเพราะว่ามีจิตใจของเขามันดีมาทำดีมามากทำดีมาเป็นอสงไขยปีพอมาเจอคำสอนพุทธเจ้าแล้วทุกคนก็รับได้หมดศีล 5นี่รับได้ศีล 8รับได้ฟังธรรมพุทธเจ้าพักเดียวเข้าใจพระไตรปิฎกได้คนสมัยก่อนไม่ใช่คนโง่นะฉลาดนะฉลาดเข้าจิตตัวเองได้รู้กายเวทนาจิตธรรมรู้อริยสัจ 4รู้มรรคองค์ 8รู้ปฏิจจสมุปบาทแค่เด็ก7 ขวบฟังธรรมพุทธเจ้าเข้าใจเนี่ยสมาธินี่พอเกิดแล้วมันฉลาดมันมีปัญญาเข้าใจธรรมะถ้าคนเราไม่มีสมาธินี่ไม่เข้าใจธรรมะปัญญามันไม่เกิดเพราะว่าโมหะมันปิดบังจิตมันปรุงแต่งเยอะมันเลยว่างไม่ได้มันก็ไม่เข้าใจธรรมะธรรมะนี่มันต้องจิตว่างจิตปล่อยวางได้จึงจะมีปัญญาไม่เกี่ยวกับคนอ่านหนังสือได้ไม่ได้ต้องเข้ามีกิเลสมากก็รู้น้อยถ้ามีกิเลสน้อยก็รู้มากถ้าไม่มีกิเลสก็รู้หมดปัญญาตรงนั้น ปัญญาของวิมุตติปัญญาหลุดพ้นปัญญาเข้าถึงธรรมกับปัญญาที่การประพฤติปฏิบัติสำเร็จสมัยพระพุทธเจ้าจะว่าคนมีบุญมากไปเกิดฟังธรรมแล้วรู้เรื่องเลยสมัยนี้ก็ต้องพยายามฟังไปพยายามปฏิบัติไปสมัยก่อนนั้น7 วันก็สำเร็จแล้วบางทีฟังธรรมพุทธเจ้าพักเดียวเลยเพราะเข้าใจสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาบรรลุเป็นโสดาบันเลยจ้ะฟังเท่านี้บรรลุเลยเราเนี่ยให้ท่องทับตายก็ไม่บรรลุสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาคิดเป็นธรรมะดูสบรรลุหมดกิเลสไปได้เขาด้วยปัญญาทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์แปรปรวนแตกดับเป็นอนัตตาเข้าใจอย่างนั้นสำเร็จได้จิตมันว่างได้บารมีเต็มปัญญาเต็มสมาธิเต็มสติเต็มความรู้เต็มเพราะสะสมสร้างอดีตมาดีสร้างอดีตมามากฐานศีลภาวนาสร้างมามากพอมาฟังแล้วก็เต็มเลยหัวใจก็เต็มเปี่ยมไปเลยเต็มไปด้วยบุญเลยเหมือนน้ำที่เขาลองไว้เต็มตุ่มแล้วนะพอหยดเดียวก็เต็มเพราะมันเต็มตุ่มอยู่แล้วพอมาหยดเดียวก็ล้นตุ่มคนที่ฟังไม่รู้เรื่องปฏิบัติไม่รู้เรื่องเหมือนน้ำที่มันยังไม่เต็มตุ่มอ่ะเพิ่งหยดไปได้นิดเดียวมันยังแห้งอยู่ในตุ่มมันใหญ่พอจะเต็มต้องใช้เวลาหยดอีกนานแต่ก็เต็มจนได้ถ้าเราไม่หยุดการสร้างบารมีไม่หยุดการถือศีลไม่หยุดการภาวนาไม่หยุดการปฏิบัติก็เต็มไปเรื่อยๆเต็มมันจะรู้ที่ใจเราว่าใจเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์คนเราถ้าใจไม่เร่าร้อนเนี่ยจะรู้เลยว่าเต็มแล้วแต่คนในใจเร่าร้อนทำอะไรก็เป็นทุกข์อยู่เรื่อยกังวลด้วยแสดงมันยังไม่เต็มมันยังหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ก็ต้องสร้างกันไปปฏิบัติกันไปแล้วก็จะรู้เองวิริเยทุกขมะเจติบุคคลขยันก็จะได้จะบรรลุจะสำเร็จที่ตัวเองทำอะไรก็สำเร็จที่ความเพียรทั้งหมดพุทธเจ้าก็กล่าวไว้หมดแล้วทำบุคคลให้สวยทำบุคคลให้หล่อให้งามทำไงสมัยนี้บอกต้องเสริมสวยต้องแต่งตัวแต่พุทธเจ้าบอกว่าทำบุคคลให้สวยให้งามก็โสรจะคือความเสงี่ยมรู้จักพูด
โสรจะคือความเสงี่ยมหมายถึงเจียมตัวเจียมเนื้อเจียมตัวไม่เย่อหยิ่งจองหองเป็นคนเข้ากับคนได้ทุกยุคทุกสมัยทุกเพศทุกวัยก็เรียกว่าโสรจะความเสงี่ยมเจียมตัวบุคคลนั้นหล่อตัวนั้นนั้นสวยนั้นงามโสรจะความเสงี่ยมและขันติความอดทนคนไม่โกรธเลยนี่คนงามพระพุทธเจ้าท่านว่ากันบุคคลที่ทำให้คนงามคนสวยคนหล่อมีอยู่2 คนโสรจะความเสงี่ยมเจียมตัวเข้ากับสังคมได้ไม่เย่อหยิ่งไม่จองหองเรียกว่าแล้วก็ขันติคือความอดทนไม่กลั้นความโกรธไม่เป็นคนโกรธยิ้มอยู่เสมอเนี่ยเป็นคนงามคนสวยถ้ายิ้มไม่เป็นมันก็เป็นคนขี้เหร่หน้าบึ้งอยู่ตลอดเนี่ยก็ไม่งามแสดงพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเข้าใจธรรมะนะคนงามมีอยู่2 คนคนหล่อมี2 คนธรรมะที่คุ้มครองโลกโลกไม่แตกเนี่ยครับหมอธรรมะที่ทำให้โลกไม่แตกโลกอยู่เย็นเป็นสุขได้คืออะไรเมตตาเมตตาเป็นธรรมค้ำจุนโลกถ้าตราบใดที่คนยังรักกันเมตตาต่อกันให้เอื้อเกื้อกูลต่อกันโลกไม่แตกโลกไม่พินาศแต่ถ้าขาดเมตตากันแล้วลบลาฆ่าฟันเป็นคนศัตรูกันแล้วโลกจะแตกโลกจะพินาศเนี่ยพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้แล้วไม่ต้องกลัวหากันตรงนี้เองหากันตรงใจนี่เองหากันตรงจิตนี่เองทำที่ทำให้บุคคลเป็นเทวดาทำไงฮิริโอตปะความเกรงกลัวต่อบาปฮิริความละอายแก่ใจไม่คนไม่ทำบาปนะเป็นเทวดาแล้วถ้าคนกลัวบาปก็คนเป็นเทวดาคนไม่กลัวบาปก็ไม่เป็นเทวดาความเกรงกลัวต่อบาปการไม่ทำบาปเนี่ยเป็นเทวดาแหละเพราะฉะนั้นธรรมะมีอยู่ทุกคนนะทุกคนมีธรรมะแต่ขอให้เข้าใจการปฏิบัติเท่านั้นเองแนวทางปฏิบัติเราไม่ต้องไปสงสัยถ้าเราตามจิตเราได้นั่นถือว่าถูกแหละนะตามจิตได้ตามจิตทันตามจิตทันไหมล่ะนั่งสมาธิตามจิตทันไหมเดินตามจิตทันไหมนอนตามจิตทันไหมกินตามจิตทันไหมพูดคิดนึกทำอะไรตามจิตทันถ้าตามจิตทันถ้าเรามีสติเกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้นปัญญาเกิดขึ้นตามจิตทันนั้นถือว่านั้นปฏิบัติเป็นทางมรรคองค์8แล้วไม่หลงทางแต่ถ้าตามจิตไม่ทันนั้นยังไม่ได้ยังหลงอยู่โกรธไม่รู้โลภไม่รู้รักชังไม่รู้คิดอะไรไม่รู้นะคือเรียกว่าหลงทางแต่ถ้าโกรธก็รู้โลภก็รู้รักชังก็รู้คิดอะไรก็รู้เกิดรู้ดับอยู่ที่จิตเขาเรียกว่าตามจิตทางนั้นเดินตามทางไม่หลงทางนั่นแหละวิปัสสนากับสมถะอยู่ด้วยกันสมถะอยู่ด้วยกันไม่หลงทางคือตามจิตได้ไม่ต้องไปถามหาสำนักไหนแล้วไม่ต้องหาอาจารย์ไหนถ้าตามจิตไม่ทันแล้วสำนักไหนก็ไม่สำเร็จก็ไม่ถูกทางก็หลงเรียกว่ากายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมลองไปตีความหมายหรือว่ารู้อะไรนะการเจริญวิปัสสนาก็พิจารณากายานุปัสสนาปฏิปทานาพิจารณากายเป็นอารมณ์กายภายในกายภายนอกเวทนานุปัสสนาปฏิปทานาพิจารณาเวทนาเป็นลมสุขทุกข์เฉยทั้งจิตจิตตานุปัสสนาปฏิปทานาพิจารณาจิตภายในภายนอกตามดูจิตพิจารณาจิตเกิดดับจิตตานุปัสสนาเห็นจิตหยาบเห็นจิตละเอียดเห็นจิตเป็นกุศลและอกุศลจิตตานุปัสสนาพิจารณาให้จิตอยู่เนืองๆธรรมานุปัสสนาปฏิปทานาพิจารณาธรรมอยู่เป็นเนืองๆเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่เที่ยงเป็นทุกข์แปรปรวนแตกดับเป็นอนัตตาพอพิจารณาเป็นฐานทั้ง4นี้ก็เป็นวิปัสสนาไม่หลงทางก็ต้องเข้าใจนะว่าการปฏิบัติเราเข้าถึงแล้วหรือยังถ้าเข้าถึงก็แสดงว่าเรารู้ทางถ้ายังไม่เข้าถึงก็พยายามเจริญตรงนี้ให้ได้สัมมาสติตรงนี้ให้ได้สัมมาสมาธิตรงนี้ให้ได้สัมมาสมาธินี่คือปัญญาเห็นชอบสัมมาสติแปลว่ารู้ตัวทั่วพร้อมในอิริยาบถ4คืนนี้จะอยู่กันเรียนสว่างนะเห็นจันทร์จิกให้วันแม่นะเอาถ้าโยมไม่อยู่ก็ต้นไม้ก็อยู่นะใครจะอยู่กับหมอนกับเสื่อก็จะอยู่ที่บ้านอยู่มาพอแล้ว
ที่บ้านก็มีหมอนมีเสื่อมันก็นอนมาตั้งแต่เล็กจนโตเลยยังไม่ได้สว่างสักทีได้แต่สว่างตอนเช้ามืดเท่านั้นเองสว่างตะวันแต่ใจไม่สว่างแต่ถ้าเราคิดจะไปรอสว่างงั้นก็สว่างเห็นตะวันแต่มันใจไม่สว่างกลางวันมันก็ยังมืดอยู่ใช่ไหมเราทั้งสมาธิไม่เกิดในกลางวันก็ยังมืดอยู่แม้จะสว่างแล้วใจก็ยังไม่สว่างแต่ถ้าเราทำความเพียรพยายามมีเร่งความเพียรของเราทำจิตให้ว่างให้สว่างสงบเนี่ยมืดก็สว่างยิ่งอยู่ที่มืดยิ่งสว่างต้องทำจิตถ้าไม่ทำมันก็มืดตลอดชีวิตเนี่ยก็ต้องฝึกนะถึงจะได้ทำอยู่ที่ตัวเราแล้วสมถะที่ตัวเราวิปัสสนาที่ตัวเรานี่มันมีทุกอย่างไขออกมาเปิดออกมาพระไตรปิฎกทั้งตัวแหละอย่าท้อถอยสิอย่าขี้เกียจสินะอย่าอ่อนแอสิอย่าไปเอาว่าเรามาวัดใหม่ยังเอาวันหลังค่อยนั่งเถอะนะเดี๋ยวเราจะสู้ก็ไม่ไหวสังขารอย่าไปคิดงั้นจิตมันทุกคนเราอยู่เหนือได้หมดถ้าทุกคนจิตถึงแล้วทำได้หมดนั่งไม่ได้ก็นอนทำก็ได้นอนไม่หลับนะนอนสิหสยาตตื่นตลอดเวลาเราไม่ไหวแล้วก็นอนภาวนาไปก็ได้ก็ดีก็นอนหลับการปฏิบัติเลยต้องการผู้ตื่นต้องการผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานต้องการคนที่เอาสติเข้ามาจับจ้องดูตัวเองต้องการให้ตื่นนะถ้าหลับแล้วมันไม่ได้อะไรเป็นศีลหลับไปเป็นศีลหลับสมาธิหลับปัญญาหลับมันก็หลับไปหมดถ้าคนเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าเป็นแม่คนก็เป็นแม่ที่มีคุณค่ามากถ้าเป็นพ่อคนก็พ่อที่มีคุณธรรมมีคุณค่ามากถ้าเป็นลูกคนก็เป็นลูกที่มีคุณค่ามากถ้าลูกถ้ามีพ่อแม่ปฏิบัติธรรมลูกก็มีบุญกุศลมีบารมีที่มีพ่อแม่ที่มีคุณธรรมดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องให้กันไว้อย่างดีสร้างกันไว้อย่างดีถ้าทำกันได้มันไม่มีทางเสียเลยมีแต่ทางเจริญทั้งตัวเราและครอบครัวทั้งผู้พบเห็นก็สบายใจนะคนปฏิบัติธรรมเนี่ยคนปฏิบัติธรรมไม่มีศัตรูเพราะไม่โกรธใครไม่พยาบาทไม่เกลียดไม่อิจฉาริษยาใครเห็นใครก็สบายใจแต่คนที่มีกิเลสเนี่ยเป็นเหมือนคนร้ายเนี่ยโอ้คนนี้ร้ายนะคนนี้ปากร้ายโอ้ยกัดไม่ปล่อยเลยคนเนี้ยด่าขวายแลบเลยคนเนี้ยมึงจะไปแตะต้องอยู่แล้วออกข้างๆนี่มันได้กระทบไม่ได้มันด่าไม่เลือกพ่อแม่มันยังด่าเลยโอ้โหเราต้องถอยเลยคนที่จะเข้าใกล้มันร้ายมีคนนี้เป็นคนร้ายไม่ได้ยุให้ดำตำให้รั่วเนี่ยบ้านเขาไปอยู่ใกล้ไข่ไม่ยุให้แตกกันหมดชอบเอาเรื่องชาวบ้านมานินทาโอ้โหน่ากลัวจังทำไมมันสวยทำไมมันหล่อทำไมมันน่ากลัวกลัวอะไรไม่ได้กลัวหน้าตากลัวใจจิตคนนี้ไม่มีคุณธรรมน่ากลัวต้องไปให้ไกลแต่ว่าคนเนี้ยนะเห็นหน้าตายุยี่เนี่ยไม่พูดเรื่องใครเลยคนเนี้ยเอาแต่ทำมาหากินดีเป็นคนน่ารักเป็นคนไม่รังแกใครเป็นคนมีแต่เมตตาเป็นแต่ผู้ให้เนี่ยเห็นหน้าตาอย่างนี้นะเป็นคนธรรมะธรรมโมโอ้เขาท่าดีอย่างนี้อยู่ใกล้ก็สบายใจไม่น่ากลัวบุคคลที่น่ากลัวเนี่ยตัวเองก็ยังน่ากลัวคนที่คิดไม่ดีเนี่ยทำไปทำมาก็อยากตายฆ่าตัวเองตายเพราะเห็นแก่ตัวแล้วก็นี่คือว่าความคิดมันไม่ดีดังนั้นจิตเนี่ยมันดีไม่ดีอยู่ที่จิตคนถ้าจิตดีมันก็เป็นมิตรกับทุกคนสังคมนี้ก็น่าอยู่เพราะคนไม่มีแต่เมตตาไม่ปองร้ายคนอื่นและไม่ริษยาคนอื่นไม่มองคนอื่นในทางมองคนเป็นมิตรไม่ได้มองคนเป็นศัตรูพุทธเจ้า
พุทธเจ้าเมตตาคนทั้งโลกเลย คนขอทานมาก็ให้ศีล 5 ศีล 8ให้บวชให้ปฏิบัติจะได้พ้นขอทานคนจนมาคนมิจฉาทิฏฐิมายืนด่าพุทธเจ้าก็ยังพูดให้หายด่าได้ให้รักใคร่สามัคคีเพราะพุทธเจ้าไม่มีแต่ญาติหมดทั้งโลกเลยเพราะคำสอนของท่านนั้นไม่มีศัตรูเลยจึงว่าไม่มีคำ
ของเราแต่ที่จริงมันไม่ใช่ของเราธรรมะที่เราประพฤติปฏิบัติให้ใจเย็นเนี่ยเป็นของเราจะเป็นเครื่องคู่ใจเราต้องพยายามทำอย่างนั้นการทำสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องบริสุทธิ์ใจเป็นเรื่องกำจัดภัยต่างๆเข้ามาคุ้มครองตัวเองได้ทำสมาธิเนี่ยคุ้มครองครอบครัวได้คุ้มครองโลกได้คุ้มครองบ้านเมืองได้สมาธินี่ช่วยได้คนไม่มีสมาธินี่คุ้มครองใจตัวเองก็ไม่ได้คุ้มครองครอบครัวก็ไม่ได้ตัวเองร้อนครอบครัวก็ร้อนไปหมดบ้านเมืองก็ร้อนไปฉะนั้นคนต้องมีศีลสมาธิจึงจะครอบครองครอบครัวตัวเองได้เหมือนสมัยพระเจ้าอโศกเป็นพระเจ้าอโศกใจร้อนฆ่าคนไปหมดเป็นแสนเป็นหมื่นแต่พอตัวเองถึงพระอรหันต์นับถือศีล 5 ศีล 8เลิกนับถือผิดพอใจมีศีลมีธรรมใจเย็นเข้าตวัดอย่างเดียว ไปนั่งอยู่โคนโพเป็นเดือนทิ้งราชสมบัติไปนั่งอยู่โคนโพทำทานใหญ่เลยมีเท่าไรทำหมดบูรณะเจดีย์ต้อง284,000 องค์ทำตบุญอย่างเดียวพอใจเย็นมีพระเจ้าอโศกองค์เดียวที่ในประเทศอินเดียที่กอบกู้ให้ประเทศชมพูทวีปเนี่ยเป็นประเทศเดียวกันได้พระเจ้าไปดินเมืองเล็กเมืองน้อยยอมหมดเลยนั่นมีธรรมพอใจเย็นอะไรชนะหมดเลยชนะด้วยธรรมะทุกคนก็เย็นไปหมดเลยลูกสาวลูกชายก็บวชเป็นภิกษุณีบวชเป็นพระอรหันต์เอาต้นโพเอาพระไตรปิฎกมาให้ศรีลังกา ลูกสาวขอบวชมาอยู่ศรีลังกาเป็นภิกษุณีเอาต้นโพไว้ต้นโพที่เก่าที่สุดในโลก 2,300 กว่าปีเพราะพ่อใจเย็นที่ตอนใจร้อนช่วยใครก็ไม่ได้ไปที่ไหนก็ฆ่าเขาพอใจเย็นคนนับถือทั้งเมืองเลยทุกวันนี้ใครๆก็รู้ประเทศไทยเราก็ได้จากเจ้าอโศกส่งพระอรหันต์มา2 องค์มาส่งเรือสำเภามานำพระไตรปิฎกนำต้นโพมาขึ้นนครปฐมเนี่ยปฐมเจดีย์เอาพระธาตุมาธาตุพุทธเจ้ามาสร้างศาสนาตรงนี้เนี่ยเย็นมาถึงทุกวันเนี่ยศาสนาได้ทำให้คนไทยเย็นมาต้อง 2,000 กว่าปีเพราะได้จากของเย็นไม่ได้เอาของร้อนมาให้ เราก็มีบุญนะคนไทยก็มีบุญถือศาสนาพุทธถือมีบุญมากมีบุญที่ได้มาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนากตัญญูรู้คุณนี่ถือว่าเกิดมาเป็นมนุษย์สมบูรณ์และเทวดาสรรเสริญคนจะตายจากมนุษย์ไปเป็นเทวดาก็ต้องไปจากคนรู้จักคุณรู้จักบาปบุญคุณโทษรู้จักละบาปบำเพ็ญบุญถึงจะไปเป็นเทวดาได้จะมาเกิดเป็นมนุษย์ที่ดีก็ต้องบริสุทธิ์มาถ้าไม่บริสุทธิ์ก็พิการอ่อยเปียเสียขานั้นมนุษย์ที่ไม่บริสุทธิ์ต้องให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาจะได้บริสุทธิ์พบนี้ได้พบหน้าเลยได้สมบูรณ์พระพุทธเจ้าตรัสรู้เห็นหมดแล้วเรายังไม่เห็นตามไงท่านเห็นหมดพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านเห็นหมดท่านเห็นโลกทั้ง3นรกท่านก็เห็นหมดสวรรค์ท่านก็เห็นหมดท่านเห็นไปถึงนิพพานคำสอนที่ท่านสอนไว้เนี่ยพวกเราอยู่เพียงแต่อ่านกันเพียงแต่ฟังกันเรายังไม่ปฏิบัติเห็นถ้าเราปฏิบัติเห็นเราก็จะเชื่อมั่นเชื่อว่าที่คำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นของจริงทั้งหมดเรายังไม่ได้เท่านั้นเองเรายังทำไม่ถึงเท่านั้นเองถ้าเราทำได้ทำถึงเราก็จะดีใจภูมิใจมากที่เราเกิดมาพบพระธรรมแล้วดังนั้นก็ต้องพยายามมุมนะทำกันไปเพื่อจะได้เป็นที่พึ่งของเราใครทำใครได้เหมือนอาหารนะใครกินใครอิ่มไปกินเผื่อกันไม่ได้กินฝากกันไม่ได้ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันก็ต้องทำเอาเองจึงจะได้ผลจึงจะอิ่มดังนั้นเข้ามาวัดเราต้องมาฝึกเรื่องศีลสมาธิให้เกิดขึ้นอย่างน้อยก็มีลมหายใจที่มีพระพุทธเจ้าอยู่ในลมหายใจมีพระพุทธเจ้าอยู่ในลมหายใจนี่ดีนะ
เช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโทเนี่ยมีลมเข้าไปถึงหัวใจเราเลยว่าหัวใจเราเป็นพุทธะเนี่ยที่ว่าพุทธะอยู่ที่ใจไงเพราะเราหายใจเข้ากับพุทหายใจออกกับโทแค่พุทลมเข้าโทออก2 ครั้งในพุทธะอยู่ในใจแล้วเนี่ยมีธรรมะอยู่ในใจแล้วใจสงบก็มีธรรมะแล้วมีสติก็มีธรรมะแล้วมีพระอรหันต์อยู่ในใจคือเราละกิเลสได้ตอนนี้ไม่โกรธก็ถือเป็นพระอรหันต์แล้วชั่วขณะหนึ่งระลึกถึงท่านนี่เป็นบุญของเราเข้ามาแค่พุทลมเข้าโทลมออกในพุทธเจ้าเกิดขึ้นในใจทุกคนเลยแล้วจะไม่มีบุญยังไงโยมจะไม่ดียังไงแต่ถ้าเราโกรธคนเกลียดคนแช่งคนในใจหายใจเข้าก็แช่งหายใจออกก็แช่งหายใจเข้าก็โกรธหายใจออกก็โกรธโหมีโจรมีผู้ร้ายมีคนไม่ดีอยู่ในใจมีคนถือมีดถือหอกถือดาบถือปืนถืออาวุธคนร้ายอยู่ในใจให้ใจเข้าก็โกรธให้ใจออกโกรธนี่คนร้ายอยู่ในใจพระพุทธเจ้าไม่มีพระธรรมไม่มีแต่พอเราพุทลมเข้าโทลมออกเนี่ยเย็นลงเลยพระอยู่ในใจนี่แหละบุญอยู่ตรงนี้บาปอยู่ตรงนี้เราก็ทำอย่างนี้ได้ก็ดีแล้วเพราะวันนี้เราไปวัดสังฆทานเราได้พุทโธไว้ในใจตั้ง5 นาทีเนี่ยโอ้โหเนี่ยพระอยู่ในใจเราแล้วกุศลอย่างนี้นะเพียงทำครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นปัจจัยนิสัยไปต้อง100 ชาติพันชาติเป็นเครื่องค้ำประกันเราทำบาปทิ้งก็เป็นศัตรูกัน100 ชาติพันชาติเราด่าทิ้งทะเลาะกันทิ้งก็เป็นศัตรูกัน100 ชาติพันชาติผัวเมียกันลูกหลานกันในด่ากันเพื่อนบ้านไงเป็นศัตรูกัน100 ชาติพันชาติมาเกิดก็มาด่ากันใหม่ทะเลาะกันใหม่มันไม่เลิกทะเลาะกันเพราะยังไม่เลิกโกรธกันถ้าเราเห็นคุณอันนี้เราต้องพุทโธไว้ในใจให้ใจมันมีพุทลมเข้าโทลมออกไปนี่แหละจะมีพุทธะอยู่ในใจเราจึงว่าเป็นที่พึ่งของเราได้จะกันบาปได้กันกรรมกันเวรได้ เอาละธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาคุดยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศนี้ธรรมะก็เหมือนต้นไม้นิยมนะธรรมะก็เหมือนล่มไม้เนี่ยถ้าเราโค่นออกหมดก็ร้อนคนไม่มีธรรมะก็เหมือนคนไม่มีล่มไม้เนี่ยเล่าร้อนอยู่ในห้องแอร์ก็ร้อนคนอยู่ในห้องแอร์ใจร้อนเพราะทะเลาะกันโกรธกันเกลียดกันอยู่ในห้องแอร์ก็ร้อนก็เหมือนกับคนไม่มีล่มไม้เนี่ยฉะนั้นเรามาอยู่วัดเนี่ยเราก็ต้องพึ่งร่มไม้คือร่มของธรรมะทำไงจะให้ใจของเราเนี่ยเป็นคนเย็นลงเย็นเนี่ยมันสบายร้อนเนี่ยมันลำบากไม่ชอบเลยดังนั้นถึงว่าเนี่ยเป็นเครื่องพิจารณาเราว่าร้อนเป็นยังไงใครเคยร้อนไม่ยอม ทุกคนเคยร้อนกายทุกคนเคยร้อนใจเนี่ยคนมีครอบครัวคนมีปัญหาทั้งนั้นใครมาทำให้เราร้อนเราก็หาว่าภรรยาทำให้เราร้อนลูกทำให้เราร้อนเพื่อนบ้านทำให้ร้อนสามีทำให้ร้อนพ่อแม่พี่น้องทำให้ร้อนแต่ที่จริงไม่ใช่หรอกใจเราเนี่ยมันร้อนคิดไม่ดีเองเหมือนน้ำเนี่ยในแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำเยอะๆเนี่ยใครเอาไฟไปจุดให้ร้อนไหมไม่ร้อนหรอกก็เป็นน้ำเหมือนใจเราเป็นคนไม่โกรธอย่างเงี้ยพุทโธอยู่เรื่อยใครมายั่วเราโกรธไหมไม่โกรธหรอกเพราะใจเราเย็นยิ่งกว่าแม่น้ำอีกอันนี้น้ำใจนี่สำคัญคนเราที่อยู่นี่อยู่เพราะจิตเพราะใจโลกนี้ที่เจริญนี่เจริญเพราะจิตเพราะใจเพราะอยู่ด้วยความสงบอยู่ด้วยความเข้าใจเราอยากมีความสุขต้องฝึกใจตัวเองอย่าไปฝึกคนอื่น
พอฝึกแล้วเราก็จะเป็นคนอุเบกขาจะเป็นคนรู้จักห้ามใจตัวเองเป็นคนเฉยไม่เป็นนี่ก็คนใจร้อนนั่นแหละคนเฉยเป็นคือคนใจเย็นดูกันง่ายๆคนใจร้อนก็คนไม่เฉยคนใจเย็นก็คนใจเฉยสงกรานต์เนี่ยโบราณเขาถือว่าเป็นวันร้อนที่สุดพระอาทิตย์โคจรมาตรงศีรษะเราหน้าหนาวพระอาทิตย์จะอ้อมข้าวพระอาทิตย์จะโค้งไปออกไปไกลตัวเราไกลบ้านเราหน้าหนาวพระอาทิตย์จะหมุนไปอ้อมตัวเราพอหน้าร้อนเนี่ยพระอาทิตย์จะหมุนตรงใกล้ศีรษะเราจะลงมาต่ำเรียกว่าพุ่งตรงจะร้อนคนโบราณก็เลยว่าวันนี้เป็นวันที่ต้นฤดูต้นปีต้นฤดูถือว่าร้อนมากก็ทำไงจะให้เย็นก็ไปอาบน้ำอาบเองก็ไม่เย็นช่วยกันอาบสมัยก่อนคนหมู่บ้านเนี่ยพอไม่ทำงานทางคนทำมาหากินก็ไม่ได้สนใจอะไรกันบางคนก็ไม่ถูกกันอะไรกันแต่พอวันสงกรานต์ปุ๊บรวมหัวมาทำบุญวัดเดียวกันหมดรวมหัวมาเล่นที่เดียวกันหมดทุกคนอะไรทำขนมข้าวเหนียวแดงแจกกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมันนอกมีทำข้าวเหนียวแดงแจกกันทั่วบ้านหมดทุกคนเลิกโกรธกันเลิกร้อนกัน15 วัน15 คืนก็มาทำบุญเล่นกันให้ข้าวกันกินให้น้ำกันอาบผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีความสุขพอลูกหลานมาอาบตัวเองซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆมาผัดให้นุ่งสมัยก่อนต้องทอนะทอไปให้แม่นุ่งพ่อนุ่งสมัยนี้ซื้อง่ายๆยังไม่ซื้อให้ระยมนะสมัยก่อนนี่ลูกสาวต้องทอไปให้แม่นุ่งนะพ่อนุ่งผ้าม่วงผ้าไหมทอเป็นปีโยมทอเป็นเดือนเอาไว้กุดสงกรานต์เพื่อจะละจะถ่ายบาปเขาถือว่าถ่ายบาปไปส่งน้ำพ่อแม่พี่น้องเนี่ยถือว่าถ่ายบาปทำบาปกับท่านไปเยอะทะเลาะกันท่านด่ากันท่านเถียงกันท่านตั้งแต่เกิดมาเนี่ยท่านอาบมาให้เราตั้งแต่เกิดเลยเราไม่เคยอาบให้ท่านเลยมาอาบวันนี้ถ่ายบาปท่านก็เลยมีความสุขกับลูกหลานก็มาอาบน้ำให้ท่านไอ้ใจที่เคยห่วงลูกเคยห่วงหลานร้อนก็ไม่ร้อนแล้วคนนี้ก็ให้ศีลให้พรขอให้ธรรมาค้าขึ้นให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีมีแต่พรดีๆพอไปอาบน้ำให้ก็ไม่แช่งพอลูกหลานทำดีพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ให้พรเขาบอกว่าเป็นวันปล่อยผีวันปล่อยผีพวกสัตว์นรกจะขึ้นมารับบุญพวกปู่ย่าตายายวันนี้จะขึ้นมารับบุญเขาบอกโบราณบอกว่าถ้าคนไหนไม่มาทำบุญนะไอ้ผีก็ร้องไห้กลับไปแช่งลูกหลานมึงไม่เจริญแล้วมึงไม่รู้จักปู่ย่าตายายดูสิวันตรงกลางแล้วมันยังไม่ทำบุญเลยมันเป็นหมูกินเหล้าเมายาอยู่ที่ไหนมึงไม่มาทำบุญไอ้ผีปู่ย่าตายายขึ้นมาขอส่วนบุญก็ไม่ได้ไอ้ลูกหลานมันไม่มาทำบุญไอ้คนไหนที่ทำบุญก็ผีก็โมทนาให้พรให้ศีลลูกหลานยังไม่ลืมทำบุญเขาปล่อยเรามารับวันนี้แล้วยังไม่มีโอกาสจะได้รับมาวันนี้ได้รับก็ถือว่าดีใจก็เรียกวันปล่อยผีปล่อยสางแต่สมัยนี้คนไม่เชื่อแล้วนะแต่ที่จริงมันเรื่องลึกลับเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราก็อย่างน้อยเราก็เข้าไปหาพ่อแม่อย่างดีนะโยมส่งน้ำพระแล้วกลับไปนี่ก็ไปส่งน้ำพ่อแม่ให้ท่านเย็นบ้างท่านร้อนเพราะคิดถึงเรารักเราห่วงเรามามากแล้วพอไปส่งให้ท่านจะได้เย็นอย่างที่ว่ากรุดสงกรานต์เนี่ยฮะโบราณนี่ต้องเปลี่ยนกันมาวัด15 วันนี้ต้องเปลี่ยนกันมาวัดทุกคนต้องเข้าวัดหมดถือว่าไปทำบุญให้เป็นสิริมงคลกับครอบครัวตัวเองจะไม่มีทุกโศกโรคภัยกับครอบครัวตัวเองผัดกันไปวัดไม่งั้นโยมก็ต้องไปไหนไปเชียงใหม่โอ้โหไปสาดน้ำเชียงใหม่กว่าจะเย็นกลับมาก็ร้อนอีกเนาะมาแค่นี้ไม่ต้อง
มาภาวนาให้มันเย็นคนไม่ภาวนาไม่เย็นหรอกโยมนะคนทำสมาธิไม่เป็นไม่เย็นหรอกโกรธทุกวันไม่เย็นหรอกต้องเลิกโกรธกันถึงจะเย็นเลิกโกรธกันเลิกทะเลาะกันเลิกขัดคอกันจะเย็นโลกนี้จะเย็นต้องทำใจเราบุญนี่ทำให้เย็นนะบาปทำให้ร้อนคนไหนมีบาปมากร้อนมากคนไหนมีบุญมากเย็นมากมีบุญน้อยก็เย็นน้อยถ้าคนเห็นบุญเห็นบาปจะรู้ว่าบุญมันร้อนจริงบาปบุญเย็นจริงๆบาปร้อนจริงๆเพราะมันดูที่ใจตัวเองรู้พอละโกรธนี่ร้อนเลยบ้านตัวเองอยู่ไม่ติดเลยเวลาใจมันดีเนี่ยโอ้ยอะไรมันก็มีความสุขก็เห็นตัวเองว่าร้อนว่าเย็นตรงนี้รู้ว่าบาปนรกอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันที่มันไปตกก็ไปตกตรงนี้ที่มันไปสวรรค์ก็ไปตรงนี้ต้องฝึกใจต้องทำใจเนี่ยสงกรานต์เนี่ยนะมีทั้งคนเกิดมีทั้งคนตายมีทั้งคนแก่คนเจ็บไอ้เรามีบุญไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายก็ถือว่ามีบุญไอ้คนมาตายในวันสงกรานต์ก็มีดูสิมันตายตอนร้อนในทำไมโยมตอนไหนก็ไม่ตายมาตายตอนสงกรานต์นี่ร้อนจะตายไปถ้าใจเย็นตายก็ไม่เป็นไรถ้าใจร้อนตายนี่แย่เลยเกิดตอนสงกรานต์ก็เกิดตอนร้อนอาตมาก็เกิดตอนร้อนเกิดวันที่5แต่ฝนตกแม่บอกฝนตกลูกเห็บลงสมัยก่อนแสดงว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นต้นฤดูฝนตกบอกวันที่เกิดนะฝนตกใหญ่เลยบอกมีลูกเห็บตกเลยนี่วันแน่สงกรานต์นี่อาจจะมีลูกเห็บตกก็ได้นะโยมอาจจะมีฝนตกแต่สมัยนี้ถ้าสงกรานต์ฝนตกก็ถือว่าปีนี้ไม่แล้งถ้าปีไหนสงกรานต์ฝนไม่ตกก็ถือว่าฝนไม่ดีขอให้ตกนะโยมนะจะได้เย็นเนี่ยอาตมาเปิดน้ำตกให้เดี๋ยวจะเปิด เปิดน้ำพุในเย็นเลยโยมเดี๋ยวพระสัญญาถาสพีเสร็จเปิดน้ำพุเลยเย็นเกิดลมได้โยมนี่ยังไม่มีชื่อเลยโยมช่วยตั้งชื่อสินะตั้งชื่อน้ำตกนี่วันนี้จะประมูลน้ำตกโยมนะทำเสร็จแล้วยังไม่มีค่าไฟเลยโยมต้องเก็บค่าดูเก็บค่าไฟไม่งั้นไม่มีไฟเปิดโยมเห็นอย่างเงี้ยมันใช้มากินไฟนะโยมมันให้น้ำแต่มันกินไฟโยมมันกินแพงก็กินข้าวอยู่แต่มันได้ดูกับหลายคนใช่ไหมโยมมันก็มีประโยชน์นะมันเสียอย่างหนึ่งแต่มันได้อย่างหนึ่งมันกินไฟแต่มันให้โยมได้กินทางตานะโยมไม่เห็นมันก็กินทางตาอาหารตาดูแลสบายตาแต่ตัวมันกินไฟไฟมันก็กินสตังค์มิเตอร์มันขึ้นเรื่อยโยมพอเปิดนานๆจะเปิดนานๆก็กินนาน เอาไงดีดูอย่างเดียวไม่เสียค่าไฟแล้วเดี๋ยวมันก็เลิกเดี๋ยวมันก็ไม่เอาแล้วไปไม่รอดนี่ถ้ามีค่าไฟนะมาเปิดทั้งวันเลยฮะค่าไฟต้องใส่หลายกระตังยังไม่มีชื่อเลยโยมเนี่ยน้ำตกอะไรดีอาตมาเนี่ยขี้เกียจพาโยมเข้าป่าโยมสมัยก่อนตรงกลางเนี่ยอาตมาพาไปโน่นน้ำตกผาตาดพาไปทุดงอยู่ก็ตั้งหลายร้อยคนไอ้ปากกดที่ทองพระภูมิผาตาดมีน้ำตกใหญ่น้ำตกทานสวรรค์นะที่สาขาเย็นสบายน้ำตกธรรมชาติพาเมื่อไม่ก่อนนะเมื่อ10 กว่าปีพาไปทุดงนั่นแหละตอนหน้าแรงก็ไปแหละไปทุดงไปอยู่ที่โน่นปักกดกัน3 วัน 7 วันทุกคนก็สบายอยู่ใกล้ๆน้ำอันนี้อาตมาไม่มีเวลาไปแล้วก็เลยเอาย่อมาไว้ที่นี่เลยโยมไม่ต้องไปดูน้ำตกเนี่ยถ่ายรูปแล้วไปหลอกก็ได้เลยนะบอกว่าน้ำตกที่ไหนไม่รู้หรอกเนี่ย
ไอ้บอกว่ามาจากจังหวัดไหนก็ได้เนี่ยนะอย่าลมเปิดน้ำตกมากๆถ่ายรูปไปดูไปให้ที่บ้านดูไม่รู้ว่าที่ไหนธรรมะเนี่ยธรรมชาติต้องมีความเย็นไม่ใช่ทำให้ฟุ่มเฟือยแล้วทำให้มาแล้วมันสบายมันเหมือนเราอยู่ในป่ามีต้นไม้มีน้ำตกมันจะได้เย็นสบายใจคนอยู่บ้านมันร้อนนะชื่ออะไรดีโยมชื่อน้ำตกอะไรดีฮะยังไม่มีชื่อเลยตั้งชื่อมันจะโยมมีแต่ชื่อบางสกุลเนี่ยเต็มขันมาเลย มีแต่คือคนตายก็ตั้งไม่ได้ไม่รู้กี่พันคนมั้งเนี่ย3-4 พันคนดูที่อยู่ในขันมารวมกันหมดเลยไม่ทะเลาะกันเลยเนี่ยนี่ถ้าเอาตัวอยู่ไม่ยอมลงขันนั่นเนี่ย แยกตัวกันเลยเนี่ยบ้านตั้ง40-50 ตารางวาบอกเล็กอ่ะพอตายแล้ว4-5 พันคนบอกไม่เล็กเลยมาอยู่รวมกันไม่ทะเลาะกัน เพราะเราไปหลงสมมุติมากไปพอพิมุตก็แล้วก็เหลือเท่านี้เนี่ยคนทั้งนั้นนะอยู่ในเนี้ยเดี๋ยวจะชื่อเลยโยมไม่มีโอกาสทำบุญเราต้องทำให้แหละลูกหลานต้องทำให้เลยเนี่ยลูกหลานไม่กตัญญูก็ไม่มาเอาชื่อลงขันหรอกไม่รู้ลูกหลานอยู่ไหนเนี่ยเพราะว่าเราคิดถึงท่านถึงทำให้เนี่ยยังได้มาบางสกุลก็ยังดีไอ้โยมจะรอเข้าวัดอีกตอนอยู่ในขันนี่เลยนะเนี่ยมาเข้าวัดตอนอยู่ในขันนี่สนุกไหมเนี่ยไม่ได้ดูน้ำตกเลยไม่ได้ฟังพระเทศเลยเนี่ยอยู่ในขันเสียดายไหมล่ะโยมถ้านึกถึงเราว่าถ้าเราตายแล้วพวกเอามาไว้ในขันเนี่ยมันหมดท่าแล้วนะแต่ยังดียังอุตส่าห์คิดถึงเรายังมาไว้ในขันให้บางสกุลเนี่ยชื่อเต็มขันเลยโยมไอ้นี่มันอยู่ในขันเดียวแต่อยู่ในขัน5นี่ดีกว่าเนี่ยตัวเราในขัน5บางสกุลตัวเราว่าเราต้องตายแน่แก่แน่เจ็บแน่เนี่ยบางสกุลในขันเนี่ยอย่างนี้ยังจะสละทานได้รักษาศีลได้เพราะเราบางสกุลตัวเองในขัน5นี่ดีกว่ามาบางสกุลในขันแต่ไม่มีแต่ก็ยังดีกว่าคนไม่อยู่ในขันถ้าลูกหลานไม่มาก็ไม่เข้าขันเลยใช่ไหมโยมต้องเข้าใจนะต้องมาก่อนอยู่ในขันเมื่อตายแล้วลูกหลานมันก็มาไว้ในขันเราก็ไม่ว่าอะไรฉันก็เคยมาแล้วทำแล้วเมื่อก่อนฉันยังไม่ตายฉันก็มาใส่ในขันเนี่ยแต่ฉันตายแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาถ่ายทอดให้ลูกหลานรู้บางคนไม่เคยเลยมัวแต่เมาอ่ะพอตายแล้วมาใส่ในขันก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยมัวแต่หลงอยู่กับบ้านตัวเองบางบ้านนี่ห้ามพูดเรื่องบุญเลยเศรษฐีบางบ้านเนี่ยใครไปบ้านนั้นห้ามพูดเรื่องบอกบุญโกรธมากพูดเรื่องพระนี่โกรธมากเลยไอ้นั่นเราไม่ได้อยู่ในขันหรอกในขันก็ไม่ได้บางสกุลใครยอมกล้ามาใส่ขันเดี๋ยวมันแช่งกูเลยเพราะตอนจะตายตอนเป็นมันไม่ยอมบอกบุญเลยมันรวยจริงมีความรู้จริงแต่ไม่ให้ใครบอกบุญในบ้านห้ามพูดเรื่องวัดต้องพูดเรื่องพระแม้แต่ในขันก็ไม่ได้มาอยู่ใช่ไหมใครจะกล้ามาโยมและอย่างงั้นโง่หรือฉลาดโยมไอ้พวกนอกขันเนี่ย ก็อารวาสไว้แล้วเนี่ยมึงจะมาบอกบุญบ้านกูนะบ้านกูห้ามบอกบุญทุกคนก็ซิบบอกนี่ไปบ้านนี้ห้ามพูดเรื่องบุญนะไม่ด่าหน้าดูเลยด็อกเตอร์คนนี้ไม่ให้พูดเรื่องบุญเลยเป็นด็อกเตอร์มาจากเมืองนอกนะเขาก็ไม่พูดสิเวลาตายเขาทำไงดีเขาก็ไม่เอามาไว้ในขันเขามันไม่รู้เรื่องอ่ะที่จริงพวกนี้ไม่น่าเผาในวัดหรอกมันน่าไปเผาประเทศที่ไม่มีศาสนาน่ะ ไอ้คนพวกนี้นะคนพวกนี้ไม่น่าให้เข้าวัดเนาะไม่น่าให้พระสวดเสียดายพระไม่น่าสวดถ้ารู้ไม่น่าสวดหรอกสวดไม่ลงนะโยมนะพระท่านก็เมตตากว่านะพระท่านเมตตามึงยังไงกูก็สวดมึงทั้งนั้นแหละขี้เหล้าเมายามึงด่าพระไงกูก็สวดมึงนั่นแหละพระก็ดีนะเอาเผาจองศาลาไหนก็เอาสงสารแต่หารู้ไหมไอ้นี่มันด่าพระหน้าดูเลยตอนยังไม่ตายอ่ะ
แต่พระก็ยังสวดให้มันไปสวรรค์ด้วยนั่นเลยดูสิฮะมีเยอะนะคนไทยอย่างนี้เริ่มมีเยอะนะไม่รู้ว่าใครโง่ฉลาดยังไงเราจะเป็นคนประเภทนั้นเลยกันโยมพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านประเสริฐที่สุดท่านสร้างบารมีเนี่ยท่านสร้างของท่านมาดีท่านก็สอนให้คนที่มีใจบาปน้อยนั่นแหละจะได้ไปตามท่านคนที่มีใจบาปน้อยมีอคติต่อศาสนาน้อยก็จะปฏิบัติตามท่านไปไอ้คนที่หลงตัวเองมากอคติมากคนนั้นก็ไม่ไปเกิดได้ไม่กี่ปีมันก็ตายมันก็อะไรไปไม่ได้รวยไงก็ไปไม่ได้ไอ้คนโง่ก็อะไรไปไม่ได้คนฉลาดก็อะไรไปไม่ได้นั่นก็มีค่าตอนตายก็แค่กันแต่ตอนดีนี่สิถ้าคนฉลาดเขาก็สะสมบุญไปเยอะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ญาติโยมได้มีศรัทธามาเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม7 คัมภีร์เนื่องในงานศพหลวงพ่อเอมอริยวังโสซึ่งได้มรณะหรือสิ้นชีวิตไปตามอายุขัย95 ปีจึงถือว่าคนสมัยนี้ก็เรียกว่าอายุมาก ถ้าเปรียบเทียบมนุษย์แล้วก็ถือว่าวันคืนของมนุษย์เนี่ยยาวนานแต่ถ้าไปเปรียบเทียบว่าตามหลักธรรมะก็บอกไม่นานเลยเพราะว่าวันคืนเนี่ยถูกเวลากินไปหมดเร็วทุกวันแล้วก็กลางวันจะบอกว่ามียักษ์2 ตัวกลางวันตาสว่างกินคนกลางวันกลางคืนยักษ์ตามืดก็กินคนกลางคืนชีวิตคนเราก็ถูกยักษ์กลางวันกินกลางคืนกินจนไม่เห็นตัวเองไม่เห็นว่าคนเราเนี่ยโตไปทุกวันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันแก่ไปทุกวันเจ็บปวดทุกวันแล้วก็ที่สุดคนเราก็ถูกกลืนกินด้วยภักการเรียกว่ายักษ์ภักการยักษ์ภักการเนี่ยเป็นยักษ์ที่กินคนทั้งโลกกินสัตว์ทั้งโลกไม่มีใครหนีพ้นกินคนหลงคนไม่หลงนี่ก็กินไม่ได้เพราะคนไม่หลงเนี่ยยักษ์กินไม่ได้เพราะว่าวันคืนเขาพิจารณาความเกิดแก่เจ็บตายพอก็ยักษ์ไม่กินจะกินแต่เพราะคนที่ไม่รู้ว่าวันคืนหมดไปสิ้นไปโดยที่ไม่รู้ว่าเราเนี่ยค่อยๆเดินไปทีละวันทีละคืนจนมาโตถึงทุกวันเนี่ยจนมาโตจนมาแก่แล้วก็จนมาตายแต่คนก็ไม่ได้คิดย้อนหลังไปดูอดีตแล้วก็ไม่คิดถึงเรื่องอนาคตของตัวเองว่าชีวิตคนเราไม่ได้ไปไหนเลยถูกยักษ์ภักการเนี่ยกินไปหมดทุกวันทรัพย์สมบัติก็ทำกันไว้มากมายแต่ก็ไม่มีใครเอาไปได้เพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่ของเราเพราะเป็นของโลกเขาทั้งหมดไม่ใช่ของเราเรามาสร้างสรรค์ใช้กันชั่วครู่ชั่วยามให้เราก็ทิ้งกองไว้กับดินกองไว้กับโลกนี้เราก็ไม่เอาไปมาชมสมบัติมนุษย์ชั่วครู่ชั่วยามไม่ได้ชมนานเลย80 ปี90 ปีนี่ถือว่าไม่นานหรอก
ถ้านานก็ไม่ตายถ้านานก็ไม่แก่ถ้านานก็ไม่เจ็บแสดงว่าการเวลาเนี่ยกินคนไปโดยไม่รู้บางคนถึงก็ลืมตัวขนาดอายุ70-80เลยก็ยังไม่เคยคิดถึงความตายแก่ตัวเองว่าจะมีมาในวันนี้หรือพวกนี้ก็ตกอยู่ในความหลงความประมาทกลางวันก็ไม่คิดกลางคืนก็ไม่คิดคนที่ไม่เข้าหาธรรมะคนที่ไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาแก่แล้วก็ไม่มีความสงบเจ็บแล้วก็ไม่มีความสงบเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่มีหลักของสติเมื่อสติเขาไม่มีสติการควบคุมตัวเองด้วยการฝึกสติเขาก็ปล่อยชีวิตเขาให้หลงไปตามเวทนาเขาเรียกเวทนาคือการเสวยอารมณ์สุขก็ลืมตัวทุกข์ก็ลืมตัวดีใจก็ลืมตัวเสียใจก็ลืมตัวเขาไม่เคยวางใจเป็นหนึ่งเพราะเขาฝึกสติไม่ได้ ตอนนี้ตามหลักของธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยลึกซึ้งที่เราไม่ค่อยได้คิดกันเพราะเราคิดแต่ว่าเราจะได้โน่นมาเป็นของเราว่าจะได้นี่มาเป็นของเรานั่นของเรานี่ของเราคนเรากำลังวิ่งไขว่คว้าหาวัตถุภายนอกมากกว่าคุณธรรมภายในเพราะคิดว่าของข้างนอกเนี่ยเป็นที่พึ่งของเราแต่ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ก็รู้สึกว่ามันเป็นของเราจริงๆแต่พอเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราไม่เป็นของเราจริงๆเงินที่เราเคยใช้เราก็ใช้ไม่ได้ข้าวของที่เราเคยใช้สะดวกสบายก็ใช้ไม่ได้แข้งขาที่เราเคยใช้ไปไหนมาไหนก็ใช้ไม่ได้หูตาที่เราเคยใช้ดูโน่นดูนี่เราก็ใช้ไม่ได้แม้แต่หูตาของเราก็ใช้ไม่ได้ตาที่เคยดูอะไรเห็นก็ใช้ดูอะไรไม่ได้ขวางไปหมดหูที่เคยฟังอะไรดีก็ฟังไม่ดีไปหมดฟังไม่ได้ยินไปหมดลิ้นที่เคยกินอะไรอร่อยมันก็หยุดใช้อะไรไม่ได้ลิ้นก็ใช้ไม่ได้ปากก็ใช้อะไรไม่ได้ไม่จะพูดขอข้าวขอน้ำก็ยังไม่ได้เลยเวลาคนเจ็บใกล้ตายเนี่ยเวลาเจ็บมากๆเนี่ยมือเท้าก็ขยับไม่ได้มือเองยังขยับใช้อะไรไม่ได้ต้องให้คนอื่นขยับเท้าเองก็จะให้คนอื่นยกให้ร่างกายก็ต้องให้คนอื่นจับพลิกให้นี่จึงว่าคนเราพอถึงเข้าจริงๆแล้วเนี่ยทุกเราช่วยตัวเองไม่ได้ทุกที่ช่วยตัวเองไม่ได้มีมากคนเรามีมากพอตัวเองขับแขนใจมันถูกมัดถูกตรึงไว้ก็เกิดทุรนทุรายตัวทำอะไรไม่ได้ใจก็ไม่สบายเหมือนกับคนอายุมากๆเนี่ยตัวทำอะไรไม่ได้ใจก็ไม่สงบอยากจะทำแต่ก็ทำไม่ได้เห็นลูกเห็นหลานทำอะไรไม่ถูกใจอยากจะทำซะเองแต่ตัวเองก็ทำไม่ไหวเนี่ยอันนี้จึงว่าขันธ์ห้าร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นของอาศัยได้ชั่วครู่ชั่วยามเราจะอาศัยไปตลอดไม่ได้เพราะเราบังคับบัญชาอะไรไม่ได้นานนับภาษาอะไรแต่ร่างกายของเรายังบังคับไม่ได้ในที่สุดวัตถุภายนอกก็ไม่ใช่ของเราก็ของอาศัยทั้งหมดพระเจ้าท่านได้เห็นธรรมะโลกทางโลกเนี่ยเห็นว่าเป็นของไม่เที่ยงของแปรปรวนของบังคับบัญชาไม่ได้ไม่ทนไม่นานร่างกายเราก็เหมือนกันก็บังคับบัญชาทนไม่ได้ไม่นานที่สุดแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกคนต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายแต่เราก็ไม่อยากคิดกันว่าตัวเราจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราคิดไว้เนี่ยเราจะได้ประโยชน์อย่างมหาศาลตรงที่ว่าเรารู้จักความทุกข์ที่ตัวเราจะมีทุกข์ในความแก่เรามีเรายอมรับทุกข์ในความเจ็บของเรามีเรายอมรับทุกข์ในความตายของเรามีเรายอมรับถ้าเรายอมรับแล้วเราก็จะกลายเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนต่อสู้เป็นคนฉลาดเป็นคนยอมรับความจริงก็จะหาทางออกที่ถูกที่ดีกว่าคนที่ไม่ยอมรับอะไรเลยอย่างเงี้ยฉะนั้นเรื่องจิตใจเนี่ยสำคัญมากคนเราโดยมากก็จะมองข้ามด้านจิตใจด้านศีลธรรมจะไปมองที่โลกเขาสอนอย่างนั้นสอนให้แข่งดีสอนให้แข่งความเป็นความมีความ
เห็นความอยากที่เขาสอนให้เราแข่งขันกันนั้นแต่มากคนเราก็จะไปแข่งขันต่อสู้กันแบบทางโลกไม่ได้แข่งขันทางใจไม่ได้แข่งขันเข้าไปสู่ศีลธรรมถ้าคนเราถ้าคนเราเข้าใจธรรมะว่าธรรมะนี่จะเป็นที่พึ่งเป็นเพื่อนยามเกิดแก่เจ็บตายเราดีกว่าเราก็จะสนใจว่าเวลามีทุกข์ในใครมาดับทุกข์ให้เราไม่ได้เลยเวลาเสียใจใครจะมาแก้เราไม่ได้เวลาเศร้าโศกพัดพรากจากของรักใครก็ช่วยเราไม่ได้เงินไปซื้ออะไรไม่ได้ทุกอย่างนะเงินซื้อความแก่ไม่ได้ซื้อความเจ็บไม่ได้ซื้อความตายไม่ได้ซื้อความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ฉะนั้นเงินแค่แหวนเงินทองเกี่ยวกับวิเศษลาภยศก็เหมือนกันคนมีลาภมียศไม่ใช่จะเปลี่ยนความแก่ความเจ็บความตายได้มียศใหญ่ไงก็แก่ก็เจ็บก็ตายมีลาภมีชื่อเสียงไงก็แก่ก็เจ็บก็ตายฉะนั้นถึงว่าพวกเราก็ต้องทำที่พุทธเจ้าสอนด้วยว่าทำที่ไม่แก่ก็คือทำใจทำที่ไม่เจ็บก็คือทำใจทำที่ไม่ตายก็คือทำใจเพราะใจเนี่ยอยู่เหนือความแก่อยู่เหนือความเจ็บอยู่เหนือความตายอยู่เหนือความเศร้าโศกเสียใจเขาร้องไห้เพราะการตายจากกันแต่คนที่ทำใจได้ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเสียใจยังบางคนของหายเนี่ยต้องเสียใจมากแต่บางคนไม่เสียใจถือว่าของเราก็อยู่กับเราถ้าไม่ใช่ของเราคนอื่นเขาก็เอาไปแล้วคนที่ทำใจได้ก็ปรงตกก็ไม่เสียใจเพราะคิดว่าไม่ใช่ของเราจึงได้ไม่อยู่กับเราเหมือนอย่างเราลูกเราตายเงี้ยบางคนที่ทำใจได้ก็ถ้าลูกเราก็อยู่กับเราถ้าไม่ใช่ลูกเรามันก็ไปจากเราเขาตายเขาก็ไม่ใช่ลูกเราอยู่กับลูกเราแต่คนโดยมากจะทำใจไม่ได้ใครจะยอมรับลูกตายทั้งคนตนเองสะสมคุ้นเคยใกล้ชิดสนิทสนมอะไรอาวรเห็นกันอยู่ทุกวันว่าเป็นลูกของเราแต่มาตายจากนี่ใครจะยอมรับทุกคนไม่ยอมรับก็ยังฝืนใจไม่ได้ก็คิดว่าลูกตัวเองอยู่นั่นเองไม่น่าจะตายทำไมลูกคนอื่นไม่ตายทำไมลูกเราตายเนี่ยความทุกข์จากการที่เราไม่ยอมรับก็พัดพรากจากของรักทุกคนจะเสียใจในเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราลูกตายทีเนี่ยโหอยากจะตายตามสามีตายทีอยากจะตายตามภรรยาตายทีตายทีอยากจะตายตามพ่อแม่พี่น้องที่เรารักมากตายทีก็เสียใจเนี่ยความกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจคนเรามากที่สุดในโลกนี้ยิ่งคนเราหลงไม่ยอมคิดถึงเรื่องเกิดแก่เจ็บตายยิ่งไม่หาธรรมะบุคคลพวกนั้นก็กอดคอก็ร้องไห้กอดคอก็เสียใจเอาแต่ความทุกข์ความโศกมาพรรณนากันอันนี้เป็นหลักของมนุษย์ที่เป็นทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้ที่ไม่มีทางออกฉะนั้นบางคนเราเนี่ยทุกข์หลายทรัพย์หลายซ้อนที่จะมีบางคนได้มีทุกอย่างเลยเมื่อปีที่แล้วพี่ตายมาปีนี้น้องตายมาอีกปีแม่ตายพ่อตายบางคนเนี่ยทุกปีมีทุกปีแต่ว่าความเป็นจริงแล้วนะมันก็ทุกข์พอกันเนี่ยเราอาจจะเห็นคนนั้นเขาทุกข์ก่อนเราแต่พอจริงๆแล้วเรามันก็ทุกข์เหมือนกันนะเพราะเราก็มีพ่อมีแม่มีพี่น้องตายเหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่ถึงเรายังมองเห็นคนอื่นเขาทุกข์ก่อนเราก็เลยตกอยู่ในความประมาทว่าคนที่มีญาติพี่น้องตายเขาก็เสียใจเราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องเสียใจอย่างนั้นแต่พอถึงตาเราก็ต้องทุกข์อีกเหมือนกันเพราะเราก็มีคนรักของเราเพราะเราก็มีญาติของเรามันเป็นวัฏจักรมันเป็นวงของล้อเขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเป็นวงของกรรมที่ไม่มีอะไรหนีกันพ้นเหมือนกับว่าล้อรถเนี่ยมันไม่มีว่าต้นมันอยู่ตรงไหนมันวิ่งลงไปเนี่ยไม่รู้ว่าต้นอยู่ตรงไหนหยุดแล้วยังไม่รู้ว่าต้นมันอยู่ตรงไหนเพราะมันหมุนกลมชีวิตคนเราเนี่ยมันก็หมุนเวียนอย่างนั้นมันยังไม่เจอต้นเจอปลายถ้าบอกว่าต้นของความเกิดเนี่ยก็คือการพอใจคือการยินดียินร้ายต้นของความเกิดคือความพอใจ
ในอายตนะในรูปนั้นจึงทำให้เกิดรูปนั้นในเสียงนั้นจึงทำให้เกิดเสียงนั้นพอใจในเสียงนั้นในกลิ่นนั้นจึงเกิดในรูปกลิ่นนั้นในการสัมผัสในการยินดียินลายจึงทำให้เกิดนั่นแหละต้นของความเกิดที่คนเราเกิดมาเพราะสิ่งนี้เพราะเกิดความพอใจเกิดการปรุงแต่งเกิดการกระทบสัมผัสรวมกันเป็นขันธ์ห้านี้ที่ย่อๆให้ฟังและที่ปลายล่ะปลายก็ยังไม่จับไม่ได้ว่าเมื่อไหร่มันจะหมดสักทีความทุกข์อันนี้เมื่อไหร่เนี่ยเราจะพ้นจากความเป็นคนไม่มีทุกข์สักทีว่าเราจะไม่มีเลยจะไม่มีเสียใจจะไม่มีพ่อตายจะไม่มีแม่ตายจะไม่มีพี่น้องตายจะไม่มีคนรักตายสักทีอย่างไรเราจะพ้นอันนี้เราเป็นคนเราจะพ้นได้ไม่พ้นแน่นอนแล้วทำไงจะพ้นก็เรามีพ่อมีแม่มีแม่มีพี่มีน้องมีคนรักมากแล้วเราก็รักเขามากเขาก็รักเรามากแล้วทำยังไงเราจะพ้นเมื่อเขาจากเราเนี่ยเราจะทำใจไม่ได้แน่นอนเพราะเราทำใจไม่ได้พี่น้องคนอื่นตายเราก็ทำใจได้เพราะเป็นเรื่องธรรมดาใครๆก็ต้องตายแต่คนที่เรารักนี่เราทำใจไม่ได้เพราะเรารักเราไม่อยากให้จากเราไปไม่อยากให้จากเราไปตั้งแต่อายุยังไม่มากและนี่คือความรู้สึกของคนเราที่จะยึดติดไม่ยอมรับความจริงอันนี้คือทุกข์ทำไงจะหนีพ้นเมื่อเป็นงี้คนเราจึงต้องกอดคอกันร้องไห้ต้องเสียใจกันมากมายที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เนี่ยท่านก็ชี้ทางออกให้พวกเราว่าฝึกใจสิที่ไหนก็หนีไม่พ้นแล้วก็หัดทำทานให้ใจเป็นคนไม่ตนีสละได้ทุกอย่างรักษาศีลจนเป็นคนมีสติดีมีความบริสุทธิ์มีความเจริญทางใจเป็นคนภูมิใจที่ตัวเองเกิดมามีศีลด้วยกันตัวเองมีศีลพ่อแม่มีศีลพี่น้องมีศีลคนมีศีลก็เป็นเทวดาทันทีทำสมาธิสิใจจะได้ไม่เศร้าโศกไม่เสียใจจะได้มองเห็นความจริงว่าทุกคนเราเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายจะได้แยกแยะรูปนามขันธ์ห้าได้ถูกต้องถ้าคุณได้ทำเข้าถึงทานศีลภาวนานี่คุณก็ลึกซึ้งในธรรมะคุณก็จะเข้าใจวิธีทางออกจากการไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องทุกข์เพราะความรักจากการพัดพรากจากของรักแต่ถ้าเราไม่ทำล่ะทำก็ไม่ทำใครจะดีกับกันที่ไหนก็จะต้องพัดพรากจากของรักถ้าทำอย่างน้อยก็เหมือนคนที่เตรียมตัวไว้ก่อนนะเหมือนคนที่ประกันบ้านไว้ก่อน ประกันบ้านไว้ก่อนประกันชีวิตตัวเองไว้ก่อนว่าไฟจะต้องไหม้บ้านเงี้ยแต่เรามีประกัน ถ้าเกิดไฟไหม้บ้านทั้งสองคนเนี่ยคนหนึ่งประกันไฟไว้พอไฟไหม้บ้านปุ๊บเราก็ไปเอาบ้านใหม่ได้เพราะเรามีเงินประกันแต่อีกคนหนึ่งไฟไหม้บ้านปุ๊บไม่มีเงินประกันหมดเลยใครจะเสียใจมากกว่ากันใครจะเสียดายมากกว่ากันทั้งที่ฐานะเดียวกันมีบ้านหลังเดียวมีเงินอย่างเดียวแต่คนที่ประกันนั้นย่อมไม่เสียใจเท่าไหร่ถือว่าหมดไปก็ได้ใหม่เท่าเก่าได้บ้านเก่าไม่ไปบ้านใหม่ก็เกิดขึ้นแต่คนที่ไม่ประกันล่ะเสียใจจะหาบ้านที่ไหนอยู่ไหนไม่ใช่ตัวคนเดียวครอบครัวทั้งครอบครัวจะทำไงไม่มีบ้านอยู่จะทำไงก็ต้องเดือดร้อนต้องเสียใจอย่างมากที่ตนเองออกบ้านเก่าไม่แล้วบ้านใหม่ไม่มีนี่ก็เป็นคนล่อนเล่พเนจรเดือดร้อนเช่นเดียวกันเช่นเดียวคนเรามีธรรมะเนี่ยเหมือนประกันชีวิตตัวเองด้วยธรรมะทานศีลภาวนาเนี่ยเข้าหาธรรมะเข้าวัดเนี่ยมันก็คนมีหลักประกันชีวิตตัวเองเมื่อเรามีอะไรพัดพรากจากการหรือแตกตับตายไปหรือจะเป็นอะไรก็มีหลักประกันตัวเองว่าร่างนี้เราทิ้งไปเราก็ไปได้ร่างใหม่ดีกว่านี้ญาติเราไปจากโลกนี้ไปโลกหน้าญาติเราก็ได้ดีกว่านี้เพราะทุกคนเรามีหลักประกันแล้วก็ไม่มีใครจะเสียใจเพราะอยู่ที่นี่ก็ดีไปแล้วก็ดีตอนนี้คนที่จะเสียใจคือคนที่ไม่มีหลักธรรมะไม่ได้ประพฤติปฏิบัติไม่มีศีลธรรม
ก็อยู่ก็ไม่ได้ทำความดีอะไรตายไปก็ไม่มีที่พึ่งที่อาศัยเพราะไม่ได้สร้างสวรรค์ไว้ในใจไม่ได้สร้างหลักปฏิบัติไว้ในใจนี่แหละที่คนไม่มีประกันตัวเองประกันตัวเองก็คือประกันชีวิตก็คือมีคุณธรรมมีศีลธรรมอย่างที่พวกเราเข้าวัดมาปฏิบัติกันเนี่ยได้เห็นความจริงได้เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ทุกวันอย่างน้อยเราก็ต้องว่าการเวลาที่เราหมดไปวันหนึ่งเนี่ยเราเข้าใช้มันหมดไปเยอะแล้ววันหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้อะไรคืนมาเลยที่พระเจ้าท่านบอกคนหมดไปเพราะการเวลากินไปหมดเพราะตกอยู่ในความหลงความประมาทที่ท่านว่าหลงประมาทนะเพราะเราไม่เคยเข้าประพฤติปฏิบัติธรรมแต่ถ้าเราประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยการเวลาก็มีประโยชน์แก่เรากลับกินการเวลาให้เกิดประโยชน์เอาการเวลาเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นเหมือนกับคนตกงานคนตกงานเนี่ยหมดไปวันหนึ่งก็ใช้แต่เงินหมดแต่คนที่ทำงานทุกวันไม่ตกงานเนี่ยยิ่งมีวันมากขึ้นตัวเองก็ยิ่งสะสมเงินได้มากขึ้นเพราะตัวเองทำงานทุกวันสว่างก็ได้เงินมืดก็ได้เงินแต่คนที่ตกงานไม่มีงานทำเนี่ยสว่างก็เสียเงินมืดก็เสียเงินเพราะเป็นคนว่างงานไม่มีเงินเนี่ยก็กินของเก่าหมดก็ขาดทุนเหมือนกันเนี่ยคนที่การเวลาที่ไม่เข้าหาธรรมะก็เหมือนคนตกงานนั่นเองไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับตัวเองอะไรเลยหมดไปวันหนึ่งชีวิตบางคนยิ่ง60-70เลยยังไม่ได้ทำอะไรเป็นหลักเป็นฐานให้ชีวิตตัวเองเลยอย่างเป็นคนฟุ้งซ่านพูดจาเอาแต่เรื่องคนอื่นไม่เคยมีสงบทะเลาะกับลูกทะเลาะกับหลานทะเลาะกับคนโน้นทะเลาะคนนี้จู้จี้ขี้บ่นอายุ60-70เลยยังไม่สงบเลยยังฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลานั่นเนี่ยก็เรียกว่าถูกการและเวลากินไปหมดเป็นคนเหมือนคนตกงานกินของเก่าหมดคนที่ฉลาดไม่มีเวลาอย่างนั้นหยุดเลิกทะเลาะกับลูกทะหลานหยุดเลิกทะเลาะกับลูกกับหลานหยุดเรื่องคนอื่นมาสนใจเรื่องธรรมะธรรมโมในตัวเราบ้างว่าอะไรที่จะเป็นไปในทางที่ดีแก่ตัวเองไม่ต้องไปทะเลาะกันกับลูกกับผัวกับเมียกับเพื่อนบ้านเรื่องอะไรของใครก็เรื่องของเขาพยายามปฏิบัติตัวเองให้สงบกายวาจาใจไม่ฟุ้งซ่านอยู่ที่บ้านก็สงบอยู่ที่วัดก็สงบนั่นก็เรียกว่าคนไม่ตกงานทำตัวเองให้ประโยชน์เกิดขึ้นทุกวันยิ่งมีเวลาวันคืนล่วงไปเขาก็ยิ่งทำความดีให้กับตัวเองพิจารณาตัวเองปฏิบัติดูตัวเองไม่เป็นตัวเองตกอยู่ในอารมณ์ฟุ้งซ่านหาไร้สาระบางคนนี่ไร้สาระจริงๆนะยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยดูไปวันหนึ่งพูดกับใครก็หาเรื่องทะเลาะกันขัดคอกันจริงๆสองคนตายายมีเรื่องอะไรทะเลาะกันทั้งวันอยู่บ้านก็ร้อนเหมือนไฟก็ใจของคนเราไม่มีหลักธรรมะจึงว่าเมื่อเราไม่ใช้ตัวเองให้เกิดประโยชน์ก็จะเป็นคนอย่างนั้นเสียส่วนมากฉะนั้นเราต้องพยายามเข้ามาปลุกจิตใจเราให้ตื่นขึ้นไม่ให้ลืมไม่ให้หลงทำสติไว้ให้ดีเวลาจะดับจิตหรือเวลามีทุกข์อะไรเราจะได้มีพุทโธเป็นที่พึ่งมีพุทโธเป็นอารมณ์หรือมีธรรมะไว้ในใจเราเมื่อเรามีสติอยู่เหนือเวทนาแล้วเนี่ย ใจก็จะเป็นคนเย็นสงบไม่ถูกเวทนาไม่ถูกอะไรมาครอบงำให้เราเป็นอย่างอื่นถ้าเราเจ็บไข้ในถ้าเวทนาครอบงำแต่ว่าจิตของเราหลงเนี่ยเขาบอกว่าหลงจิตเราลืมตัวไม่ได้ภาวนาเลยหรือหลงกับเวทนาใจก็เพลินไปกับอดีตมีโลภะโทสะโมหะเขาบอกว่าแล้วก็จิตดวงนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉานทันทีพอดับปุ๊บเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะเราสู้เวทนาไม่ได้เราหลงแต่ถ้าจิตตอนนั้นจะดับจิตเนี่ยจิตของเราไม่เกิดโลภะเกิดห่วงเกิดอยากได้ก็วนก็วายพอเกิดโลภะจิตดวงนั้นก็เป็นเปรตทันทีแต่เกิดเราไม่เคยมีสมาธิเลยแล้วไม่เคยทำสติควบคุมใจตัวเองเลยไม่เคยละความโกรธตัวเอง
ไม่เคยเจริญสติเมตตาก็โกรธคนโน้นโกรธคนนี้โกรธหมอโกรธพยาบาลโกรธพี่น้องโกรธคนที่ทำมันไม่ถูกใจเราพอโทสะเกิดขึ้นเราดับจิตขณะนั้นเราก็ไปนรกทันทีไอ้อารมณ์พวกนี้นะมันเป็นของละเอียดอ่อนพระอริยเจ้ามองเห็นพระอริยเจ้าจึงจะมองเห็นอารมณ์พวกนี้พวกเราปุถุชนธรรมดานะไม่ค่อยไปเห็นความละเอียดอ่อนของจิตยามเกิดดับพวกนี้เลยก็เลยไม่ค่อยกลัวอะไรกันก็ไม่ค่อยกลัวเรื่องนรกเรื่องความเป็นทุกข์ของจิตนะก็เลยตกอยู่ในความหลงความประมาทก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไรไม่ควบคุมอารมณ์ก็ตกอยู่ในอำนาจอนิโมทเลยพระการกินหมดเลยคันนี้เราไปสังเกตให้ละเอียดอ่อนดิว่าเวลาคนเจ็บเนี่ยอารมณ์เป็นอย่างไรเราจะเห็นเลยว่าคนเจ็บเนี่ยอารมณ์เป็นอย่างไรถ้าคนเจ็บในใจดีมีธรรมะยังไงก็ได้ทั้งนั้นกินก็ได้ยังไงก็ยอมรับความจริงคนนั้นนะเขาเรียกว่าคนมีธรรมะนั่นแหละจิตเขาเป็นเทวดาจิตเขาถึงบุญกุศลแต่น้อยคนที่เจ็บแล้วจะใจดีไปสังเกตดูคนเจ็บใจดีมีกี่คนคนเจ็บนี่มีแต่ทุกข์กายกับทุกข์ใจทั้งนั้นแล้วจะเอาสวรรค์ตรงไหนได้ในเมื่อเราไม่ใช่ปุ๊บปั๊บตายไปโดยความปรารถนาได้ดังนั้นคนเราถ้าเจ็บแล้วทำใจไม่ได้ก็เอาหลักธรรมะเป็นที่พึ่งไม่ได้ก็ไปสุคติไม่ได้ฉะนั้นเราต้องฝึกของเราไว้ฝึกให้เห็นจิตใจของเราฝึกให้เห็นนิสัยของเราฝึกจนเรากลายเป็นคนอดทนเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนมีความต่อสู้กับอารมณ์ตัวเองใครมาทำอะไรให้โกรธเราก็อภัยได้เราก็เฉยได้เพราะเราหัดเฉยได้เนี่ยเราจึงจะมีหลักของตัวเองดังนั้นเราไม่เคยฝึกเลยเนี่ยพอเจ็บปุ๊บเวทนาครอบงำหมดทุกคนถูกครอบงำก็หลงเลยหลงตายเลยไปดีไม่ได้กันนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงได้นิพพานเพราะอะไรก็พระพุทธเจ้าท่านฝึกจิตของท่านจนอยู่เหนือเวทนาทั้งหมดแล้วท่านไม่เจ็บแล้วท่านเข้าฌานออกฌานจนสุขสงบจิตกายของท่านเนี่ยผ่องใสเบิกบานแล้วท่านก็ออกจากอาคาสายัญจายตนะอากิญจัญญายตนะจิตของท่านเนี่ยประณีตจนละเอียดอ่อนหมดแล้วแล้วท่านก็เข้านิพพานที่ร่างกายและจิตใจของพระองค์ได้สุขที่สุดแล้วไม่มีใครที่จะตายได้อย่างพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์หรือมากคนเราเนี่ยตายแล้วหล่มหยาบหายใจฟืดฟาดเพราะอะไรไหนเลยก็ไม่หยาบจะตายไหนเลยก็กลัวเจ็บไหนเลยก็กำลังทรมานด้วยความเจ็บแยกจิตตัวเองไม่ออกแยกขันธ์ห้าตัวเองไม่ออกเวทนาถูกกดดันครอบงำเหมือนใครมาบีบคอเหมือนใครมาจับตัวเองกดลงในน้ำทุรนทุรายกระสับกระส่ายเหมือนใครเอาไฟมาเผาร้อนทั้งตัวอะไรเงี้ยเมื่อตัวเองไม่มีสมาธิแยกกายใจมันนั่นก็ทุรนทุรายกระสับกระส่ายจะมีความสุขได้ยังไงจิตดวงนั้น จิตดวงนั้นก็ไม่มีความสุขเลยเพราะไม่เคยเข้าสมาธิเมื่อเข้าสมาธิไม่ได้ก็ทุรนทุรายกระสับกระส่ายหายใจแรงเข้าก็ขาดใจทุกข์ทรมานจริงๆไปด้วยความทุกข์ส่วนมากเป็นอย่างนั้น 95% แต่ที่ผู้ปฏิบัติเท่านั้นจึงจะค่อยๆไปค่อยๆดับไปทีละน้อยจะลมเนี่ยค่อยหมดไปจิตก็อยู่เหนือเวทนาคอยดูตัวเองว่าจะดับเมื่อไหร่พยายามไม่ถือว่าความปวดเนี่ยมันแค่กายใจเราพยายามอยู่เหนือ เพราะเคยฝึกสมาธิไว้พอเมื่อตัวเองเคยฝึกสมาธิก็จะมีความรู้ความเข้าใจฉลาดไม่ยอมตกอยู่หน้าของความเจ็บปวดว่ามันไม่หายมันก็ต้องตายความเจ็บเป็นเรื่องของร่างกายของเราที่เราได้มาแล้วจะหนีความเจ็บไม่พ้นถ้าเป็นอย่างนี้ท่านก็ตามดูสิตามดูจิตตัวเองตามดูเวทนาตัวเองปล่อยวางเรื่อยจิตก็ละเอียดลงลมหายใจค่อยเบาลงก็ดับไปบางคนนี่คนนั่งเฝ้าไม่รู้เลยว่าดับไปเมื่อไหร่นั่นเลยดับไปแบบเป็นสุขมันต้องฝึกกันอย่างมากที่สุดเลยนะ
ไม่ใช่ฝึกอย่างนี้เรายังทนไม่ได้นั่งสมาธิเดี๋ยวก็ปวดแล้วเดี๋ยวก็เมื่อยแล้วเดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่กระสับกระส่ายทุรนทุรายแค่เรายังไม่ทัน ไม่ทันเจ็บมากเลยแค่นั่งสมาธินี่เป็นเครื่องทดสอบเลยว่าเราก็ยังทนไม่ไหวแต่ถึงขั้นนั้นเนี่ยมันถึงขั้นที่สุดของทุกข์แล้วเราต้องทนอีกหลายร้อยเท่าพันทวีต้องเข้าสมาธิให้ได้ต้องทำสติให้ได้ต้องฝึกให้จนชำนิชำนาญนะจึงจะเอาตัวรอดได้นะจึงจะมีที่พึ่งทางใจเป็นที่สุดเป็นที่ทางออกของทุกข์ได้หรือเป็นที่ทางดับทุกข์ได้จึงจะเรียกว่าเดินรอยตามพระอริยเจ้าเดินรอยตามพระพุทธเจ้าไม่งั้นเราก็ไม่มีอะไรที่จะช่วยตัวเองได้ในหลักปฏิบัติต้องเป็นอย่างนั้นนะที่ว่าท่านได้เห็นปัจจัยลักษณญาณเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เพื่อเห็นความจริงของตัวเราเพื่อจะไปช่วยแก้ทุกข์ใจเราตอนนี้ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ปฏิบัติไปทำไมไอ้ที่ว่าจะไปเห็นนรกเห็นสวรรค์ก็เห็นทุกคนเนี่ยปฏิบัติไปก็ต้องเห็นนรกสวรรค์ทุกคนเพราะใจคนเรามันมีนรกสวรรค์อยู่แล้วขอให้มันทำไปเรื่อยๆไปมันก็เห็นไปเองเห็นด้วยสติเห็นด้วยสมาธิเห็นด้วยปัญญาเห็นทุกคนเนี่ยใครจะไม่มีนั่นมีนรกทุกคนมีสวรรค์ทุกคนมีนิพพานทุกคนไอ้เรื่องจะไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยมีที่มันยังไม่รู้ไม่เห็นก็เพราะยังไม่มีปัญญายังไม่มีสมาธิพอท่านเองยังพักใจตัวเองให้หยุดเฉยไม่ได้ท่านเองการปฏิบัติมันจะรู้จะเห็นก็ต้องจิตมันต้องว่างจิตต้องสงบมันจึงจะเห็นได้อ๋อมีจริงๆอย่างนี้หรอกเลยปฏิบัติมันจะรู้จะเห็นก็ต้องจิตมันต้องว่างจิตต้องสงบมันจึงจะเห็นได้อ๋อมีจริงๆอย่างนี้หรอกเลยมันต้องผ่านเวทนาไปก่อนผ่านความปวดผ่านความเมื่อยผ่านความง่วงเหงาหอนอนผ่านการขี้เกียจขี้คร้านผ่านการฟุ้งซ่านหดหู่ท้อถอยผ่านอดีตผ่านอนาคตไปจนเป็นอารมณ์ปัจจุบันเดียวนั่นแหละจึงจะเข้าถึงสมาธิจึงจะเข้าถึงความรู้ความดับจึงจะรู้เห็นได้มันต้องข้ามนิวรณ์ให้หมดทุกขั้นตอนก่อนนะถึงว่าเราจะปฏิบัติเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วทีนี้เราจะเจ็บแต่กายใจไม่เจ็บก็ถึงขั้นนี้เองตายแต่กายใจไม่ตายตอนนี้อยู่ก็เหมือนกันไปก็เหมือนกันเพราะคนเราถึงธรรมะแล้วเนี่ยตายเขาก็ไปเป็นเทวดาตายเขาไปเป็นพรหมเขาก็สนุกกว่าเก่าอีกเพราะเขาทำบุญกุศลเขาไปพอแล้วเขาไปใหม่ก็สนุกกว่าเก่าเขาจะกลัวเจ็บกลัวตายทำไมนะก็เหมือนคนเรานั่งสมาธิเนี่ยเข้าวัดมานั่งสมาธิทำไมโอ้ยปวดเมื่อยจะตายไปฉันไม่กล้านั่งหรอกฟุ้งซ่านฉันกลัวใจฉันกลัวตัวเองกลัวปวดเมื่อยกลัวฟุ้งซ่านกลัวความคิดตัวเองบางคนไม่ใช่กลัวอะไรกลัวบุญนั่นเองกลัวความคิดตัวเองไม่กล้าเข้ามานั่งสมาธิไม่กล้ามาปฏิบัติธรรมะกลัวใจตัวเองแต่บางคนบอกแหมนั่งแล้วดีฉันชอบมานั่งฉันชอบปฏิบัติพอทำใจให้ว่างได้มีความสุขเหลือเกินจะทำการงานอะไรรู้สึกมันปลอดโปร่งจะคิดอะไรรู้สึกมันก้าวหน้าดีมีสมองมีสติปัญญาดีทำอะไรก็ไม่ค่อยผิดพลาดพอเจอความสุขสงบเสร็จก็เลยชอบนั่งเมื่อไรก็ได้นั่งเมื่อไรก็ได้เพราะอะไรเพราะตัวเองทำแล้วได้ผลแต่ที่จะได้ผลไม่ใช่นั่งปุ๊บเลยได้ปุ๊บก็ต้องผ่านทุกข์ไปก่อนผ่านนิวรณ์ไปก่อนทีนี้คนเราไม่เข้าถึงไม่ผ่านมันก็เลยกลายเป็นคนท้อถอยเป็นคนหวาดกลัวต่อการทำความดีไปเลยหนีเหลือไม่กี่คนนะเหลือที่คนจะปฏิบัติเข้าถึงธรรมะไม่กี่คนนอกนั้นไม่เอาก็หมดไปวันหนึ่งไม่ได้ทำอะไรกับตัวเองเลยคนนี้ไม่ยอมนั่งไม่ยอมเดินจงกรมไม่ยอมปฏิบัติไม่ยอมศึกษาใจตัวเองแล้วก็เลยบอกไม่มีแล้วบุญนี้บาปนี้นรกสวรรค์นิพพานไม่มีแล้วก็ใจตัวเองยังไม่เคยเปิดดูเลยก็จะเห็นอย่างไรเราต้องเปิดด้วยสมาธิปัญญาดังนั้นหลักธรรมการที่เรามาประพฤติปฏิบัติ
มาสนใจธรรมะเราก็ต้องศึกษาให้รู้ให้เข้าใจเพราะเรื่องทั้งหมดมันกุญแจมันอยู่ที่ตัวเราจะเปิดประตูดูใจตัวเองเมื่อไรก็เปิดได้ก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะเตรียมพร้อมไว้กับตัวเองเพื่อไปหลักทางใจของเราเพื่อทางดับทุกข์พ้นทุกข์แล้วเมื่อเราทำได้เนี่ยคนอื่นก็พลอยโมทนาพลอยตามกับพวกเราไปถ้าเราไม่มีธรรมะแล้วเราจะไปให้คนอื่นมีก็ไม่มีแล้วเพราะทุกคนก็ไม่สนใจพอครอบครัวใดเกิดสนใจเข้ามาหนึ่งคนเนี่ยเท่ากับว่าไอ้ดอกบัวเนี่ยที่อยู่ในหนองมันบานมาดอกหนึ่งมันก็ยังดีกับไอ้ดอกบัวที่มันยังไม่บานเลยสักดอกเดียวอย่างน้อยเราก็ยังได้เห็นว่าดอกบัวนี้บานมาดอกหนึ่งเราปฏิบัติธรรมะก็เหมือนกับหนองน้ำที่มีดอกบัวแต่ว่ามันยังอยู่ในโคลนตมพอได้ปฏิบัติมันก็ได้เห็นดอกบานขึ้นมันดอกหนึ่งอย่างน้อยเราก็ได้ภาคภูมิใจยังได้มองเห็นว่าเนี่ยมีดอกบัวบานมาดอกหนึ่งดังนั้นตอนนี้คนเราถ้าไม่ประพฤติปฏิบัติมันก็ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองไม่เห็นคุณค่าของธรรมะบางคนเนี่ยโอ้โหพอได้มาปฏิบัติแล้วก็ขอบคุณดีใจว่าเราหลงไม่ได้มาปฏิบัติเสียนานพอมาทำจิตใจสงบแล้วไม่มีอะไรจะสุขเท่ากับการปฏิบัติธรรมะเลยเนี่ยดีใจว่าตัวเองได้ทำใจได้เมื่อก่อนนี่ทำใจไม่ได้นี่เป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นคนอารมณ์ร้ายเป็นคนเจ้าอารมณ์ไม่สงบสักทีเนี่ยก็เลยเห็นโทษของตัวเองเมื่อก่อนมันไม่เคยมีความสุขแต่พอมาปฏิบัติแล้วก็เห็นคุณว่าเราได้มีความสุขเพราะเราได้มาปฏิบัติธรรมนี่เรียกว่าการและเวลาที่เรากินการและเวลาไปด้วยความดียักษ์สองตัวก็กินคนมีสติสมาธิไม่ได้ก็จะกินสำหรับคนที่นอนหลับเท่านั้นเองที่หมดไปสิ้นไปก็เรียกว่ายักษ์คือภักการดังนั้นธรรมะวันนี้ก็ขอให้เป็นประโยชน์กับผู้ประพฤติปฏิบัติผู้ฟังผู้เป็นเจ้าภาพในการมาสวดมาฟังมาเป็นผู้ได้สร้างกุศลในวันนี้ก็จงเป็นพระเป็นปัจจัยเป็นนิสัยไปสู่มรรคผลเบื้องสูงเพื่อทางลุกพ้นทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเอวังก็มีด้วยประกาศนีวันหนึ่งที่ญาติโยมได้มีศรัทธามาเป็นเจ้าภาพสวดศพหลวงพ่อเอมอริยวังโสที่ได้มรณะสิ้นไปดับร่างกายถือว่าการตายก็ถือว่าถ้าพูดกันตามธรรมดาก็ถือว่า เป็นการหยุดพักผ่อนเรียกว่าไม่ทำงานแล้วในงานนี้ก็เรียกว่าถ้าเป็นละครก็คือปิดฉากการแสดงจบเรื่องของชีวิตหนึ่งของเรื่องหนึ่ง คนเราเนี่ยที่เขาว่าชีวิตเหมือนโรงละครชีวิตมันบทละครก็คือชีวิตละครจริงก็คือการแสดงบทชีวิตตัวเองบทละครนี้ก็เริ่มต้นก็คือการเกิดปฏิสนธิเปิดฉากการแสดงก็คือการได้เข้าครรภ์ ได้เข้าครรภ์มารดาอยู่ในท้อง 8-9 เดือนเมื่ออยู่ในท้องแล้วแม่ก็มีความรู้สึกว่าลูกเนี่ยเกิดมาอยู่ในท้องตัวเองโดยสามัญของผู้หญิงก็ต้องรู้ว่าตัวเองได้ลูกแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นลูกผีลูกคน
แล้วจะเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายก็ยังไม่รู้เพราะฉากนี้ยังไม่เปิดเพียงแต่แสดงอยู่ในบทนั้น เมื่อครบ9 เดือนจึงจะคลอดออกมาจึงจะรู้ว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นลูกผีลูกคน ถ้าคลอดออกมาไม่ตายก็เป็นลูกคนถ้าคลอดออกมาตายก็เป็นลูกผีกลับไปเกิดใหม่ถ้าไม่คลอดก็ตายในครรภ์ก็เป็นลูกผีอยู่ในครรภ์บางทีแม่ก็ตายลูกก็ตายบางทีตายแต่แม่ลูกไม่ตายบางทีลูกตายแม่ไม่ตาย เมื่อสมัยก่อนก็เรียกว่าผีตายท้องกลมคนจะตายท้องคลอดลูกตายบ้างตายท้องกลมบ้างเพราะสมัยก่อนโบราณยายังไม่ทันสมัย หมอยังไม่เก่งผู้หญิงก็ทุกข์กับลูกการคลอดลูกตายมากเป็นสิ่งที่เห็นกันอยู่บ่อย ทีนี้เมื่อตอนมาเกิดแม่ก็เป็นตัวแสดงที่คอยดูแลครรภ์ลูกตัวเองตลอดมาลูกเนี่ยจะเรียกเลือดตัวเองลูกมีนิสัยยังไงก็พ่อแม่จะแม่อยากกินอย่างนั้นบางคนเกิดมาแล้วแม่ฝันดีฝันเห็นเพชรเห็นพลอยฝันเห็นพระหรือพระเอาพระมาให้อะไรเงี้ยหรือฝันนิมิตดีบางคนก็นิมิตไม่ดีบางคนก็ไม่ฝันแม่ก็เป็นผู้เลี้ยงดูครรภ์ลูกอยู่ในท้องเนี่ยก็บอกต้องการกินอะไรก็บอกแม่บอกมาทางสายเลือดอยากกินหวานแม่ก็ต้องไปหาหวานมากินบางคนนี่กินเปรี้ยวตลอดเวลาก็ต้องไปหาเปรี้ยวมากินบางคนอยากกินของหอมๆก็ไปหาของหอมมากินบางคนนึกอยากกินเลือดอยากกินพร่าอยากกินของสดของขาวก็เรียกให้แม่ไปหามาเลือดในท้องของลูกเนี่ยวิญญาณลูกหรือว่าความเกิดของลูกเนี่ยเรียกให้แม่ต้องทำตามทนไม่ได้ต้องกินตามนั้น อย่างพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยเกิดมาแล้วแม่อยากกินเลือดพ่อต้องเอามีดพระขันได้แทงขนขาวเลือดให้แม่กินดื่มกินจนอิ่มแล้วก็หายแพ้ท้องโหรก็ทำนายว่าลูกคนนี้กลับมาเกิดจะมาฆ่าพ่อก็จริงๆเกิดมาแล้วก็มาฆ่าพ่อจริงๆตอนนี้เราก็แม่เนี่ยคนสมัยก่อนเป็นคนช่างสังเกตก็จะได้รูปตามที่นิมิตนั้นคนกินเปรี้ยวนิสัยจะเป็นเป็นคนอย่างหนึ่งคนกินหวานนิสัยจะอย่างหนึ่งคนกินเผ็ดจะนิสัยอย่างหนึ่งคนกินจืดออกมานิสัยอย่างหนึ่งตามเลือดที่แม่ตามเลือดที่ลูกเรียกร้องออกมาก็จะเป็นนิสัยดังที่ตนเองต้องการแม่ก็ต้องทำตามทุกอย่างเพื่อลูกเมื่อเกิดมาแล้วก็รักชีวิตนี้ก็รักพอรู้ว่าเป็นหญิงก็รักรู้ว่าเป็นชายก็รักเลี้ยงดูถ้าอย่างว่าสมัยก่อนรู้ว่าเป็นชายก็คิดว่าได้บวชถ้าเป็นหญิงก็คิดว่าได้พึ่งยามแก่เฒ่าหุงข้าวตักน้ำให้กินก็หวังพึ่งทั้งสองคนทุกคนสมัยก่อนจึงเลี้ยงลูกไว้ก็หวังพึ่งลูกแต่สมัยนี้ก็ไม่แน่นอนว่าลูกจะพึ่งได้หรือเปล่าเพราะลูกก็มีน้อยแต่การเลี้ยงทุกวันนี้ก็ตามใจลูกสมัยก่อนเลี้ยงพ่อแม่จะต้องขับลูกอบรมลูกให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมและกรอบของคุณธรรมก็สามารถคุมลูกได้ดีแล้วพอแก่เฒ่าก็เอาพ่อแม่ไปเลี้ยงป้อนข้าวป้อนน้ำยามเจ็บยามไข้ยันตายไม่ทอดทิ้งสมัยก่อนก็เป็นกงกรรมกงเกวียนเลี้ยงก็สืบมาทุกวันนี้เป็นพันปีหลายพันปีแต่สมัยนี้เขาไม่เป็นอย่างนั้นเขาก็เอาไปปล่อยบ้านโลกชราบ้างปล่อยให้อยู่ตัวคนเดียวบ้างสุดแล้วแต่เขาก็มีภาระหน้าที่ที่ช่วยตัวเองกันอยู่ตลอดบางคนก็เอาตัวไม่รอด
บางคนที่จะมีตัวรอดก็ไม่อยากจะอยู่กับคนพ่อแม่แก่เฒ่าก็ปล่อยทิ้งไปก็มีฉะนั้นเรียกว่าเลี้ยงลูกหวังจะพึ่งลูกก็ยากสมัยนี้ต้องพึ่งตัวเองคนเราต้องมีธรรมะหรือว่ามีการกระทำความดีให้แก่ตัวเองไว้จะได้มีที่พึ่งไม่ได้หวังพึ่งลูกได้เหมือนเมื่อสมัยก่อนนี่เป็นบทละครชีวิตหนึ่งที่เกิดมาแล้วก็เลี้ยงพยายามอยากจะให้ลูกในโตป้อนข้าวป้อนน้ำถ้าพูดกันแล้วพรรณนาแล้วเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อลูกบางคนนี่นะพอออกมาแล้วเนี่ยขามันเนี่ยมันค้อมก็เวลาอาบน้ำลูกก็ดัดขาทุกวันดัดจนขาตรงแล้วก็พยายามแก้ไขทุกอย่างเพื่อลูกความดูแลแม่เนี่ยเราไม่ต่างอะไรกับพวกสัตว์อย่างพวกนกพวกสุนัขพวกสัตว์ที่มันมีลูกเนี่ยมันก็รักมันก็ดูแลทนุถนอมไม่ต่างอะไรกับคนมันหวงแหนมากเพราะว่าความรักลูกเนี่ยมันเหนือสิ่งใดทั้งหมดตอนนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วจึงว่ากว่าจะเลี้ยงลูกมาโตได้เนี่ยโหละครฉากนี้ลำบากกับลูกทุกคนพูดกันแล้วทั้งพูดกันตามยุคนี้สมัยนี้ก็ดียุคแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยลำบากเพราะลูกลำบากเพราะความรักลูกผูกพันลูกเลี้ยงลูกกว่าจะโตได้กว่าจะมีกวังมีขวาได้เนี่ยไม่มีเรื่องอะไรที่หนักใจทุกข์เท่ากับเรื่องเลี้ยงลูกสุขเท่ากับเรื่องเลี้ยงลูกมีความสุขก็เมื่อมีลูกมีความทุกข์ก็เรื่องมีลูกปัญหาเขาทุกวันในคนเราที่ทำมาหากินดิ้นรนมาเนี่ยเพื่อลูกเพื่อหลานตัวเองถ้าเพื่อปากเพื่อท้องตัวเองคนเดียวแล้วไม่เหนื่อยเลยแค่กินมื้อเดียวแค่ทำเพื่อตัวเองเนี่ยไม่เหนื่อยเลยแต่ที่พ่อแม่เหน็ดเหนื่อยทุกวันนี้เหน็ดเหนื่อยเพราะลูกแท้ๆเลยสมัยนี้ยิ่งเรียนสูงหรือยิ่งส่งกว่าลูกจะจบได้เนี่ยโอ้โหถ้าคนอยู่ในฐานะที่ยากจนหน่อยเนี่ยเดี๋ยวก็สายใจแทบจะขาดหาเช้าหาเย็นบางคนเนี่ยหาทั้งเช้าหาทั้งเย็นหาทั้งค่ำกลางคืนเนี่ยเพื่อจะส่งเสียให้ลูกเนี่ยให้เป็นคนมีความรู้เอาตัวเองรอดพ่อแม่ลำบากก็ขอให้ลูกสบายถึงว่าชีวิตของคนเราเนี่ยละครที่แสดงมันแสดงแต่เรื่องทำมาหากินแสดงแต่เรื่องดิ้นรนปัญหาที่รอบด้านที่แก้มันเนี่ยก็แก้ไปอย่างนี้เองเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อครอบครัวเพื่อปากเพื่อท้องดิ้นรนทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องอะไรเลยดูเถอะทุกบ้านทุกเรือนทุกบ้านทุกเรือนเพื่อลูกเพื่อครอบครัวทั้งนั้นเลยที่ทำเช้าทำเย็นดิ้นรนเป็นหนี้เป็นสินมีเรื่องต่างๆเนี่ยก็เพื่อครอบครัวทั้งนั้นบางคนเนี่ยอะไรที่ได้ข่าวว่าตัดซี่โครงไปขายตัดซี่โครงไปขายไปเลี้ยงครอบครัวตัวเองไม่มีทำไงแล้วตัดซี่โครงขายมันหมดหนทางแล้วฉะนั้นจึงว่าเมื่อเรามีพ่อมีแม่เราจะมานึกถึงความหนักอกหนักใจของพ่อแม่เนี่ยมันเป็นที่น่าสงสารแต่ว่าคนเราโดยมากก็ไม่ค่อยมองกลับว่าพ่อแม่เนี่ยลำบากเพราะลูกแท้ๆเลยไม่เพื่อใครเลยแต่ดีอย่างหลวงพ่อเอมเนี่ยพออายุ60ท่านก็ออกบวชท่านบอกลูกผู้ชายไม่ห่วงลูกผู้หญิงโตแล้วก็หมดห่วงก็หมดหน้าที่แค่60คือไม่อยู่ต่อไปแล้วอยู่ต่อไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะอายุมากแล้วก็เข้าวัดไปก็บวชตั้งแต่อายุ60ได้ถึง35พรรษา36พรรษาครึ่งชีวิตหนึ่งหรือว่าส่วนหนึ่งของชีวิตก็ได้เข้ามาบวชก็ได้พักผ่อนทั้งกายทั้งใจไม่ต้องไปนั่งคอยห่วงลูกคนโน้นนั่งคอยห่วงลูกคนนี้คอยควานหาให้ลูกแต่บางคนนี่ก็ห่วงกันยันตายตัดกันไม่ขาดเพราะเห็นตาดำๆไหนเลยมันมีลูกออกมาอีกก็สงสารหลานจะต้องเลี้ยงหลานให้มันเพราะมันจะต้องไปทำงานมันจะต้องไปหาเงินถ้าไม่เลี้ยงหลานเดี๋ยวมันก็ไม่มีงานไม่มีเงินหลานเราก็อดอยากเราก็ต้องดูแลหลานต่อไปอีก
ตายแล้วก็ยังเป็นห่วงแก่แล้วก็ยังเป็นห่วงเพราะอะไรเพราะความรักผูกพันไม่สิ้นไม่สุดยิ่งเป็นผู้หญิงมีความทุกข์มากในเรื่องห่วงลูกห่วงหลานแต่คนที่มาบวชมาเรียนได้ก็เรียกว่าคนเบาบางคนมีกรรมน้อยลงจึงได้เข้ามาบวชมาเรียนแล้วคนที่ยังไม่มีลูกมีหลานมาบวชก็ยังได้คิดถึงบุญคุณพ่อแม่ได้มองเห็นว่าพ่อแม่ลำบากหรือเราลำบากเราลำบากเพราะพ่อแม่หรือพ่อแม่ลำบากเพราะเราพ่อแม่ที่ต้องบ่นต้องว่าต้องอบรมสั่งสอนเรามาตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเขาลำบากแค่ไหนเราลำบากอะไรเรายังไม่เคยเช็ดอุจจาระปัสสาวะยังไม่เคยอาบน้ำให้พ่อแม่เช้าเย็นเลยยังไม่เคยป้อนข้าวพ่อแม่เลยแล้วพ่อแม่จะลำบากเราจะลำบากตรงไหนพ่อแม่ลำบากเพราะเรามาตลอดตั้งแต่เล็กอุ้มท้องมาตั้ง9 เดือนหนักหนาแค่ไหนแต่แถมยังต้องมาเลี้ยงร้องแล้วร้องอีกกว่าจะโตได้เท่าไหร่ตั้ง20 ปีเนี่ยเป็นทาสลูกมา20 ปีเป็นทาสหลานอีกไม่รู้อีกเท่าไหร่ใช้ไม่หมดกรรมมันนี้ใช้ไม่หมดกรรมแค่ความรักผูกพันเนี่ยใช้ไม่หมดทุกคนจะเป็นอย่างนี้กันหมดมันเป็นกรรมของสัตว์ที่หนีสิ่งนี้กันยากฉะนั้นถ้าพูดกันแล้วเราเนี่ยเป็นลูกเนี่ยไม่น่าหนักใจอะไรเลยมันน่าหนักใจตรงที่ว่าเราเนี่ยทำดีไม่ได้ทำให้พ่อแม่สบายใจไม่ได้ทำให้ถูกใจพ่อแม่ไม่ได้เรายังเป็นคนไม่รู้จักบุญคุณพ่อแม่เรายังโกรธพ่อแม่เรายังน้อยใจต่อพ่อแม่เรายังไม่เคยทำตามพ่อแม่สอนเลยเรายังไม่เคยทำให้พ่อแม่สบายใจเท่าไหร่เลยพ่อแม่เนี่ยหนักใจเพราะเราห่วงเพราะเรากลัวเราจะลำบากกลัวเราจะยากจะจนกลัวเราเขี่ยวเข็นเราทุกอย่างนะก็เพื่อให้เราเป็นคนดีหนักอกหนักใจเพราะเราตลอดมาไม่เคยสบายใจสิ่งที่จะสบายใจก็เมื่อลูกเรียนดีหางานทำได้มีเงินมีทองมีครอบมีครัวมีกวางมีขวาโอ้จะดีใจสักหน่อยแต่ก็ดีใจรับภาระหมดอีกเนี่ยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้ดีสมัยก่อนนะพอแยกครอบครัวเนี่ยแบ่งนาให้เท่านั้นไร่แบ่งควายให้เท่านั้นตัวแบ่งงัวเท่านี้ตัวแบ่งเงินแบ่งทองให้ค่าสินสอดเอาแค่45 บาท